สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่บัวครับ แล้วก็สวัสดีผู้ชมครับ สวัสดีทุกคนด้วยฮะมาอีกแล้วนะฮะโอ้ยเป็นไงบ้างทุกท่านสบายดีแฮปปี้ดีหรือไม่อันนี้ก็กลางเดือนกันยาแล้วนะแป๊บอีกประมาณไม่ถึง1 เดือนผมก็ได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวไปเจอเพื่อนๆที่เมืองไทยอีกแล้วนะฮะรอบนี้มาเจอพี่หมื่นด้วยนะได้เจอไหมผมได้เจอนะพี่บัวมันเป็น ได้เจอนะ in the flesh เชี่ยเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ตอนนี้พี่บัวอยู่ไหนพี่บัวบ้านลุงจิไม่รู้เลย ไม่รู้อะแต่ว่าเดี๋ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวจะมาอยู่บ้านผมอีกรอบหนึ่งกลับมาอีกรอบนึงนะ แต่ก็เขาก็มีส่งโลเคชันมาบ้างเป็นพัก ส่งมาทำไม ๆก็จะส่งโลเคชันมาแล้วก็ส่งรูปมาเขาบอกว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่กับคนนี้นะครับ3 ชั่วโมงคือพี่โบจะเห็นความเคลื่อนไหวของจันหมื่นทุกวัน ก็ตามที่จาหมื่นส่งมา แล้วแต่ช่วงเวลา เรียกว่าอิ่มเอมมาไทยงวดนี้เรียกว่าอิ่มเอม อืม แหมใช้ชีวิตคุ้มจริงๆพี่หมื่นกู เป็นไงพี่โบอาทิตย์นี้แฮปปี้ดีไหมฮะรู้สึกว่ายาวนานนะครับคราวที่แล้วเราไลฟ์วันอังคารไงวันนี้มันก็เลยเวลาเยอะหน่อย ใช่ขอบคุณ I am James ครับสำหรับการสนับสนุนเปิดไลฟ์นะฮะ สวัสดีครับ โดแรก โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ อาทิตย์นี้แฮปปี้สบายดีไหม 100 โดด้วยฮะ พี่บวง ก็สบายดีครับ ยังคงเล่น PVE อย่างต่อเนื่อง เอาหลังจากที่ตัวนำพี่บวงเลเวล80 กว่า แตกสลายไปเนี่ย มันไม่เจ็บปวดไหมพี่บวงถามความรู้สึกหน่อย มันก็เซ็งนะ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยยังไม่เบื่อไง คือปกติถ้าสมมติเราเล่นไปจนถึงจุดหนึ่งที่มันเริ่มเบื่อแล้วถ้าสมมุติว่ามันตายอ่ะ เราก็จะรู้สึกเฉยๆไม่ได้อะไรมาก แต่ตัวนั้นมันเป็นช่วงแบบกำลังสนุกเลย แล้วกำลังแบบว่าค่อยๆแบบหาของซื้อของอัปเกรดตัวละครไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าตัวใหม่เลเวลเยอะกว่าตัวที่ตายไปแล้ว พี่บุ๋มปรับปั๊มคืนเหรอภายในเวลาไม่กี่วัน ใช่ตอนนี้ตัวใหม่เลเวล80 กว่าแล้วอย่างนี้พี่บุ๋มมีโอกาสอันดับ จะ89อันดับ1ได้ไหมเนี่ยอันดับ1มันยากไหมโหยากไม่มีทางเลยจะเป็นอันดับ1เนี่ยคือมันไม่มีทางเลย เอางี้ดีกว่าตอนนี้ติด1 ใน 1,000ยังยากเลย น่าจะยากมากๆอ่ะขอบคุณคุณลาชบวงอะไรเนี่ยดูนะฮะ100นะฮะโยขอบคุณครับขอบคุณมากนะฮะขอบคุณคุณโอวลิด้วยครับสำหรับเมมเบอร์เลเวล8ครับขอบคุณอเฟรดครับผม ขอบคุณพาสต้าสำหรับ ด้วย ครับผมสำหรับเมมเบอร์นะครับผมครับ โอ้ my god แต่ว่าพี่บวงก็แม้จะแตกสลายไปนะแต่ว่าเราจิตใจเราเข้มแข็งเรากลับมายืนได้เหมือนเดิมนะ ใช่มันเหมือนมันไปเล่นสแตนดาร์ดแล้วมันไม่สนุกอ่ะ แล้วอย่างนี้ มันต้องเล่นฮาร์ดคอร์ เลกาซี่ของบวงแหวน21 วงนี่จะยังมีอยู่ไหมเนี่ยหรือว่ามันเป็นแค่ตำนานไปแล้วพี่บวง คืออันนี้ถ้าจะพูดกันตามตรงเนี่ยไอแหวนเนี่ยมันเป็นการแข่งเขาเรียกว่าแข่งความเร็ว ระยะแบบว่า5 ชั่วโมง3 ชั่วโมงหรือบางทีชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือมันเหมือนพี่บิ๊กไปวิ่ง100 เมตรแต่ว่าไอที่แข่งกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนพี่บิ๊กวิ่งมาราธอนคือมันก็ต้องใช้สกิลต่างกันนึกออกใช่ไหมคนละสายนะกับการที่แบบว่าใช่คือไอช่วงยุคที่ได้แหวนมาเนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์อย่างเช่นเล่นครึ่งชั่วโมงใครเลเวลเยอะสุดหรือว่าใครฆ่าบอสตัวแรกได้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นอีเวนต์สั้นๆแบบทีละครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงก็คือวัดกันที่ความไวในช่วงแรกว่าใครสามารถเล่นได้ไวที่สุดแต่ว่าไอแบบที่วัดกันในปัจจุบันเนี่ยคือลีกนึงมันจะเปิด4 เดือนแล้วก็คือภายใน4 เดือนก็ดูใครว่าเล่นไปถึงเลเวล100อะไรเงี้ยจะเป็นแบบว่าการแข่งที่ระยะเวลามันค่อนข้างยาวนานแหละแล้วพี่ OE 2นี่มันจะมีแหวนไหมคิดว่าในอนาคตน่าจะมีนะเพราะว่าจริงๆPVE 2มันก็มีอีเวนต์ล่าสุดไปคือจริงๆมันไม่ได้มีแค่แจกแหวนมันแจกทุกอย่างแต่ว่ามันจะแจกเป็นซีซั่นตอนแรกมันจะแจกเสื้อแล้วเปลี่ยนไปซีซั่นใหม่ก็จะแจกสร้อยซีซั่นใหม่ก็จะแจกหมวกอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าซีซั่นที่กูแข่งมันแจกแหวนไงแล้วในซีซั่น1มันก็จะมีการแข่งหลายครั้งมากแล้วชนะครั้งนึงก็จะได้แหวน1 วงอะไรแบบเนี้ยซึ่งของ PVE 2เนี่ยครั้งแรกที่มีการแข่งเนี่ยมันแจกหมวกไป
ก็มีการแข่งไปแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีซีซั่นหน้าด้วย แล้วก็จะเปลี่ยนไปแจกอย่างอื่น อะไรแบบเนี้ยนะ อ๋อเข้าใจแล้วว่ามันไม่ได้ มันมีการแข่งหลายแบบนะมีแจกหลายแบบ ใช่ แล้วเป็นไงฮะ คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านแฮปปี้ดีสบายดีนะพี่บวง คุณพ่อก็สบายดีก็คุยกับป้าทุกวัน แฮปปี้นะคุยกับพี่ ส่วน สาวอยู่กับพี่สาว ส่วนจริง ๆ คุณแม่กูไม่ได้อยู่กรุงเทพนานแล้ว อ๋อก็มีติดต่อบ้างนานๆที ใช่ เห็นผมไปแอบดูไลฟ์พี่บุ๋งมาแล้วพี่บุ๋งบอกว่า คุณพ่อจะย้ายร้านแล้วผมก็ใจหายนะเพราะว่าผมก็เห็นร้านนี้มานานนะร้านของคุณพ่อพี่บุ๋ง อืม ย้าย แต่ มาอ ว่า ยู่ คือในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าธุรกิจมันไม่เหมือนเดิมแล้วไง คือปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่พ่อกูค้าขายมานานแล้วก็มีลูกค้าประจำเยอะ แล้วปัจจุบันเนี่ยคือรายได้หลักอะมันไม่ใช่การขายขาจรแล้ว มันก็เลยเหมือนว่าส่วนใหญ่ลูกค้าประจำอะเขาโทรมาสั่งเลย แล้วเขาก็ให้ไปส่ง นึกออกใช่ไหมมันไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านแล้ว ในขณะที่ปัจจุบันพ่อกูเขาก็เช่าบ้านคนอื่น เปิดขายของมีหน้าร้านใช่ไหม แต่ว่าเสียค่าเช่าค่อนข้างเยอะ แล้วรายได้ขาจรก็ไม่พอที่จะมาจ่ายค่าเช่า ก็เลยเหมือนว่าเราก็มาขายที่บ้าน คือก็ยังมีหน้าร้านอยู่แต่มันอยู่ในซอยคือ ถ้าเป็นลูกค้าแบบขาจรอะมันไม่มีทางเดินมาเห็นอยู่แล้วจริงๆ แต่ มัน ว่าก็ กูค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าพ่อมึงทำแบบว่าค้าขายสินก็เป็นแบบว่าของคอมมูนิตี้ของใช้อะไรเงี้ย ซึ่งในช่วง5 ปีที่ผ่านมา มันก็ค่อนข้างยากนะเศรษฐกิจหรือว่าการตีสินค้าราคาถูกของเวียดนามของจีนอะไรเงี้ยพ่อมึงยังยืนอยู่ได้นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะเว้ยมันไม่ง่ายนะเว้ยในการทำธุรกิจตรงนี้ คือส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันไม่มีต้นทุนหรือต้นทุนมันน้อยมากด้วยแหละ พ่อกูทำคนเดียวไงไม่มีลูกน้อง มันไม่มีต้นทุนเลยนึกออกใช่ปะมันต้นทุนแม่งคือแค่เวลา แล้วก็ราคาต้นทุนของสินค้าจริง ๆ แล้วก็เอาไปขายก็เป็นกำไร อะไรแบบนี้นะมันก็เลยยังอยู่ได้ ก็ตอนนี้เมื่อก่อนก็คือขายมานานมีฐานลูกค้าเยอะก็จะย้ายเข้ามาบ้านกูว่าก็เป็นไอเดียที่ดีนะก็ไม่ต้องเดินทางให้เหนื่อยต้องมานั่งรับผิดชอบอะไรเยอะแยะด้วยก็แบบอยู่ข้างล่างแม่งเลยสบายๆแต่ทีนี้ก็คือกูไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงเลยทำไมบ้านมึงที่เอาจริงบ้านมึงเหลือที่โล่งๆเยอะนะมีห้องไม่ได้ใช้เหี้ยอะไรเยอะแยะไอ้เรื่องที่มันไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าขนาดว่าปัจจุบันนี่ไม่ได้เจอหน้าป้านี่ยังแบบว่า พอเจอหน้ากันทีนึงก็มีปัญหาตลอด แล้วที่ถ้าสมมติว่าต้องอยู่ที่บ้านตลอดก็ไม่รู้จะทำไงพี่บวงเคยพูดเรื่องว่าจะไปดูเรื่องอะไรโฉนดอะไรสรุปว่ามันมีประเด็นอะไรที่มันอัปเดตหรือว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไหมเรื่องนี้ก็คือ กูก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าจะให้ไปหาข้อเท็จจริงเลยอ่ะมันก็คงจะต้องแบบ ใช้คำว่าอะไรวะมันต้องไปดูที่เขต แล้วก็ต้องมานั่งเช็คอีกว่าไอ้โฉนดเนี้ยมันมีการจำนองไปจริง ๆ หรือยังเพราะว่าป้าเขาเนี่ยคือไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่ว่าเหมือนว่าโฉนดมีการเอาไปจำนองโดยคนอื่นแล้วก็ให้ป้าเนี่ยเซ็นยินยอมเซ็นรับรองซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าในทางกฎหมายเนี่ยมันทำได้หรือเปล่านะเพราะว่าเขาแก่แล้วเขาก็จำไม่ได้แล้วอะไรแบบเนี้ยหนึ่งเลยคือไม่รู้ว่ามีการเอาไปจำนองจริงหรือเปล่าสองคือถ้าเอาไปจำนองจริงแต่ว่าป้ากูไม่รู้เรื่องเนี่ยตอนนั้นน่ะมันยังไงอะไรเงี้ยกูก็งงคือตอนนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าคุณป้าจะมีที่ไปที่อื่นไหมใช่ไหมตอนนี้คือเหลือเป็นที่สุดท้ายเลยไหมที่เป็นบ้านมึงเนี่ยคืออาจจะอยู่กันยาวเหรอหรือยังไงใช่ซึ่งเอาจริงๆตอนนี้กูก็ปรึกษากับไอ้ปู่นะว่าจะหาเป็นเหมือนแบบบ้านพักคนชราให้ป้าไปอยู่ไหมอะไรเงี้ยแล้วพ่อโอเคเหรอเอาจริงๆนะถ้าถามกูนะต่อให้พ่อกูไม่โอเคกูก็อยากให้ป้ากูไปอยู่บ้านพักคนชรานะเพราะว่าคือกูดูจากสภาพการแล้วเนี่ยถ้าป้ากูอันนี้พูดกันแบบมันอาจจะฟังดูใจร้ายนะแต่ว่ากูเป็นคนที่อยู่หน้างานไงกูอยู่กับเขา2 คนในบ้านหลังเดียวกันน่ะกูคิดว่าถ้าป้ากูไม่ตายก่อนพ่อกูก็น่าจะเส้นเลือดในสมองแตก ดักสัตว์คือคนอื่นอาจจะมองว่าใจร้ายแต่ถ้ามึงลองมานั่งคิดว่ามึงเป็นกูอ่ะเข้าใจแล้วมึงเห็นสภาพว่า2 คนแม่งอยู่ด้วยกันไม่ได้อ่ะ
เข้ามึงใจ จะทำยังไงอ่ะก็คือมึงก็ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งอ่ะ ก็คือถ้าเราหาลู่ทางให้เขาได้ไปติดต่อสอบถามข้อมูลเนี่ย ก็จะเอาไอเดียนี้ไปเสนอคุณพ่อว่า คุณพ่อ take option นี่เถอะก่อนที่มันจะหนักไปกว่านี้ประมาณนี้ ใช่แต่คือพ่อกูกับป้ากูก็ดื้อทั้งคู่อ่ะในมุมนึงป้ากูก็คงไม่อยากไป ต่อให้กูออกเงินให้ แล้วหาเงินปู่แล้วพ่อกูก็คงไม่อยากให้เขาไป แต่ว่า มันก็เลยเหมือนว่าก็ถ้าไม่ไป กูก็อยู่อย่างนี้แล้วก็รอวันหนึ่งให้แบบว่าเส้นเลือดในสมองแตก เชี่ คื ย อมันแบบว่าพ่อกูเป็นคนที่ก็ต้องพูดตามตรงว่าเขาเวลาเขาโมโหเนี่ยคือเขาแบบว่าดูเขาแบบหน้าแดงแล้วมันดูแบบ แล้วเขาแก่แล้วอ่ะ แล้วเป็นโรคหัวใจอีกอ่ะมันก็ไม่รู้ว่าจะเส้นเลือดในสมองแตกเมื่อไหร่อะแต่มันแบบดูทรงมันไม่น่ารอดอ่ะ กูเข้าใจว่ามึงก็อยากเซฟพ่อมึงมากกว่า มันสมเหตุสมผลอยู่แล้ว อืม คือในมุมนึงอ่ะมันไม่ใช่ว่ากูอยากเซฟพ่อกูมากกว่านะ กูสงสารทั้งคู่ อืม คือกูสงสารพ่อกูที่แบบว่าเขาก็ไม่มีความสุขในชีวิต แล้วกูก็สงสารป้ากูที่โดนพ่อกูด่า แล้วเขาก็แบบหงอย แล้วสักพักก็ลืม แล้วก็ทำอีก นึกออกใช่ปะคือมันเป็นสถานการณ์ที่มันน่าสงสารทั้งคู่อ่ะ ถ้ามองจากมุมกูอะนะ เข้าใจ แล้วก็ไม่รู้จะแก้ยังไง นอกจากแบบมันก็ต้องหาที่ คือเท่าที่ไปหาข้อมูลมาเนี่ย ปัจจุบันมันจะมีบ้านพักคนชราหลายแบบ มีแบบฟรี แบบจ่ายตังค์น้อยจ่ายตังค์เยอะ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ย ถ้าจ่ายตังค์แบบเฉลี่ยเดือนละประมาณ 10,000 15,000 เงี้ย มันก็ไม่ได้เป็นสถานที่ที่แย่ คือก็เรียกว่าเราก็อยู่ได้ปกติอ่ะไม่ได้อยู่แบบคนแบบหรูหราอะไรอะแต่อยู่ได้ปกติ กูคิดว่ากูหางกับไอ้ปู่เนี่ย ยอมจ่าย เพื่อให้แบบทั้งสองคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่มันดูแบบมันปกติอะมันไม่ได้ต้องมาอยู่ในหลุมนรกแบบเนี้ยนะ ก็คือหลังจากที่ได้ข้อมูลมาสเต็ปต่อไปก็คือการคอนวินส์ผู้ใหญ่แล้วว่าทั้งคู่จะเอายังไง พี่บ่งมี strategy ในการจะผลักดันให้แบบเขา take option มึงไหม หรือว่ามัน กูก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ เอาจริงๆเพราะว่าในมุมหนึ่งคือ มันก็ไม่รู้จะบังคับยังไงปะวะ ถ้าเขาไม่ ใช่ไง ถ้าเขาไม่เอาอ่ะ อืม ก็ยากเหมือนกันนะ อืม แล้วคือบางทีกูก็ไม่รู้จะทำยังไง มึงลองนึกภาพแบบว่ากูเดินลงไปกินข้าวเงี้ย แล้วเขาแบบด่ากันอยู่อะแล้วกูก็มันก็เป็น awkward moment อะเดี๋ยว เข้าใจ อยู่ๆแม่งแบบคนแม่งทะเลาะกันอ่ะ ก็หวังว่ามันจะแก้ไขได้ด้วยดีนะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆ ขอบคุณทีเฮอร์แรงนะฮะ40 บาท คุณพ่อขายสีแบบไหน ผมทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์ ราคาส่งเปล่า อ้าวมีติดต่อธุรกิจนะพี่วง ไม่ใช่พ่อผมไม่ได้ขายสีครับ พ่อผมเขาทำอุปกรณ์ตัดเย็บ ตั้งแต่แบบผ้าซับในผ้าอะไรอ่ะ พวกผ้าพวกเข็มพวกได้อะไรพวกเนี้ย เป็นขายพวกนั้น กระดุมเชือก เกี่ยวกับเย็บผ้า โอเค หวังว่าคุณพ่อและคุณป้าจะสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวกันนะฮะ เรามาดูประเด็นนี้เหมือนกันก็น่าจะค่อนข้างเกี่ยวเนื่อง แล้วตอนนี้คนก็คุยกันค่อนข้างเยอะกับบทความของคุณเอ๋นิ้วกลม เกี่ยวกับ longevity การยืดอายุ เทรนด์การยืดอายุ พี่บงได้อ่านไหมได้เห็นคร่าวๆอะไรอย่างงี้บ้างไหม เคยเห็นผ่านตาแต่ว่าไม่ได้เข้าไปอ่านรายละเอียด ก็คืออย่างที่เราทราบกันว่าในยุคสมัยใหม่มีการผลิตลูกกันน้อยลง คนก็พยายามจะยืดอายุขัยตัวเอง มันก็ไปทางนั้นเป็นทรงนั้นแทนคนก็ดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น เป็นเทรนด์ตั้งแต่มาจากประเทศที่เจริญแล้วมันก็ไหลเข้ามาที่ประเทศไทยนะก็คนก็อยากจะให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพ แต่ว่า longevity มันเหมือนมันยิ่งกว่าการดูแลสุขภาพ แต่มันเป็นการโฟกัสไปที่ดีเทลต่างๆ เพื่อที่จะให้มึงมีอายุขัยที่เยอะมากขึ้น ยาวนานขึ้น เล็งกันไปถึง120 ปีแล้วคนแบบว่ามีฐานะมีตังอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะค้นคว้าหางานวิจัยหรือหาผลิตภัณฑ์หรือหนทางต่างๆที่จะยืดอายุได้ ซึ่งบทความคุณเอ๋นิกรมเนี่ยก็มีการพูดในเชิงวิเคราะห์ หรือว่าอาจจะมีกัดจิกเล็กน้อยกับสภาวะสังคมประเทศไทยด้วย เพราะว่าประเทศไทยเราก็มีความ
เหลื่อมล้ำในคุณภาพชีวิตสูง แล้ว อืม พอมันมีบริษัทชั้นนำหรืออย่างรู้สึกว่าจะเป็นคุณท็อปจิรายุมั้งที่จะพูดเรื่องนี้บ่อยๆเพราะว่าดูเหมือนแกจะผลักดันธุรกิจไปในทางนี้แล้วว่าอีกหน่อยมันจะต้องเมืองไทยเราจะทำเป็นหับ ที่จะดูแลคนมีกระตังให้แบบว่าสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ในบทความก็มีพูดถึงว่าในมุมเขาเนี่ย longevity มันเป็นความหรูหราและเป็นภาระของชีวิตในมุมหนึ่ง ซึ่งก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยหรือคนไม่เห็นด้วยเนี่ย ก็เข้ามาคอมเมนต์ความคิดเห็นแต่ว่าจะมาถามพี่บ่งมองประเด็นนี้ยังไง longevity กับความหรูหราและภาระเนี่ย ผมไม่ได้เข้าไปอ่านบทความเขาผมเลยไม่เข้าใจไงว่าเขาจะสื่ออะไร ถ้าจะอ่านแค่แบบว่าพาดหัวว่าแบบ longevity ความหรูหราและภาระผมไม่เข้าใจอ่ะอาจจะต้องแบบว่าเข้าไปอ่านข้างใน แต่ว่าขอพูดเรื่องของ longevity อย่างหนึ่งแล้วกันนะ เอาจริงนะคือผมสนใจเรื่องนี้มาตั้งแต่ช่วง20ต้นๆแล้วอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมกินข้าววันละมื้อเพราะว่าซึ่งเอาจริงผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอการกินข้าววันละมื้อเนี่ยมันช่วยให้อายุเรามันยืนยาวขึ้นจริงหรือเปล่า แต่ว่าผมจำได้ว่าตอนนั้นน่ะที่ผมเริ่มที่จะลองกินข้าววันละมื้อดูมันมาจากสาเหตุนี้แหละ ก็คือการที่แบบดูคลิปใน YouTube ที่แบบคนที่เป็นด็อกเตอร์ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าแม่งเป็นด็อกเตอร์จริงหรือเปล่าแม่งมาทำคลิป YouTube แม่งบอกว่ามันมีการแบบว่าวิจัยในพวกหนูทดลองอะไรพวกนี้หรือในแมมโมในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมต่างๆ ถึงแบบอัตราการกินอาหารกับอายุไขอะไรแบบเนี้ยเขาก็บอกว่ามันมีนัยยะสำคัญอยู่นะในความต่างระหว่างหนูตัวที่แบบเรียกว่ากินอาหารเยอะกับหนูตัวที่กินอาหารน้อยมีความต่างในเรื่องของอายุขัยอย่างมีนัยสำคัญกูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงไหมหรือต่อให้มันเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นในหนูแต่มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในคนนึกออกใช่ไหมแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นอารมณ์แบบว่ากูไปดูแล้วกูก็เลยลองดูแล้วปรากฏว่าพอกูลองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนึกออกปะคือกูสามารถแบบกินข้าววันละมื้อได้ปรับไลฟ์สไตล์มากินข้าววันละมื้อได้มันก็เลยเหมือนว่าเอ้ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยมันจะทำให้อายุยืนยาวหรือเปล่าอันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองคือถ้าสมมติมันไม่ทำให้อายุยืนยาวเนี่ยอย่างน้อยๆกูก็ไม่มีปัญหานะมันทำให้ชีวิตกูสบายขึ้นกูกินข้าววันละมื้อกูไม่ต้องมานั่งเสียเวลากินข้าวเยอะไงเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้ประหยัดเงินด้วยแต่ปัญหาคือแล้วมันลดอายุไขหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้อันนี้คือปัญหาซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ามันลดอายุไขไหมนี่คืออย่างแรกของ longevity นะแล้วก็อย่างที่สองคือสำหรับกูเนี่ยกูไม่ได้สนใจนะว่ากูจะมีอายุยืนยาวหรือกูจะมีอายุสั้นแต่กูสนใจว่าในช่วงเวลาที่กูยังมีชีวิตอยู่เนี่ยสุขภาพกูดีหรือเปล่าคือถ้าสมมติว่าแบบคราวที่แล้วที่คุยกันพี่บิ๊กก็จำได้ใช่ไหมว่าถ้าสมมุติว่าเราสามารถมีอายุยืนยาวไปได้แบบ150 ปีเลยนะแต่แบบว่ามึงติดเตียงตั้งแต่100 ปีแล้วแล้วมึงต้องนอนแบบว่าให้ออกซิเจนแล้วก็แบบให้อาหารทางสายยางอะไรเงี้ยกูตายดีกว่าแต่ว่าถ้าบอกกูว่าเฮ้ยมึงทำแบบนี้นะมึงมีอายุได้ถึง80แต่ว่าก่อนตายคือมึงแบบว่าคุยมึงยังแข็งแบบเตะปี๊บดังแล้วมึงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บกูก็แฮปปี้ที่จะอยู่แบบนั้นเว้ยเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยกูรู้สึกว่าในเรื่องของ longevity เนี่ยกูไม่ได้สนใจเรื่องของตัวเลขอายุว่ามันต้องนานแค่ไหนแต่กูสนใจเรื่องคุณภาพชีวิตมากกว่าว่ามันต้องมีคุณภาพชีวิตที่มันดีนะเราแฮปปี้เราไม่เจ็บแบบออดแอดอะไรเงี้ยคือในมุมของพี่เอ๋นุกรมเนี่ยเขาพูดถึง2 อันที่มันเป็นประเด็นที่คนเขาก็มาคุยกันคือคำว่าหรูหรากับภาระซึ่งเอามุมของภาระก่อนคือพี่เอ๋เขาพูดประมาณว่าการดูแลสุขภาพมันเป็นภาระของมนุษย์เราทุกคนที่เราต้องใส่ใจกับมันอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งอันเนี้ยมันก็ผมคิดว่ามันอยู่ที่การใช้คำด้วยนะคือคำว่าภาระกับคำว่าความรับผิดชอบเนี่ยมันเหมือนกันไหมพี่บ่วงมึงว่าเหมือนกันไหมกูมันคล้ายๆกันอยู่นะมันไม่เชิงเหมือนซะทีเดียวคือแต่มันมีความใกล้เคียงกันอยู่
เหมือนเป็นสิ่งที่มึงต้องทำแต่ว่าถ้าความรับผิดชอบคือเป็นสิ่งที่มึงต้องทำแต่มึงไม่ได้รู้สึกแย่มากที่มึงจะต้องทำแต่ถ้าเกิดเป็นภาระมันเป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่มึงต้องทำแล้วต่อให้มึงทำไปมึงก็ยังรู้สึกแย่ที่จะต้องคีปมันไว้หรือดูแลมันต่อไปอะไรแบบนี้มันคือมันไม่ได้ช่วยอะไรกับชีวิตมึงมากเท่าไหร่ซึ่งผมคิดว่าประเด็นนี้ก็น่าสนใจที่จะมองว่าถ้ามึงมองว่าการดูแลสุขภาพเป็นภาระเนี่ยมันมีความรู้สึกเป็นในทางลบแล้วก็ดูเป็นเหมือนอะไรที่สำหรับบางคนอาจจะไม่อยากทำอาจจะแบบเชื่อทิ้งแม่งไปแล้วแม่งเหนื่อยแล้วชีวิตมันต้องดูอะไรกันเยอะไปหมดสุขภาพก็ต้องดูแลแต่ถ้าเกิดว่ามึงมองไปในมุมที่มันเป็นความรับผิดชอบมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นไงแล้วมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใส่ใจอะไรเงี้ยนะในมุมกูอันนี้คือส่วนแรกขอบคุณคุณเกมรูทีนนะฮะเขาวิจัยมาแล้วครับว่าการกินเยอะๆไม่ดีมันเปลืองขอบคุณครับอันนี้ไม่ต้องวิจัยก็ได้ฮะก็คือมันก็เปลืองอยู่แล้วอันนี้ก็เข้าใจแต่อันที่คนมันถกเถียงกันมากกว่าคือคำว่ามันเป็นสินค้าเป็นเหมือนไม่ใช่สินค้าเป็นเหมือน luxury เป็นเหมือนของเล่นคนรวยการที่มันมีเทรนด์ตรงนี้แล้วมันกำลังจะมีนวัตกรรมใหม่ๆเครื่องตรวจวัดนู่นวัดนี่จะต้องออกกำลังกายให้ได้กี่วันต้องแข่งกับคนนั้นคนนี้กลายเป็นว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยมันเป็นของที่คนที่มีทรัพยากรมากกว่าทั้งเงินและเวลาเนี่ยก็จะเอามาอวดกันแล้วว่าเฮ้ยมึงฝึกหายใจยังมึงแช่น้ำแข็งหรือยังมึงได้ไปเข้าเครื่องนอนน้ำเกลือหรือยังหรือว่ามึงดูเรื่องอาหารมึงไหมมึงยังกินข้าวเปล่าอยู่เหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นความเครียดเป็นเทรนด์ที่คนมันเอามาแข่งขันกันเพิ่มเติมซึ่งตรงนี้แหละผมคิดว่ามันอาจจะเป็นส่วนที่พี่เอเขาจะชูว่าพอมันไปถึงระดับนี้แล้วเนี่ยมันเริ่มเป็นภาระในการใช้ชีวิตละพี่บุ๋มนึกภาพออกไหมนึกภาพออกคือกูนึกภาพออกเลยว่าไอ้ longevity ในปัจจุบันกับไอ้ longevity ที่กูพูดถึงเมื่อ10 ปีที่แล้วที่กูไปศึกษาเนี่ยมันคนละรูปแบบเลยคือในปัจจุบันมันคืออย่างที่พี่บิ๊กบอกเลยมันต้องมีแบบไปแช่น้ำแข็งมันต้องมีกินยาเป็นสูตรนู่นนี่นั่นมันต้องมีแบบทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายแต่ว่าหลักการของที่กูเคยไปดูมาเนี่ยเขามีหลักการง่ายๆเลยคือมันมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่มันทำให้ร่างกายเรามันแข็งแรงได้นานก็คือโกรทฮอร์โมนซึ่งโกรทฮอร์โมนเนี่ยแม่งหลั่งออกมา3อย่างก็คือ1ท้องหิว2นอนหลับ3ออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเนี่ยไอหลักการ longevity ที่กูสนใจเนี่ยมันไม่ใช่การที่มึงจะต้องไปทำอะไรที่มันเหลือบ่ากว่าแรงมันแค่มึงออกกำลังกายมึงพักผ่อนแล้วมึงก็กินอาหารให้ดีแค่นี้แหละจริงๆแล้วอ่ะมันคือแค่นี้เว้ยแต่ว่าไออะไรที่มันเหนือกว่านั้นน่ะกูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันซูโดไซแอนน่ะในมุมนึงอ่ะมันเป็นวิทยาศาสตร์แบบปลอมๆหรือเปล่าหรือต่อให้มันมีการทดลองมันมีการทำการวิจัยมันมีการเขียนเปเปอร์มาเนี่ยคือกูรู้สึกว่ามันก็คงจะแบบเป็นการทดลองที่มันอาจจะยังไม่ได้ทำกันแบบเป็นวงกว้างมันอาจจะยังไม่ได้มี peer review ไหมอะไรแบบเนี้ยมันยังไม่ได้ออกมาเป็นแฟกต์อะไรแบบเนี้ยนะมันก็แล้วแต่ตัวมันก็มีหลายอันที่มันเป็นส่วนเสริมของชีวิตคือมันอาจจะไม่ได้จำเป็นในคนหมู่มากแต่ว่าถ้าเงินมึงเยอะทรัพยากรมึงเหลือเนี่ยมันก็มีเครื่องเล่นอุปกรณ์อะไรมากมายที่คนรวยๆเขาก็จะไปเสาะหาให้กับชีวิตเขาจ้างเทรนเนอร์ฉายแสงสีแดงเพื่อให้ผมมึงแข็งแรงอายุ90ผมมึงก็ยังดูหนุ่มคือเป็นการชะลอวัยไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งในมุมผมนะผมไม่มีปัญหาเลยกับเทรนด์ตรงนี้ผมเข้าใจการมาของเทรนด์แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่มันเหมาะเจาะกับยุคปัจจุบันด้วยสภาวะการของสถานการณ์ที่คนเรามันก็มีทรัพยากรมากในบางคนบางกลุ่มนะผมคิดว่ามันไม่มีปัญหาหรือมีผลกระทบกับผมเลยที่มันจะมีคนมาเล่นเทรนด์นี้มันเหมือนกับคนรวยที่ซื้อนาฬิกาแบบ9 ล้านหรือว่าขับแลมโบอะไรเงี้ยคือผมไม่ได้เป็นคนที่1คือผมไม่ได้อิจฉาเขาจะเล่นอะไรของเขาก็เล่นหน่อยก็เรื่องของเขาผมอยู่ในที่ของผมนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไอความฟุ่มเฟือยของเทรนด์นี้ที่คนมีฐานะเขากำลังปั่นกระแสให้แบบว่าคนมันหันมาสนใจเฮ้ยมึงต้องชะลอวัยนะมันจะมีปัญหาผลกระทบกับคนที่มึงเป็นคนอยู่ไม่ถูกที่หมายความว่า
สเกลทรัพยากรของมึงอ่ะไม่ถึง แต่มึง อืม อินไปกับเทรนด์นี้ อืม ถ้าเกิดว่ามึงอยู่ถูกที่อ่ะมึงอยู่ถูกที่หมายความว่ามึงอยู่ในสังคมแวดล้อมเพื่อนที่ทรัพยากรพอๆกับมึงทำอะไรกันประมาณนี้เนี่ย มันก็จะไม่เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจหรือความกระวนกระวายที่จะต้องไปคว้านู่นมาเอานี่มามึงแบบว่าบางคนนะทำงานในเมืองทำงานดี แล้วก็พอเสร็จงานปุ๊บมีตารางชีวิตชัดเจน ขับรถไปทำงาน3 ชั่วโมงแล้วต้องเสร็จปุ๊บ1 ชั่วโมงครึ่งต้องไปเจอเทรนเนอร์เสร็จแล้วเราต้องไปนู่นอีกคือชีวิตมึงเป็นตารางมันเป็นอะไรที่แม่งเครียดหมดเพราะว่าพยายามกระเสือกกระสนที่จะใช้ชีวิตแบบเครียดแบบตึงเกินไปกูว่า อืม เทรนด์นี้มันจะกระทบคนพวกนี้ คนที่มึงอยู่ไม่ถูกจุดแล้ว มึงหลงเข้าไปกับเทรนด์นี้แล้วมันกลายเป็นว่าแทนที่มึงจะดูแลสุขภาพ แต่มันทำลายสุขภาพจิตมึงก่อน แล้วพอสุขภาพจิตมึงมันโดนทำลายเนี่ย สุขภาพกายมันก็คงจะไม่ดีไปด้วย แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น เงินมึงก็อาจจะถูกละลายหายหมดไปทั้งที่คนที่มึงเลือกคบหาด้วยอ่ะก็คือเขาทำแบบนี้ได้เขาไม่กระทบไงเงินเขาเหลือไงแต่ว่ามึงไปพยายามอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกับไอ้เหี้ยพวกเรื่องนาฬิกาเรื่องรถแลมโบอะไรพวกนี้แหละคือมึงไปอยู่ไม่ถูกที่นะเทรนด์เนี่ยมันจะทำร้ายมึงแต่ถ้าเกิด ปัญ ว่า หาอีกอย่างหนึ่งปัญหาอีกอย่างหนึ่งมันคือการที่จริง ๆ แล้วอ่ะการทำให้สุขภาพมันดี การทำให้มึงแข็งแรงอ่ะ มันก็แค่พื้นฐานที่กูบอกกันแหละ ใช่ มึงออกกำลังกายพอมึงกินอาหารดีๆ แล้วมึงก็นอนให้เป็นเวลา แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามึงไปหลงกับเทรนด์เนี้ยมึงคิดว่าไอ้เหี้ยมึงทำไอ้พวก longevity ที่มีคนมาขายคอร์สมึงอ่ะแล้วมึงจะมีสุขภาพแข็งแรง แล้วพอมึงทำไปแล้วมึงคิดว่าโอ้มันจะมีสุขภาพแข็งแรงแล้ว มึงก็ไม่สนใจเรื่องการนอน มึงไม่ออกกำลังกาย มึงกินอาหารแต่อาหารขยะพอมึงคิดว่าอ๋อก็กูไปทำอะไรที่มันทำให้ชีวิตกูยืนยาวแล้วไงไอ้เชี่ยอันนี้คือหนัก อ้าวใช่ นี่คือมึงไม่ใช่แค่เสียเงินอย่างเดียว มึงโดนหลอกด้วย ใช่ คือมึงไปใส่ทรัพยากรมึงในทางหนึ่งมากเกินไปแล้วมึงไม่ดูทางอื่น อันนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นมันก็จะกระทบคนแบบนี้แหละ แล้วมันก็ถือว่าเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็ย้ำเตือนกันว่า สุดท้ายแล้วเราต้องดูภาพรวมและดูความเหมาะสมของรูปแบบการใช้ชีวิตของเราด้วย ไม่ใช่แค่ว่า โอ้ยขอบคุณคุณเซมาคุเตะนะฮะ5,000 เยนนะฮะ รักให้มีสเต็ปเจ็บให้มีสไตล์แปลว่าอะไรพี่บอก โอ้โหมาเป็นคำคมเลยนะ นี่แปลว่าอะไร ไม่ได้ไหนเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ไม่เกี่ยวกับที่เราคุยนะ ยังไม่เกี่ยวกับ longevity นะ คือ longevity เนี่ยผมไปเห็นคนเขียนบทความอันนึงแล้วผมคิดว่ามันน่าสนใจก็ตรงที่ว่าเทรนด์ longevity ที่คนชนชั้นบนในเมืองไทยมันหยิบเข้ามาเนี่ยมันทำเงินได้ไงมันเป็นธุรกิจที่มันทำเงินได้เพราะว่าสังคมไทยมันมีความเหลื่อมล้ำสูงแล้วคนที่มันรวยมากๆเนี่ยมันก็อยากจะหาของเล่นอะไรที่มึงได้เล่นอะไรเพิ่มเติมเป็นความสนุกหรือว่าเป็นประโยชน์ส่วนตัวของมึงอะแต่ว่า longevity มันจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถเป็นเรื่องของส่วนรวมได้ถ้าเราสามารถผลักดันไปพร้อมๆกันเพราะว่าถ้าเราสามารถผลักดันให้มันเป็นนโยบายของรัฐเป็นคุณภาพชีวิตที่เราใช้กันมวลรวมเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเรื่องของชนชั้นด้วยซ้ำอย่างที่พี่ผมพูดเมื่อกี้เรามีเบสิกพื้นฐานมีข้อมูลความรู้ในการทำความเข้าใจการดูแลสุขภาพเนี่ยมันก็พอแล้วก็อย่างตัวอย่างเนี่ยคืออย่างสิงคโปร์เนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกฎหมายเกี่ยวกับอาหารของบริโภคเนี่ยที่สตริกมากๆต้นๆของโลกเขาจะระบุเลยว่าอาหารหรือเครื่องดื่มของมึงเนี่ยมีโซเดียมมีน้ำตาลเทียมที่อะไรอัตราส่วนเท่าไหร่มันก็ทำให้ไม่ว่ามึงจะเป็นคนรวยหรือคนจนเนี่ยมึงมีโอกาสที่จะเข้าถึงข้อมูลพื้นฐานเล็กๆน้อยๆในการที่มึงจะบริโภคของทั่วๆไปได้อันเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งในเมธอดของ longevity ที่ provide จากรัฐไงนึกภาพออกไหมหรือว่าจะเป็นสวัสดิการ health care อะไรต่างๆถ้ารัฐมึงเข้มแข็งรัฐมึงเก็บภาษีได้มากขึ้นมันก็มีส่วนดูแลตรงนี้ที่มันดูแลทั่วถึงมากขึ้นมีบุคลากรทางการแพทย์มีสถานพยาบาลเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เป็นส่วนของ longevity หรือการมาของอินเทอร์เน็ตการมาของ AI เนี่ยถ้าคนมันเข้าถึงได้มากคนมันก็มีข้อมูลความรู้มากขึ้นในการที่จะดูแลตัวเองอย่างประเทศดูไบ
ไม่ใช่ดูแลที่ดูไบเนี่ยเขารัฐเนี่ยมีนโยบายในการให้มึงสมัครพรีเมียมและใช้อินเทอร์เน็ตฟรีทุกคนสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตฐานข้อมูลแบบแม็กทุกคนได้ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของ longevity เช่นกัน หรือว่าอาจจะพูดไปถึงกฎหมายควบคุมมลพิษ ถ้ามึงมีการควบคุมตรงนี้ดีมาตรฐานการจัดเก็บดูแลรักษามลพิษต่างๆทางน้ำทางอากาศดีก็ longevity เช่นกัน และสุดท้ายเอาที่สำคัญที่มันเป็นพื้นฐานน้ำดื่มสะอาดเนี่ยก็เป็น longevity ที่ว่ามึงสามารถ access น้ำที่มีความปนเปื้อนต่ำเนี่ยแล้วทุกคนมันเข้าถึงได้หมดเนี่ยมันก็ควรจะเป็นเรื่องของส่วนรวมมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของชนชั้นอันเนี้ยเป็นปัญหาซ้อนปัญหาที่มีคนเขาเขียนบทความแล้วผมคิดว่ามันน่าสนใจขอบคุณคุณวาเลนซ์ฮะผมเห็นคนแก่บ้านนอกอายุ100 บวกเวลานักข่าวถามกินอะไร มีแต่คนตอบน้ำพริกผักต้มก็นี่แหละมันบางทีการอายุยืนเนี่ยที่พี่บุ๋มพูดมาประเด็นเมื่อกี้ผมว่าน่าสนใจอันนี้ผมแชร์ในมุมผมนะผมว่ามันค่อนข้างอิงกับพี่บุ๋มมีคนอธิบายเรื่องนี้เยอะแล้วล่ะเรื่อง longevity ว่ามันมี1 2 3 4การดูแลยังไงบ้างก็ถ้าใครสนใจก็ไปศึกษาจากคนที่มีความรู้นักโภชนาการหรือแพทย์แล้วกันแต่ว่าผมจะมาแนะนำในมุมผมว่าสำหรับผมเนี่ย longevity สำหรับคน Gen Y หรือว่าเป็นคนขี้เกียจสไตล์ผมเนี่ยผมคอนเซิร์นอะไรบ้างผมว่าสำหรับผมมันมี3อย่างที่จะมาแชร์เรื่องแรกเหมือนที่พี่บ่วงพูดข้อมูลความรู้ถ้ามึงมีข้อมูลความรู้ในการดูแลตัวเองที่ดีเนี่ยเรื่องนี้ก็เรียกว่ามันค่อนข้างแฟร์กับทุกคนแล้วว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำในชีวิตแต่ประเด็นที่2เนี่ยเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าหลายคนจะมองข้ามคือการจะดูแลสุขภาพตัวเองได้เนี่ยหลายคนบอกว่าสิ่งสำคัญคือวินัยในการดูแลตัวเองพี่ผมเคยได้ยินไหมซึ่งอันนี้ผมไม่เถียงเพียงแต่ว่าจากที่ผมสังเกตคนรอบๆตัวผมเนี่ยผมเห็นคนจำนวนหนึ่งที่มันมีความรู้นะพี่บวงแต่มันไม่สามารถดูแลสุขภาพตัวเองได้แล้วผมก็พยายามทำความเข้าใจว่ามันเป็นปัญหาตรงไหนวะแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมพบก็คือว่าคนหลายคนมีความรู้มีศักยภาพในการดูแลตัวเองแต่ว่าดูแลตัวเองไม่ได้เนี่ยมันมีหลากหลายเหตุผลแต่เหตุผลหนึ่งก็คือว่าคุณไม่เคยซ่อมแซมจิตใจคุณหรือว่าไม่เคยซ่อมแซมทรามาที่มีในอดีตมาก่อนอันนี้เป็นปัญหาหนึ่งที่ผมเคยเห็นคือพอมึงเติบโตมาเนี่ยแล้วชีวิตมึงมีทรามาที่มึงไม่ได้ซ่อมเนี่ยมึงเคยโดนบีบโดนบังคับโดนกลั่นแกล้งโดนรังแกหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วสุดท้ายพอมึงโตขึ้นมามึงไม่ได้ซ่อมมันเนี่ยมึงเลือกที่จะมีพฤติกรรมชีวิตต่างๆหลากหลายรูปแบบไปเสพติดนู่นไปทำอันนี้กินเยอะกินมากเกินไปหลีกหนีต่อสังคมเสพติดอะไรมากเกินไปเนี่ยเรื่องพวกนี้มันเป็นตัวหนึ่งที่มันขั้นไม่ให้มึงก้าวเข้าไปสู่ชีวิตที่จะมีวินัยแล้วก็เริ่มดูแลแล้วก็รักตัวเองคือมึงปล่อยปละละเลยแผลในใจของมึงแล้วผมคิดว่าเป็นจำนวนเยอะอยู่พอสมควรที่ว่าคนมันไม่สามารถมาสนใจในสิ่งที่มึงควรจะสนใจด้วยซ้ำอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจต้นตอปัญหาของตัวเองแล้วก็ไม่สามารถดูแลตัวเองได้สักทีซึ่งอันเนี้ยผมย้ำเตือนตัวเองด้วยนะเพราะว่าการที่เราวิ่งหนีปัญหาหรือเสพติดอะไรมากเกินไปหรือว่าใช้ชีวิตมีพฤติกรรมอะไรแปลกๆไม่ว่าจะนอนผิดเวลากินอาหารไม่เลือกอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีหลากหลายเหตุผลแต่ว่าอันหนึ่งที่มีส่วนอยู่ไม่น้อยก็คือแผลในใจพี่บวงเคยเห็นคนประมาณนี้ไหมคือมันเป็นยังไงแผลในใจที่มันทำให้มันเกิดปัญหากับการจัดการตัวเองดูแลตัวเองอย่างเช่นแน่นอนว่าคนที่มีน้ำหนักเยอะอ้วนท้วมเนี่ยมันมีหลากหลายสาเหตุที่เขาเป็นแบบนั้นแต่มีคนจำนวนหนึ่งหรือคนที่ผมเคยรู้จักเนี่ยเขาไม่ได้อ้วนท้วมจากปัญหาทางกายภาพหรืออะไรแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าเขาหาความสุข
จากอย่างอื่นในชีวิตไม่ได้ อยู่ในสภาวะที่โดนบีบทุกอย่าง แล้วการกิน การกินกลายเป็นความสุขอันสุดท้าย อ๋อ พอแบบว่าเครียดก็ไปลงกับการกิน ก็คือเขาอันเนี้ยมันตอบเขาเขาก็ใส่อย่างเดียวเลย แล้วก็เรื่องอื่นไม่ได้รับการแก้ไขอะไรเงี้ย มันก็มาลงกับพฤติกรรมของชีวิต อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะ เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่มันอยู่ลึกมาก แล้วมันเอฟเฟกต์มาแบบ indirect แต่ว่าเอฟเฟกต์มันรุนแรง แล้วบางทีมันแก้ไม่ได้ตลอดชีวิต อันนี้คือประเด็นที่ 2 ส่วนประเด็นที่ 3 สุดท้ายเนี่ยเหมือนที่พี่บ่วงบอก แล้วมันใกล้เคียงกับทฤษฎีหนึ่งที่ผมได้มาจากการตอนเรียนปลูกต้นไม้ คือพี่บ่วงเคยได้ยินคำว่าทฤษฎีถังไม้โอ๊กไหม ไม่เคย เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้คือขยายความ โดน สิ่ง แล้ว ที่ นะ อันนี้โดนแล้ว โดนอะไรอะ? ไอ้คนขวาเคยรู้อะไรบ้างเนี่ย ถามอะไรตอบไม่เคยตลอด พี่บ่วงพูดไป โดน หมด แล้ว แล้ว พี่บ่วงพูดไปหมดแล้ว ผมแค่ขยายความ อา อันนี้พี่บ่วง อันนี้เป็นทฤษฎีของการปลูกต้นไม้นะ แต่ผมคิดว่ามันใกล้เคียงกับที่พี่บ่วงบอก ก็คือว่าบางคนน่ะมันไปโฟกัสตาม trend มากเกินไป มึงจ่ายเงินให้กับการไปออกกำลังกาย แต่สุดท้ายมึงนอนไม่พอ แล้วมึงไม่เคยดูทฤษฎีถังไม้โอ๊กหรือ law of minimum เนี่ย ใครที่ปลูกต้นไม้เนี่ยอาจจะเคยเห็นทฤษฎีตรงนี้ ก็คือว่าต้นไม้เนี่ยมันดูดแร่ธาตุหลากหลาย เกิดแบบหลาย10 ชนิดอะ พี่บ่วงอาจจะเคยได้ยินไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม อะไรพวกเนี้ย อันนี้เคยนะ ทฤษฎีถังไม้โอ๊กบอกว่า น้ำในถังไม้โอ๊กมันจะมีมากเท่าไหร่ มันขึ้นอยู่กับว่าซี่ไม้ของมึงอันไหนต่ำสุด มันจะอยู่ที่ซี่นั้น เพราะฉะนั้นการที่มึงจะทำให้น้ำในถังมันเยอะ หรืออีกในหนึ่งก็คือว่าการที่มึงจะปลูกต้นไม้ให้ดีเนี่ย มันไม่ใช่การให้มึงไปโฟกัสที่ว่ามึงจะต้องอัดสารอาหารอันไหนมากเป็นพิเศษ ว่าไนโตรเจนมึงต้องเยอะ ยิ่งเยอะยิ่งดี ไม่ใช่ แต่มันคือความพอดี แล้วอันไหนที่มันเป็นรูรั่ว มันต้องสมดุล มันต้องเป็นสมดุล มึงต้องให้โฟกัสกับซี่ไม้ที่มันอยู่ต่ำที่สุด ให้มันขึ้นมา ระดับน้ำมันถึงจะเพิ่มขึ้นมาได้เรื่อยๆ ซึ่งมันจะคล้ายๆกับที่พี่บ่วงบอกเมื่อกี้ แล้วผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นการดูแลสุขภาพแบบคนขี้เกียจ คือมึงไม่ต้องใช้ความพยายามเยอะที่มันจะต้อง โอ้โฮ ออกกำลังกายให้แม่งเต็มแม็กซ์เต็มหน่วย เวลาในชีวิตมึงไม่มีเลย หรือว่า โอ้โฮ การกินอาหารมึงต้องเป๊ะๆๆ ข้าวขาวก็กินไม่ได้ อะไรประมาณเนี้ย ผมคิดว่าสำหรับผมว่ามันตึงไปหมดแล้วเว้ย มันทุกๆอย่างนิดๆหน่อยๆได้ แต่ว่าองค์รวมมึงยังโอเคอยู่ไหม? สมองมึงได้รับการพักผ่อนดีไหม? ลำไส้มึงยังโอเคไหม? ปอดมึงยังโอเคไหม? ตับมึงยังโอเคไหม? กล้ามเนื้อมึงยังโอเคไหม? คือเราไปโฟกัสที่ว่าซี่ไม้ไหนมันอยู่ต่ำสุด ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการดูแลสุขภาพองค์รวมที่ทุกคนแอพพลายได้ทุกชนชั้น มันเป็นองค์ความรู้ที่ไม่ต้องใช้ทรัพยากร ประมาณนั้น ได้ไหมพี่บ่วง? ใกล้ๆเคียงไหม? ถังไม้โอ๊กผม ผมว่า อันเนี้ยอธิบายเห็นภาพนะ แล้วก็เป็นทฤษฎีที่มันก็ดีจริงๆนะ กับการที่ถ้าสมมุติว่าเรามีประมาณ 4-5 อย่างที่เราควรจะทำให้สมดุล แต่เราดันไปโฟกัสกับอย่างหนึ่งเนี่ย มันกลายเป็นว่าเราคิดว่ามันจะดี แต่ว่าเราปล่อยปละละเลยอันอื่นน่ะ มันก็ไม่ได้ส่งผลดีกับเรา ไม่มี อ ป ย่า ระ ง โยชน์ เช่น เราควรจะแบบกินอาหารดี ๆ ออกกำลังกายให้พอเหมาะ นอนหลับให้เพียงพอ แต่เราไปคิดแค่ว่าเราจะออกกำลังกายอย่างเดียว เราไม่สนใจเรื่องอื่นเลย คือพักผ่อนไม่เพียงพอด้วย เครียด แล้วก็กินอาหารก็แย่ แต่เราเน้นออกกำลังกาย อะไรแบบเนี้ย มันก็จะยากหน่อยที่จะหวังให้สุขภาพมันดีนะ ใช่ แต่อีกอันต่อไปที่ผมจะเอามาแชร์ คือเป็นบทความที่ผมไปเจอมาเมื่อวานนี้สดๆเลย น่าสนใจมากพี่บ่วง อันนี้จะเอามาแชร์ เป็นงานวิจัยใหม่พี่บ่วงที่อังกฤษ อันนี้จาก Unbox Factory นะ งานวิจัยใหม่เขาบอกว่า เขาพบว่าสารออกฤทธิ์ทางประสาทของเห็ดวิเศษ พี่บ่วงจำเห็ดวิเศษที่ผมเคยเล่าไปได้ไหม? จำได้ Psilocybin คือสารที่ออกอยู่ในเห็ดเมา เขาบอกว่าในงานวิจัยของอังกฤษล่าสุดปี 2025 เนี่ย เมื่อกลางปีที่ผ่านมาเนี่ย พบว่า Psilocybin สามารถยืดเซลล์ของมนุษย์ได้ 50% ในงานทดลอง
อืม ซึ่งมันไม่ใช่การทดลองจริงๆกับมนุษย์มีชีวิตนะมันเป็นการทดลองกับหนูทดลอง แล้วก็เป็นการทดลองกับเซลล์ปอดของมนุษย์ที่เอามาปลูกถ่ายนอกตัวมนุษย์ แต่ว่ายังไม่ได้เอาไปทดลองกับการใช้ชีวิตจริงๆแต่พบว่ามันมีส่วนในการยืดอายุซึ่งตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้เชี่ยนี่มั่วซั่วเปล่าวะก็เลยลองไป cross check กับทางเนี่ย ChatGPT หรือว่า Google Gemini เนี่ยก็เนี่ยผมจะไม่ดูว่ามันสามารถไปกดหาดูได้มันเป็นงานวิจัยของคาโตเนี่ยซึ่งพี่มีกดเข้าไปดูแบบว่าในรีเสิร์ชเลยเปล่าในเปเปอร์มีกดเข้าไปดูในรีเสิร์ชเลยก็ไม่ได้อ่านทั้งเปเปอร์แหละก็เรียกว่าฟังหูไว้หูแล้วกันแต่ว่ามันเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจที่ว่ามันอาจจะมีสารอะไรอีกหลายๆตัวบนโลกใบนี้หรือว่าที่มันจะไปอยู่ในสิ่งมึนเมาสิ่งที่มันอาจจะเป็นของต้องห้ามมันดูแบบดูรุนแรงมันอาจจะมีผลกับชีวิตมนุษย์มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจไปลอง cross check ดูแต่ผมแค่คิดว่าเฮ้ยอาเชี่ยนี่ไงอย่างที่เราเคยคุยกันเมื่อนานมาก่อนหน้านี้ว่าผมว่ามันยังมีอะไรอีกมากมายบนโลกใบนี้ที่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้ที่มันอยู่ในสิ่งต้องห้ามพวกสารเสพติดอะไรพวกนี้ถ้ามนุษย์มันสามารถสกัดหรือเอามาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมันก็อาจจะมีส่วนในการที่จะมายืดอายุหรือชะลอวัยมนุษยชาติได้พี่บอกเคยได้ยินเรื่องทฤษฎีเกี่ยวกับยุคสมัยเมื่อแบบหลายร้อยล้านปีที่ผ่านมาแล้วแบบว่าเห็ดแม่งครองโลกไหมที่แบบว่าเห็ดแม่งจะใหญ่เป็นภูเขาเลยอันนี้ไม่เคยฮะผมเคยได้ยินนักพฤกษศาสตร์แล้วไปคุยในรายการโจโรแกนอะไรสักอย่างว่าแบบว่าเขาบอกว่ายุคก่อนไดโนเสาร์เนี่ยมันเคยมียุคที่ว่าเห็ดแม่งแบบแม่งอลังการงานสร้างมีศักยภาพแบบมหาศาลมากแต่ว่ายุคนั้นมันแบบโดนสิ่งมีชีวิตขนาดสิ่งมีชีวิตที่ขยับได้มันล้มทับไปแล้วอะไรไล่แดงหมดไปแล้วแต่ก็ไม่รู้นะเรื่องพวกนี้มันก็เป็นทฤษฎีหรือเป็นมุมมองแต่ว่าอันนี้ผมคิดว่าน่าสนใจนะคนก็ลองไปกดดูกันได้แต่กูเคยได้ยินมาว่าเห็ดในปัจจุบันมันก็ถือว่าเป็นเห็ดที่โหดอยู่นะมีเห็ดโหดเยอะนะเหมือนแบบในป่าเท่าที่กูเข้าใจเห็ดมันจะเชื่อมกันใต้ดินเป็นเหมือนแบบเน็ตเวิร์กใช่หลายสายพันธุ์ใช่คือเห็ดที่มึงเห็นแบบว่าแม่งงอกขึ้นมาสมมุติว่ามึงเข้าไปในป่าแล้วมึงเห็นว่าแม่งงอกขึ้นมาตามแบบสถานที่ต่างๆใต้ดินมันอาจจะเชื่อมกันเป็นตัวเดียวกันหมดอะไรประมาณเนี้ยใช่มีการสื่อสารมีการแลกเปลี่ยนสารอาหารกันของแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราไอ้ที่มึงบอกว่ามีคนมาออกโจโรแกนที่พูดถึงเรื่องเห็ดที่มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่โจโรแกนมันถามถึงเรื่องอะไรสักอย่างแล้วไอ้คนนั้นมันก็ตอบว่าผมขอไม่ตอบนะเพราะว่าคำตอบของผมมันเสี่ยงต่อชีวิตของผมใช่คนนั้นใช่ปะใช่ไอ้เชี่ยกูดูอยู่เป็นเทพเห็ดคือเขาเป็นเทพเห็ดคือผมว่ามันมีอะไรน่ามหัศจรรย์อีกเยอะที่เรายังไม่เข้าใจแล้วก็อาจจะยังหยิบมาใช้ไม่ได้ผมคิดว่างานวิจัยตัวนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนที่เป็นสายเห็ดเมาเนี่ยเขาก็ดูว้าวกันอยู่เหมือนกันผมก็เลยเอาข้อมูลมาแชร์แต่ว่าถ้าใครมีแฟกต์อะไรหักล้างหรือว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ส่งกันมาได้นะผมก็สนใจที่จะรับรู้เพิ่มเติมสำหรับคนที่มีความรู้มากกว่าผมนะอันนี้ประเด็นของการยืดอายุนะคือไอเรื่องเนี้ยมันมีอีกอันนึงที่กูว่าน่าสนใจนะก็คือเขาเคยมีการเก็บข้อมูลไม่ใช่คำว่างานวิจัยแล้วกันแต่ว่ามันเป็นการเก็บข้อมูลของนักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยคนเราในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าอยู่กันในเมืองแบบเราเนี่ยคือใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบว่าวันๆแม่งไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ค่อยได้เดินอะไรเนี่ยแล้วก็อาหารมันก็มีให้เรากินอยู่แล้วเรียกว่าชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยมันเราไม่ต้องขวนขวายอะไรไปเปรียบเทียบกับในชนเผ่าที่เขายังเป็นฮันเตอร์แกเตอร์อยู่แบบแถบแอฟริกาชนเผ่าที่แบบว่าก็ยังเป็นเหมือนคนป่าอยู่คือเขายังต้องแบบเดินทางออกไปหาอาหารแล้วเขาบอกว่าไอ้ชนเผ่าพวกนั้นเนี่ยคือโดยเฉลี่ยเนี่ยคนที่แบบว่ามีหน้าที่ต้องออกไปล่าหาอาหารมาให้ครอบครัวเนี่ยเขาเฉลี่ยวันหนึ่งเดินวันละ9 กิโลอันนี้ยังไม่นับว่าตอนแบบไปล่าสัตว์อะไรอย่างงี้นะว่ามันต้องออกกำลังกายมันต้องใช้ร่างกายแค่ไหนแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาพบเจอก็คือ
ค่าเฉลี่ยของแคลอรี่ในแต่ละวัน ระหว่างคนในเมืองเนี่ย กับคนป่าที่แม่งแบบว่าเดินเฉลี่ยวันละ10 กิโล9 กิโลเนี่ยเขาบอกว่าแม่งเฉลี่ยใช้แคลอรี่พอๆกัน มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลย คือคือร่างกายของทั้งสองคนเนี่ย แม่งใช้แคลอรี่ไปวันหนึ่งอาจจะประมาณแบบ 1,900 ถึง 2,100 กิโลแคลอรี่ เขาก็เลยมาตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ หรือว่าจริงๆแล้วการออกกำลังกายแม่งไม่ได้ส่งผลกับการใช้แคลอรี่มากอย่างที่เราเข้าใจอะไรแบบเนี้ยนะ แต่กูจำไม่ได้แล้วว่ามันมีข้อสรุปอะไรยังไงบ้างเป็นคลิปของช่องเคิร์ทกิซาร์ดอะที่เขาแบบว่าทำเป็นอินโฟกราฟิกออกมา แต่เหมือนมันข้อสรุปอย่างหนึ่งที่กูพอจำได้ก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนร่างกายมนุษย์อ่ะมันมี default ให้มันต้องใช้พลังงานวันละประมาณแบบ1,800 1,900อยู่แล้ว ต่อให้มึงไม่ออกกำลังกายก็เถอะ ต่อให้มึงไม่ได้ใช้งานร่างกายมึงก็เถอะ แต่ว่าสิ่งที่มันใช้ไปอ่ะมันอาจจะไปใช้ในทางที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเลยทำให้เกิดเป็นเหมือนแบบ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า inflammatory อ่ะแต่กูไม่รู้ภาษาไทยมันแปลว่าอะไรอ่ะ อาจจะอักเสบอะไรประมาณนี้มันอาจทำให้คือด้วยความที่ร่างกายมึงมีพลังงานเยอะเกินแต่มึงไม่ได้ใช้อ่ะมันต้องหาทางแบบว่ากำจัดพลังงานออกไปทางด้านใดด้านหนึ่งมันจะทำให้ร่างกายมึงเกิดการอักเสบไม่ว่าจะภายในหรือภายนอกแบบว่าคนที่เป็นร้อนในบ่อยๆอะไรเงี้ยแม่งก็เป็นอาการหนึ่งของการอักเสบหรือว่า inflammatory ใช่ แบบเนี้ยอันนี้ผมก็เคยเห็นผ่านๆตาผมคิดว่าน่าสนใจนะมันเลยทำให้แบบเฮ้ยตรงนี้มันเป็นจุดที่น่าสนใจนะคือการที่เราออกกำลังกายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นการยืดอายุหรือเป็นการทำให้ร่างกายแข็งแรงเพียงแต่ว่ามันเป็นแค่ default ของมนุษย์แต่การไม่ออกกำลังกายอ่ะมันคือการทำลายร่างกายตัวเองนึกออกปะเข้าใจคือมึงมันกลายเป็นแบบนั้นไปนะในมุมนึงอ่ะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอันนี้เรื่องสุขภาพนะก็ผมว่าแต่ละคนก็คงจะมีวิธีการดูแลสุขภาพแตกต่างกัน แต่ว่า อันนี้คือเป็นการดูแลสุขภาพของคนขี้เกียจก็จะมีไอเดียประมาณนี้ผมกับพี่โบสไตล์คล้ายๆกันใช่มาดูข่าวร้อนข่าวดังของวงการภาพยนตร์นะผมไม่รู้พี่บวงเห็นหรือเปล่าว่าอาทิตย์นี้มีแจกรางวัลเอมมี่นะเห็นอยู่แต่ว่าพี่บวงไม่ได้ดูเลยไม่ได้เห็นเรื่องแจกรางวัลเอมมี่อวอร์ดของพี่บวงเห็นไอ้นี่ใช่ไหมซิดนีย์สวิตนี่ใช่ไหมผมว่าอันนี้แน่เลยที่พี่บวงเห็นไม่ใช่ไม่ใช่กูรู้ว่าอาทิตย์นี้มีแจกรางวัลเอมี่เพราะว่ามีคนออกมาบอกว่าเฮ้ยในเอมี่มึงไม่พูดถึงชาลีเคิร์กเลยเหรอกูเลยรู้ว่ามันมีแจกเอมี่จริงเหรอมีคนบอกว่าไอ้เชี่ยเอมี่นี่ต้องแคนเซิลนะไม่พูดถึงชาลีเคิร์กไม่ได้นะอันนี้มันก็คนละเรื่องนะพี่บวงใช่ปะล่ะคนอื่นออกมาคอเอาหมดไงก็เป็นเหมือนแบบทำไมมึงไม่คอเอาวะในยุคหนึ่งของการเมืองไทยก็ไอ้จะให้ทุกคนพูดทุกเรื่องมันก็ไม่ได้มันก็ต้องแล้วแต่ที่สถานที่อะไรอย่างนี้นะแต่ว่างานเอมมี่ปีนี้เนี่ยมีหลากหลายซีรีส์และภาพยนตร์ที่ผมไม่ได้ดูนะก็แต่ว่าอันที่ผมดูเนี่ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มข้อเต็มหัวใจพี่บวงซีรีส์ Limited Series Adolescent ที่ผมเคยเล่าให้พี่บวงฟังจำได้เด็กอายุ15ที่ไม่เคยแสดงภาพยนตร์เลยโอเวนคูเปอร์ได้รับเอมมี่แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์อายุน้อยที่สุดที่คว้ารางวัลอันนี้นี่ผมเรียกเลยว่าอยู่ในใจผมเกรงเอาไว้ตั้งแต่ตอนดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ไม่ใช่แค่การแสดงของเด็กผู้กำกับตัวนักแสดงนำชายชื่อคุณสตีเฟนเกรแฮมก็ได้รางวัลอันนี้ผมคิดว่าใครที่ยังไม่ดู Adolescent เนี่ยเหมาะสมมากแล้วผมดีใจมากที่ผู้กำกับคนเขียนบทแล้วก็นักแสดงหลายๆคนได้รางวัลนี้ไปนะแล้วก็ในเรื่องก็มีนักจิตวิทยาผู้หญิงด้วยคุณเอเรนดอร์ตี้ก็ได้นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมอันนี้เป็นซีรีส์4 ตอนสั้นๆถ่ายทำแบบลองเทคไม่มีตัดเลยก็คือเป็นหนึ่งในการถ่ายทำที่ยากมากๆแล้วผมคิดว่าคนเจนใหม่เนี่ยตั้งแต่วายลงไปเนี่ยสมควรอย่างยิ่งที่จะดู
อืม อืม นี่แนะนำนะ ก็ไปกดดูกันได้ ส่วนอันอื่นผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามอะไรมากเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้ว้าวมาก แต่ว่ามันสมมงแล้ว ของ Adolescence นี่เรียกว่าสมมงแล้ว อืม อีกข่าวหนึ่งที่เป็นข่าวใหญ่อยู่พอสมควร แต่ว่าใหญ่อยู่แป๊บเดียว แล้วก็หายไปคือการแถลงของ NASA พี่บวง อืม พี่บวงได้ดูไหม ได้ติดตามอะไร รู้เรื่องอะไรไหม ลองเล่าให้คนที่อาจจะไม่ทราบว่าอาทิตย์นี้ NASA มีแถลงใหญ่อยู่นะ แต่ว่าคนก็ว้าวมากนะก่อนแถลงอะ มีการแถลงว่า พบร่องรอยหลักฐานว่าที่ดาวอังคารเนี่ย เคยมีสิ่งมีชีวิต ใช่ ใช้คำว่าร่องรอยหลักฐานกับคำว่าเคย คือปัจจุบันมีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ามันมีร่องรอยอยู่ ใช่ ซึ่งก็คนที่ไม่ได้ตามเลยเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นข่าวที่ใหญ่มากๆนะ เพราะว่ามันเป็นคำถามที่คิดกันไม่ออกมาตลอดว่าสรุปแล้วนอกโลกเรามันจะมีสิ่งมีชีวิตไหม มันจะมีสถานที่ใดบ้างที่สภาวะทุกสิ่งอย่างความกดอากาศอุณหภูมิพวกนี้มันจะเหมาะสมที่มันจะมีสิ่งมีชีวิตแล้วร่องรอยนี้ก็เป็นหลักฐานที่ว่าเฮ้ยในอดีตหลายพันล้านปีเนี่ยมันเป็นไปได้ที่มันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตชนิดพวกแบบเป็นแบคทีเรียเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะเคยมีชีวิตอยู่บนนั้น แต่ว่าคนที่ตามอยู่แล้วก็ไม่ได้ว้าวมาก เพราะว่าข้อมูลชุดนี้เนี่ยมันมาตั้งแต่ต้นปีนี้แล้วรู้กันอยู่แล้ว แล้วก็การแถลงในครั้งนี้ของ NASA ก็เป็นการแถลงอย่างเป็นทางการทาง NASA เขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่หรอกเพียงแต่ว่าถ้าผมไม่แถลงได้ก็หาว่าผมไม่บอกอะไรอีกอะไรเงี้ยก็เลยเอาเรื่องที่เขาได้ค้นพบไปถ่ายรูปมาเป็นดวงเหมือนดวงเชื้อราลักษณะไม่คล้ายอย่างนั้นก็เอามาแถลงอย่างเป็นทางการว่าข้อมูลตรงนี้มันได้ผ่านการ peer review แล้วนะ แล้วก็เราสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นปฏิกิริยาของสารอินทรีย์ของสิ่งมีชีวิตในอดีต แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือว่ามันก็ค่อนข้างเด่นชัดเลยไหมว่าดาวอังคารมันอาจจะไม่ใช่เป้าหมายต่อไปของมนุษยชาติเพราะว่ามันก็หลายพันปีมาแล้วพี่บวงที่มันไม่มีสิ่งมีชีวิตมันนานมากแล้วไอ้เหี้ยมึงคิดดูว่ามนุษย์เราอยู่บนโลกมาแค่ อาจจะเท่าไหร่ที่เขาค้นพบสิ่งมีชีวิตมีมันสมองของมนุษย์ก็อาจจะแบบ2-3 แสนปีมึงนึกสภาพดูว่าถ้าสิ่งมีชีวิตมันอยู่รอดได้นะ ตั้งแต่ 4,000 ล้านกว่าปีที่แล้วสมมุตินะป่านนี้แม่งก็เป็น intelligence ไปแล้วมันก็คงเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบโหเหี้ยพัฒนา อาจจะไม่เท่ามนุษย์ก็ต้องไปไกลกว่า แต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นเหมือนแบบเป็นดาวแห่งฝุ่นแดงล้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบอยู่ไม่ได้พี่บวงเชี่ยดาวอังคารมันก็มองได้หลายมุมนะ คือมันอาจจะอยู่ไม่ได้ในฐานะของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่จะวิวัฒนาการมาเป็นแบบว่าเหมือนมนุษย์อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นมนุษย์ไปอยู่คือแบบว่าเป็นมนุษย์ไปแล้วแบบมีมันสมองแล้ว มันอาจจะแบบเล่นแร่แปรธาตุจนมันสามารถอยู่เป็นแบบว่าเป็นฐานที่มั่นได้อะไรแบบนี้ไหมคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเทอร์ราฟอร์มาหรือแบบว่าขุดเมืองใต้ดินแล้วก็ไปอยู่ใต้ดินแล้วก็ใช้ทรัพยากรในดาวแปลงมาเป็นแบบว่าปัจจัย4ที่เราจะต้องแบบใช้เพื่อดำรงชีวิตอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องเป็นทรงนั้น ถ้าเกิดว่ามันจะอยู่ได้แต่ผมคิดว่า แต่ว่าคือผมคิดว่าในมุมนึงเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอย่างนี้แสดงว่าจริงๆแล้วสิ่งมีชีวิตมันก็ไม่ได้หายากในจักรวาลนี้ใช่ ก็ถ้าบนโลกมีบนดาวอังคารมีเรามันอาจจะยังไม่ได้เป็นจำนวนที่เยอะพอที่เราจะสรุปได้ล่ะแต่ว่าความเป็นไปได้ในทางด้านที่ว่าเฮ้ยจริงๆสิ่งมีชีวิตมันไม่ได้หายากมันมากขึ้นปะใช่ไหมใช่ไงใช่อันนั้นคือประเด็นสำคัญใช่ไม่ใช่มีแค่เราเท่านั้น แต่ผมว่ามันเป็นไปได้เลยว่าถ้ามันมีสภาวะใกล้เคียงแล้วมันเคยมีแบคทีเรียไปจุดติดอยู่ที่ดวงไหนสักดวงหนึ่งแล้วมันผ่านมาไปสัก 4,000 ล้านปีมันคงวิวัฒนาการไปเป็นอะไรมากมายก่ายกองไปแล้วแล้วก็อาจจะหักล้างทฤษฎีของคนศาสนาบางกลุ่มนะฮะที่มองว่าพระเจ้าสร้างโลกสร้างมนุษย์ขึ้นมาถ้าเกิดก็จะเปลี่ยนไงก็พระเจ้าก็สร้างโลกสร้างมนุษย์แล้วก็สร้างดาวอังคารแล้วก็สร้างแบคทีเรียด้วย
แล้วก็ยังได้อยู่ แล้วทำไมพระเจ้าไม่สร้างให้ดาวดวงอื่นแบบว่าเฟื่องฟูอุดมสมบูรณ์เหมือนดาวโลกอะทำไมถึงสร้างดวงเดียว ว่า เหนื่อยเหรอ พระเจ้ามีแผนของเขาอยู่แล้ว อ๋อมีแผนนะเราไม่เป็นอาจินไตยนะ เรา เราไม่ เรา สามารถ ไม่สามารถล่วงรู้ได้หรอกว่าแผนของพระเจ้าคืออะไร ถ้าคิดอาจจะเป็นบ้าได้ what สมองมนุษย์ไม่มีทางเข้าใจเหตุผลของพระเจ้า what the hell bro อืม เราเข้ามาในเรื่องของศาสนานิดหนึ่งมีข่าวอัปเดตอาทิตย์นี้เนี่ย ผมว่าหลายคนน่าจะเห็นแล้ว คนที่โดนโจมตีเพ่งเล็งหลุดจากทิศจอร์จมาแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยคนที่อยู่ในเป้าการโจมตีหนักมากๆคือหลวงพ่อคึกฤทธิ์แห่งพุทธวจนะ อืม ผู้ก่อตั้งวัดนาป่าพงตอนนี้เนี่ยขึ้นหลายข่าวหลายสำนักหลายรายการ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะยังสรุปยากว่าเขามีความผิดอะไรยังไงไหมแต่เรียกว่า หลายคนนี่สั่นสะเทือนเพราะว่าพี่ผวงพอจะทราบไหมว่า หลวงพ่อคึกฤทธิ์เนี่ยเคยเป็นอดีตนายทหารเก่ามาก่อนนะ ไม่รู้เลย เคยเห็นหน้าไหมพี่บวงเคยเห็นหน้า หลวงพ่อคึกฤทธิ์ไหม เดี๋ยวต้องลองเสิร์ชดู กดดู คือเขาวัดนาป่าพงนี่มันไอ้วัดท่าไม้อะไรนั่นปะห ไม่ รือ ใช่ ไม่เกี่ยว ไม่ใช่ คือความดังก็คือว่าหลวงพ่อคึกฤทธิ์เป็นคนแรกเลยมั้งที่ เป็นคนทำแบรนด์พุทธวจนะ อ๋อเคยเห็นคนนี้เคยเห็น เอาก็คือดูหน้าเลื่อมใสดู อืม ทรงดีอ่ะแกใช้คำว่าอะไรอ่ะอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็มีกิริยามารยาทที่น่ารัก แล้วไปโดนได้ยังไงอ่ะ คือมันเป็นประเด็นของการโอนเงินไปเพื่อที่จะเปิดอีกสำนักหนึ่งหรือเป็นมูลนิธิที่เยอรมัน แล้วมันไปโดนที่ทางเยอรมันเนี่ยบล็อกเพราะว่าเขากลัวว่ามันเป็นการฟอกเงินหรือผ่องถ่ายเงินอะไรเงี้ยทีนี้ไอตอนโอนกลับเนี่ยเขาไม่ได้โอนเข้าบัญชีวัดนาป่าพงแต่ว่าโอนเข้าบัญชีส่วนตัวของหลวงพ่อคึกฤทธิ์ ทำไมมันเป็นเรื่องของการโอนเงิน มันเป็นเรื่องของการแบบว่าทำความดีผ่านการทำเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นองค์กรในการช่วยเหลือคนอีกแล้วอ่ะ มันมาอีหลอบนี้ตลอดเลย ก็เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันชัดเจนไปกว่าคลิปเซลหรือว่าเส้นการเงินไงที่มึงจะเอาผิดใครสักคนหนึ่งได้ มันต้องมีอะไรที่มันเป็นหลักฐานชัดเจนอ่ะมันเรื่องนี้มันหนีไม่พ้น อืม เรื่องอื่นมันก็พอเวลามันมีทีมันก็จะเป็นเหมือนกับแบบ เป็นแค่ข่าวลือเป็นการแบบซุบซิบนินทา แต่ว่าเส้นเงินเนี่ยมันค่อนข้าง มันมีหลักฐานชัดเจน ดิ้นยากหรือว่าถ้าเกิดว่ามีคลิปแบบเนี่ยผมเห็นข่าวคลิปแบบปี้หมาอะไรเงี้ยอันนี้ชัดเจนคือมึงดิ้นยาก มันเหมือนแบบว่าหำที่โดนกุมหมับเข้าให้แล้วอ่ะมันไปไหนไม่รอดแล้วอ่ะ ถ้าเกิดจะเปรียบเทียบอย่างนั้นก็พอได้ แต่ว่าคือผมไม่รู้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันมีแต่คนเอาประเด็นนี้ขึ้นมาคุยกัน แต่ว่าทางหลวงพ่อก็ยังไม่ได้ชี้แจง ผมว่าเรื่องนี้เนี่ย ความบริสุทธิ์ของหลวงพ่อจะชัดเจนหรือไม่เนี่ย เราต้องใจเย็นนะต้องรอดูก่อนไม่ใช่ว่าเทรนด์ ไม่ใช่จะมาบอกว่าตอนนี้หลวงพ่อทำผิดแล้วอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยพอเทรนด์แครอทมันมาแบบว่าเละเทะไปหมดอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมีใครขึ้นมาเป็นเป้าแล้วเราก็จะแบบด่าสาดเสียเทเสียเนี่ยผมว่าก็อาจจะเป็นการด่วนสรุปเกินไปมันอาจจะไม่แฟร์นะก็ ผมว่าอาจจะต้องรออีกสักอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าคือตอนนี้เนี่ยมันมีคนออกมาเล่นเยอะแล้วพี่บวงอาจารย์ดันไน เขาไปออกโหนกระแสเหรอ เขาไม่ได้ออกโหนกระแสแต่โหนกระแสเนี่ยเอาประเด็นนี้ขึ้นมาพูดแล้วในวันนี้เอาทนายที่เขาเล่นเรื่องนี้เนี่ยเอาหลักฐานที่จะกล่าวหาความผิดเนี่ยขึ้นมาคุยกันแล้วแล้วก็หลวงพ่อคึกฤทธิ์เนี่ยคือต้นแบบหรือเป็นอาจารย์ของอาจารย์เบียร์เลยนะพี่บวงอาจารย์เบียร์คนตื่นทำเนี่ยก็คือต้นแบบมาจากทางสายพุทธวจนะซึ่งประเด็นที่ผมจะชวนคุยเนี่ยจะเป็นเรื่องของพุทธวจนะเฮียพูดยากจังวะพุทธวจนะพี่บงมีความคิดยังไงกับกระแสนี้เพราะว่าบางคนก็มองว่าสาเหตุที่หลวงพ่อคึกฤทธิ์โดนเนี่ยเพราะว่าเขาไปเหมือนไปเหยียบเท้ากับกระแสพุทธสายหลักที่
อิงตามพระไตรปิฎกเอาแบบว่าพระไตรปิฎกปัจจุบันแล้วก็เดินตามเนี่ยหมดแต่ว่าหลวงพ่อคริสต์เป็นคนแรกที่บอกว่าในเนี้ยมันมีข้อมูลอะไรมันเยอะไปหมดเลยเขาต้องการคัดเฉพาะส่วนที่เป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าเท่านั้นอันไหนที่เป็นคำสอนเป็นคำแนะนำของเหล่าสาวกเนี่ยตัดทิ้งไปเหลือแต่ส่วนของคำพูดซึ่งก็คือคำว่าพุทธวจนะนี่แหละแล้วก็มีคนวจ จำนวน นะคือคำพูดพุทธะคือพระพุทธเจ้า พุทธวจนะคือคำพูดของพระพุทธเจ้า ก็ในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนพุทธจำนวนมากก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าสายนี้จะเป็นพุทธแท้ที่แท้จริงวะก็มีการถอดออกมาซึ่งการกำเนิดของพุทธวจนะเนี่ยมันก็ไปทำให้คนที่เป็นพุทธกระแสหลักเนี่ยออกมามีการตีกันคล้ายๆกับศาสนาคริสต์ที่มีคาทอลิกกับโปรเตสแตนต์นึกภาพออกไหมเป็นมีหลายนิกายไม่ค่อยเห็นด้วยกันในบางส่วน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นคำถามที่ผมจะมาถามว่าพี่บวกคิดว่า พุทธวจนะนี่พุทธแท้ในมุมพี่บวกดีไหมมันดีไหมหรือว่ายังไง เอาง่ายๆถ้าผมตอบว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็จะมีคนออกมาบอกว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยอ้วนในมึงวันๆมึงรู้อะไรบ้างเนี่ยนอกจากเกมถ้าผมตอบว่าผมรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็บอกว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยอ้วนในมึงไปศึกษามาหรือยังไอ้ที่มึงพูดน่ะมันผิดถ้าผมบอกว่ามันเป็นของแท้มันก็จะถามว่าเฮ้ยแล้วมึงรู้ได้ไงว่าไหนเป็นของแท้โดนหมดมึงตอนไหนมึงก็โดนทุกอันพี่บวงก็ช่างแม่งมันทั้งขึ้นทั้งล่องช่างแม่งให้แม่งด่าไปสัตว์สรุปก็คือคนที่มาพูดแบบนี้ก็คือมึงปัญญาอ่อนก็หลายรอบแล้วไอคนที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยมึงรู้อะไรแล้วบ้างวันผมก็พูดไปหลายรอบแล้วตั้งแต่เอพิโซดที่แล้วตั้งแต่2 เอพิโซดที่แล้วก็ถ้าผมไม่รู้แล้วคุณรู้ คุณก็บอกมาสิว่าคุณรู้อะไรคุณมาบอกว่าผมไม่รู้แล้วคุณก็เช็ดตูดแล้วคุณก็ไปแล้วใครมันจะไปรู้อะไรเพิ่มมันก็ไม่มีใครรู้อะไรเพิ่มใช่ไงแล้วถ้าสมมุติว่าผมรู้แล้วคุณบอกว่าสิ่งที่ผมรู้มันไม่จริงให้ผมไปศึกษาเพิ่มแล้วผมไปศึกษาเพิ่มที่ไหนคุณก็บอกมาสิมันก็ไปจบอีหลอบเดิมก็คือคุณรู้อะไรคุณก็บอกมาสิมันเป็นเรื่องยากเหรอกับการที่แบบว่าคุณรู้แล้วคุณจะบอกคุณจะแชร์ทำไมคุณต้องกักคือคนไทยด้วยกันมันต้องกักเหรอว่าแบบกูรู้นะมึงไม่รู้กูไม่บอกมึงหรอกมึงก็ไม่รู้ต่อไปแต่กูบอกให้มึงรู้เฉยๆว่ามึงไม่รู้กูรู้เฮ้ยคือก็กักเหรอน้องอันนี้คือสิ่งที่งงคนกักมันเยอะคนกักมันเยอะแต่ว่าถ้าเอาถึงเรื่องพุทธวจนะเนี่ยพุทธวจนะคือผมเนี่ยก็เคยได้ยินตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วจนโตมาก็ได้ยินประปรายจนมาเจอตอนที่อาจารย์เบียร์เป็นกระแสแหละก็เหมือนอย่างที่พี่บิ๊กบอกก็คืออาจารย์เบียร์เขาก็เคยมีพูดว่าตัวเขาเองเนี่ยก็คือเหมือนเลื่อมใสในแนวของพุทธวจนะใช่ไหมใช่ซึ่งส่วนตัวผมไม่ได้เคยไปศึกษาผมไม่ได้รู้ผมก็ไม่รู้ว่ามันดีไม่ดีอะไรยังไงแต่ว่าประเด็นตะเกียมันมีเรื่องที่น่าสนใจนะก็คือที่พี่บิ๊กบอกว่าเขาโอนเงินไปจะไปเปิดมูลนิธิเหรอที่เยอรมันแล้วที่เยอรมันไม่รับแล้วเขาโอนกลับมาอันนี้เนี่ยในข่าวมันได้มีพูดถึงจำนวนเงินไหมว่ามันจำนวนเท่าไหร่12 ล้านโดยประมาณอันนี้คืออย่างแรกแล้วก็อย่างที่สองก็คือโอนกลับเข้ามาให้กับบัญชีธนาคารส่วนตัวของพระอาจารย์คึกฤทธิ์เหรอใช่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะทำไมคือผมที่ไม่ใช่คนพุทธเนี่ยก็ยังรู้เลยว่าชาวพุทธเนี่ยกฎของพระสงฆ์ก็คือเขาห้ามถือเงินเขาห้ามเก็บเงินแต่ทำไมพระสงฆ์เปิดบัญชีธนาคารได้วะคือที่ผมพยายามฟังเนี่ยแล้วท่านมหาหมีเนี่ยก็มาอธิบายว่าเงินบริจาคทำบุญเนี่ยมันมี2 ส่วนมันมีเงินที่บริจาคเข้าวัดกับบริจาคเป็นทรัพย์ส่วนตัวซึ่งมันไม่ผิดกฎแต่ว่าแค่ให้มึงไม่จับเงินแต่ว่าพระสามารถมีกระเป๋าแยกได้อันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ผมฟังมาว่าจริงๆแล้วพระมีพ็อกเก็ตมันนี่ได้เพียงแต่ว่ามึงห้ามจับเฉยใช่ไหมพี่บุ๋เคยได้ยินไหมอันเนี้ยถูกไหมผมพูดถูกไหมทางบ้านผมไม่ได้จะเถียงกันนะว่าพี่บิ๊กพูดผิดแต่คำถามผมคือมันสมควรไหมมันไม่ขัดแย้งกันเองเหรอไม่ต้องเอาเรื่องกฎหมายคือศาสนาสอนว่ามึงห้ามจับเงินนะมึงต้องละแต่ว่ามึงมีอะไรเอาไว้ใส่เงินได้นะ
เอาแค่เนี้ยไม่ต้องเอาเรื่องอื่นเลย ไม่ต้องเอาเรื่องกฎหมายไม่ต้องเอาเรื่องอะไรเลย คือแบบว่าถ้าคุณมีสมองเนี่ย คุณลองใช้สมองของคุณคิดดูว่าเฮ้ยมันสมเหตุสมผลไหม คือมึงควรจะละทางโลกแล้วแต่ว่ามึงยังมีพ็อกเก็ตมันนี่ไม่ได้ เออ ไม่ คือยังไงคือแบบว่าเฮ้ยผมจะไม่จับเงินนะแต่ว่าอ๋อคุณมีเงินเหรอเอาคุณเอามาวางไว้ตรงนี้ผมนั่งมอง ไม่จับผมไม่จับ เป็นกระเป๋าผม แต่ผมไม่จับ แต่เป็นกระเป๋าผมอันนี้เงินของผมนะ คุณก็จับไม่ได้เหมือนกัน เงินของผมเพราะคุณให้ผมแล้วผมมองแต่ผมไม่จับ แปลกไหมอันนี้แปลกไหมมันยังไงอ่ะอันนี้พุทธวจนะไหมอันนี้คำพูดของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่า ก็ห้ามจับเงิน แต่ว่าคุณเป็นเจ้าของคำพูดพระพุทธเจ้าอาดา นี่ไงมันก็ น่าสงสัยไหม มันน่าสงสัยเยอะมาก ในหลาย ๆ มุมนะ แล้วก็ผมก็มานั่งคิดว่า โอเค ในพุทธกระแสหลักของเมืองไทยเนี่ย อันนี้แน่นอนคุยกันหลายรอบแล้วปัญหาเยอะชิบหาย มีแต่จุดโหว่มีแต่คำถามที่มันดูไม่สมเหตุสมผล แล้วการเกิดขึ้นของพุทธวจนะเนี่ย มันซ่อมส่วนที่ผิดพลาดหรือเปล่าในมุมผมอะผมก็ไม่ได้คิดว่ามันซ่อมขนาดนั้น คืออันนี้ผมไม่รู้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่า 3,300 ท่านตอนนี้เนี่ย มีสายพุทธวจนะไหมมีไหมแสดงตัวหน่อยมีใครที่เป็นเริ่มสายมาทางพุทธวจนะไหมมีไหมตะกี้มีคนโดเข้ามาพี่บิ๊ก40 บาทคำถามน่าสนใจมากพี่บอกว่ามาถ้าพระไม่สบายใครจ่ายวัดเหรอถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าเรื่องเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องปกติ แล้วคุณก็พยายามไม่ยึดติดคุณจะไปสนที่อะไรว่าใครจะจ่ายคุณไม่สบายคุณก็ตายปล่อยตายอ่ะคุณสนที่อะไรอ่ะก็เกิดแก่เจ็บตายอ่ะวัฏจักรคุณจะหลุดพ้นอ่ะคุณจะต้องมาสนใจสุขภาพร่างกายเหรอมันอย่างงี้มันปล่อยวายยังไงน่าคิดนะคุณบอกว่าปล่อยวางแต่แบบเฮ้ยมึงจะปล่อยกูตายเหรอเอ้าก็มึงบอกมึงจะปล่อยวางมึงจะละทางโลกสรุปมึงยังไงวะมึงก็ให้กูละทางโลกแต่มึงอย่าปล่อยกูตายนะเว้ยมึงต้องพากูไปโรงพยาบาลเอ้าเขาอาจจะมองผมช่วยคนพูดก่อนพวกก็อาจจะบอกประมาณว่ามันไม่ใช่ปล่อยวางแบบไม่คิดสมองมึงเบลอไปเลยก็คือมึงก็แก้ปัญหาไปตามอาการเพียงแต่ว่ามีแนวความคิดว่าเราไม่ต้องไปเป็นทุกข์กับความเจ็บไม่ต้องไปเป็นทุกข์กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นว่ามึงจะต้องตายแต่ว่าเมื่อเจ็บป่วยก็ต้องรักษามันต้องสมเหตุสมผลแบบนี้พี่บวงก็คือถ้าสมมุติว่าพระเจ็บพระบอกโอ้ยปวดท้องสงสัยจะแบบอะไรลิ้นสีดวงแตกอะปวดตูดอะโอ้อย่าไปใส่ใจกับความเจ็บแต่ว่าอาตมาขอยาแก้เจ็บหน่อยได้ไหมเนี่ยยาแก้ปวดมันก็ต้องรักษาไปตามอาการไม่ใช่มันจะเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าเคยค้นพบเหมือนกันว่าการทรมานตัวเองมันไม่ได้เป็นหนทางในการดับทุกข์มันก็จะมีวิธีการแต่ถ้าสมมติว่าอยู่ๆมึงป่วยขึ้นมามึงไม่ได้ทรมานตัวเองนุ้ยมึงไม่ได้ไปหาเรื่องเจ็บป่วยอะแต่ว่ามันก็เป็นไปตามกระบวนการของธรรมชาติอ่ะมันสัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรมอยู่ๆมึงป่วยอ่ะป่วยก็รักษาไงมันก็เป็นธรรมดาพี่บวงขอบคุณMorning Star นะฮะ Realist จริงๆชนแครอทแล้ว1จอมันบอคืออะไรวะไม่มันเป็นคำถามไงแล้วผมว่ามันเป็นคำถามที่สมเหตุสมผลนะถามได้ในเมื่อคุณบอกว่าคุณจะปล่อยคุณจะละทุกอย่างแล้วมันยังไงอ่ะมันก็อันนี้เป็นอีกเรื่องนึงนะตอนที่นั่งสมาธิอ่ะทำไมผมไปฝึกนั่งสมาธิแล้วผมก็บอกว่าผมนั่งแล้วผมปวดหลังผมนั่งแล้วผมเจ็บขาผมนั่งแล้วผมเป็นเหน็บเขาบอกว่าก็ต้องกำหนดลมหายใจแล้วก็อดทนสมาธิไงสมาธิใช้แบบจิตอยู่เหนือร่างกายต้องตั้งสมาธิให้เราไม่สนใจความเจ็บป่วยก็ถ้าสมมุติว่าคุณลิ้นสีดวงแตกคุณสามารถใช้สมาธิเพื่อตั้งสมาธิ
จิตอยู่เหนือร่างกายได้ไหมใจเป็นนายกายเป็นบ่าวแบบนี้ได้ไหมก็ตั้งสมาธิให้เราไม่ต้องไปจดจ่ออยู่กับความเจ็บปวด แต่ว่าก็ต้องไปผ่าด้วย มันต้องแก้2ทางแบบนี้ได้ไหมพี่บวงสมเหตุสมผลไหมก็ make sense นะซึ่งตะกี้นี้ที่เขาถามว่าใครจ่ายเอาตรงๆนะสมมุติคุณมีเงินหมุนเวียนในมูลนิธิที่สามารถโอนเงินเป็นยอด12 ล้านได้อะต่อให้เงินนั้นแม่งไม่ใช่ของคุณนะแต่แม่งเป็นมูลนิธิในวัดอะผมว่ายังไงคุณก็สบายไปทั้งชาติก็คือวัดก็ต้องจ่ายไงเหมือนที่ผมบอกตอนแรกมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นใช่ปะล่ะก็เป็นเหมือนกับมึงเป็นพนักงานบริษัทก็มีสวัสดิการของที่ทำงานก็ต้องดูแลค่าใช้จ่ายผมว่ามันก็ควรจะเป็นแบบนั้นมากกว่าที่พระจะมี pocket money ผมคิดว่ามันยังดีกว่าได้ไหมแต่คำถามเรื่องพุทธวจนะที่ผมสงสัยเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมคิดถูกไหมทางบ้านกับพี่บุ๋มต้องช่วยผมตอบคือผมว่าคนพุทธทุกคนน่าจะเห็นด้วยกับการไม่ยึดติดตัวบุคคลแต่ว่าให้ดูไปที่หลักธรรมคำสอนหรือความหมายของคำสอนนั้นๆว่าเราเอามาปรับใช้ได้มากน้อยแค่ไหนถูกต้องไหมอันนี้เห็นด้วยไหมอันนี้ผมเห็นด้วยผมสนับสนุนเราไม่ควรยึดติดตัวบุคคลถูกต้องแล้วเราควรจะยึดติดที่ไอเดียที่ความคิดแล้วการที่มีกระแสพุทธวจนะเนี่ยก็คือมึงไม่สนใจคำพูดของคนอื่นเลยของสาวกคนอื่นเลยมึงเอาแค่คำพูดของพระพุทธเจ้าอย่างเดียวอันนี้ถือว่ายึดติดตัวบุคคลไหมพี่บงก็มันเป็นไอเดียที่มาจากพระพุทธเจ้าเหรอแต่ผมว่ามันก็ไม่นับนะก็คือมันต้องดูว่าไอ้คำพูดของพระพุทธเจ้าพูดอะไรบ้างซึ่งจริงๆมันก็เป็นไอเดียที่ใครมันก็พูดได้ไงเพียงแต่ว่าพระพุทธเจ้าอาจจะพูดมาแล้วเขาก็เลยใช้ชื่อว่าโอเคอันนี้มันคือพุทธวจนะนะแต่จริงๆมันก็คือไอเดียมันไม่ได้เป็นการยึดติดหรือเปล่าแบบนี้ได้ไหมถ้าไม่ยึดติดทำไมไม่ใช้พระไตรปิฎกเหมือนเดิมก็คือมีของพระพุทธเจ้าด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อันไหนของพระสาวกมึงก็ฟังด้วยไงก็เอามาปรับใช้คือในมุมของคนนอกศาสนาอย่างผมเนี่ยผมคิดว่าไม่ว่ามันจะเป็นคำพูดของใครเนี่ยมันก็ต้องกั่นกรองแล้วก็ต้องรับฟังให้หมดไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าหรือว่าเป็นสาวกหรือว่าจะเป็นพระเยซูเป็นศาสนาคริสต์เป็นนบีมูฮัมหมัดอะไรอย่างเงี้ยก็คือมึงก็ฟังได้หมดไงแล้วมึงก็เอามากั่นกรองว่ามึงจะเอาไปใช้อันไหนแต่การที่มึงแบบว่าเฮ้ยเราไม่เอาสายหลักแล้วเราเอาแค่ต้องเป็นคำพูดพระพุทธเจ้าอย่างเดียวซึ่งมึงก็วัดไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เขียนอยู่ในพระไตรปิฎกแล้วมึงจะมาคัดเอาออกก็เป็นสิ่งที่พระสาวกเป็นคนเขียนอยู่ดีคือจำพระพุทธเจ้ามาจำมา500 ปีบอกต่อกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วแล้วก็เป็นพระสาวกมาเขียนแล้วมันสำหรับกูมันดูงงไงกูเลยไม่รู้ว่ามันจะต้องคิดยังไงให้มันสมเหตุสมผลเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะว่าแล้วชัวร์ได้ไงว่าสุดท้ายอันไหนเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วคือในเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจผิดหรือเปล่านะสาวกพุทธวจนะอย่าว่าผมนะเพียงแต่ว่ามันเหมือนกับกลายเป็นว่าพอมันเกิดกระแสนี้เนี่ยคนที่จะเป็นคนการันตีเลยว่าอะไรคือพุทธวจนะคืออันไหนที่หลวงพ่อคึกฤทธิ์ยืนยันก็คือเหมือนตัวเองเป็นอีกหนึ่งเมสเซนเจอร์ว่าผ่านไปทางผมเนี่ยอันนี้แหละคือพุทธวจนะซึ่งมันไม่ใช่คึกฤทธิ์วจนะแล้วเหรอถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ดูงงไงไอ้เชี่ยคือกูงงไว้ว่ามันเป็นอีกสายหนึ่งของพุทธที่มันเหมือนอัปเกรดแล้วเหรอหรือมันเป็นอีกหนึ่งอคติที่ยังวนอยู่ในเรื่องเดิมๆของศาสนาพุทธอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ผมแค่คิดว่าแน่นอนในพระไตรปิฎกมีส่วนที่ดีอันนี้คุยกันมาหลายรอบแล้วแต่ว่าส่วนที่น่าตั้งคำถามก็เยอะแต่ผมก็ยังคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือมึงเอาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมาประมวลแล้วก็ดูว่าอันไหนเราเอาไปใช้ได้อันไหนเราเอาไปใช้ไม่ได้อันไหนไม่จริงซึ่งนั่นหมายความว่ามันไม่จำเป็นจะต้องมีสายพุทธวจนะที่มึงจะเอาเฉพาะคำพูดของพระพุทธเจ้าที่มึงพิสูจน์ไม่ได้ด้วยซ้ำมายึดว่าอันนี้ของแท้อันนี้ของแท้มันก็ดูแปลกๆสำหรับกูคือถ้าจะให้ดีที่สุดคุณก็แค่แบบว่าไปดูว่าในพุทธวจนะเขาสอนอะไรคุณก็ฟังมาแล้วคุณก็มาวิเคราะห์ในหัวคุณก่อน
ว่าอันไหนมันเป็นเหตุเป็นผลอันไหนมันดูมันไม่น่าใช่นะแล้วอันไหนที่มันดีที่มันเป็นเหตุเป็นผลคุณก็นำมาปรับใช้ เหมือนกันกับแบบว่าหลักการคำสอนของพุทธนิกายอื่น คือคุณก็ไปฟังมา แล้วคุณก็โอเค อันไหนมันดีมันสมเหตุสมผลก็นำมาปรับใช้ อะไรแบบนั้นแหละ ผมว่า มันก็น่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดนะ ก็ แล้วมันก็ดูจะเป็นทางสายกลางด้วย ก็คือเราก็ไม่ได้ไปทางใดทางหนึ่งอ่ะ เราก็แบบว่าเอาหลายๆอันมายำรวมๆกัน สรุปไอ้คำว่าไอ้ทางสายกลางนี่มันเป็นคำสอนพุทธว่าพี่บวง ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมไม่ค่อยได้ยินคนพูดเรื่องนี้นะเท่าไหร่ แต่เมื่อก่อนเราจะได้ยินใช่ไหมตั้งแต่เด็กๆว่าแบบไม่ตึงไปไม่หย่อนไปเป็นทางสายกลาง เป็นคำสอนของศาสนาพุทธ แต่ผมเคยไปพิมพ์เรื่องนี้ว่าผมชอบแนวคิดนี้นะแล้วก็มีคนพูดแท้นะมาพิมพ์บอกว่าอีกแล้วไอ้จมูกใหญ่มึงไม่ศึกษาแล้วศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้ยึดทางสายกลาง สอนเรื่องต้นเหตุของทุกการอะไรพวกนี้1 2 3 4มีชื่อบาลีสันสกฤตอะไรเงี้ยผมก็เลยเฮียงงไปหมดพูดเฮียอะไรก็โดนด่าหมดมันคือกูไม่ใช่ของแท้ไงทุกบอกจีนแดงนะ มาจากมองโกลขอบคุณคุณ Morning Star นะฮะ200นะฮะถ้าหน้าที่พระคือการเผยแพร่ศาสนาการไม่รักษาตนเองจนปล่อยตายถือว่าขัดหลักพระศาสนาไหมพระตายหมดก็ไม่มีคนชวนเข้าดิศาสนาก็หายงั้นมีพระไว้ทำไมไม่ใช่เผยแพร่ให้ศาสนาดำรงอยู่เหรอนี่พี่บวงโดนพระไม่ได้มีไว้เผยแพร่ไม่ใช่ครับพระมีไว้ทำอะไรหน้าที่พระไม่ได้เป็นการเผยแพร่ศาสนาเอาหน้าที่พระคืออะไรพี่บวงพระคือศึกษาศาสนาไม่ใช่เหรอแล้วก็พยายามหาทางหลุดพ้นอันนี้ผมไม่รู้ไงผมว่ามันก็เป็นหนึ่งในบทบาทหน้าที่เขาด้วยหรือเปล่าที่มึงต้องทำนุบำรุงแล้วก็ส่งต่อให้กับมวลมนุษยชาติไม่น่าใช่นะเว้ยนี่ผมไม่แน่ใจแล้วแต่ผมก็ได้ยินมาว่ามันก็เป็นแล้วงี้พระที่อยู่ในป่าอย่างงี้ไม่เจอใครไปปักกฎในป่าอย่างงี้ไม่ใช่พระเหรอพระปฏิบัติเนี่ยมึงไม่เผยแพร่ศาสนานะเห็นกับตัวนี่กักนะโอ้โหพวกพระสายป่าแบบไอ้ที่เขาบอกพระของแท้อะไรเงี้ยสายอยู่ในป่าไปปักกฎในป่านี่โอ้โหเจองูเจอเสือไม่เป็นไรเพราะว่ามีบารมีคุ้มครองจริงๆมึงกักเหรอพวกนี้อาจจะไปสอนกระลอกก็ได้พี่วงเหรอได้ไหมล่ะก็จริงนะเพราะว่าปกติพระในเมืองเขาก็สอนคนแล้วไม่มีใครไปสอนสัตว์แบ่งหน้าที่กันไปเลยขอบคุณคุณวาเลนอะไรเนี่ยผมไม่เห็นชื่อนะ100 บาทฮะพระไตรปิฎกเกิดหลังพระพุทธเจ้าเกือบ500 ปีจำมาปากต่อปากบิดมาไม่รู้กี่รอบจะรู้ได้ไงอันไหนจริงไม่จริงมันก็เป็นในเรื่องที่พิสูจน์ยากเองมันก็เลยเป็นแนวมันจะเรียกว่านิกายมันก็ไม่ถูกนะมันก็แค่ว่าเป็นการคัดมาซึ่งมันเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมมันถึงมีคนจ้องจะล้มพระคฤฤทธิ์เยอะพี่บวงเพราะว่าเหมือนพระคฤฤทธิ์ไปปฏิเสธว่าคุณไม่ต้องยึดถือพระไตรปิฎกทั้งเล่มก็ได้มันก็มีบางคนก็มองว่าเฮ้ยคุณโจมตีพระคฤฤทธิ์หรือเปล่าพวกพุทธสายหลักพวกนี้มันก็เป็นดราม่าในวงการศาสนามันถึงเป็นประเด็นขึ้นมาอันนี้นะก็เรียกว่าเป็นคำถามแล้วกันผมก็ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีอะไรยังไงนะเพียงแต่ผมแค่คิดว่าในมุมของคนนอกศาสนามันดูเหมือนเป็นการยึดติดยังคงเป็นการยึดติดในตัวบุคคลใช่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนตั้งคำถามให้คิดกันสนุกแล้วกันแต่ที่เป็นข่าวดีเลยพี่บวงนี่ผมจะออกจากพุทธวจนะแล้วนะอันนี้เป็นข่าวดีมากเลยเชี่ยพี่บวงคือการได้แสงและก็ดับแสงไปในเวลาเดียวกันของ1 ใน 4จักรพรรดิของแกรนด์ไลน์และเรดไลน์ใครจักรพรรดิพี่บวงรู้จักจักรพรรดิป่ะเคยได้ยินชื่อเชี่ยนี่เป็น1 ในไม่เคยจริงๆไม่เคยแต่ว่าตอบไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวบอกว่าไอ้บวงมึงรู้อะไรบ้างก็เลยต้องตอบไม่เคยได้ยินชื่อพี่บวงเคยเห็นหน้าจักรพรรดิองค์นี้หรือเปล่าเคยเห็นหน้าเมื่อ2 วันที่แล้วเพราะไปดูรายการโหนกระแสพี่บวงดูเหรอเนี่ยดูเป็นไงบ้างพี่บวงเห็นหน้าตอนที่ดูนี่แหละก่อนหน้านี้ไม่เคยพี่บวงมีความคิดไงกับ
1 ใน 4 จักรพรรดิแห่งแกรนด์ไลน์มั้ง เขาเป็นตัวอะไร ก็เป็น ทำไมแบบว่า หน้าหน้าเขามันค่อยๆยื่นแหลมออกมาเรื่อย อาจจะเป็นบา ๆ กิ มันเป็นเทรนด์เหรออ๋อ crossover ระหว่างวันพี e กับบากิอะ คือผมอ่ะ เห็นคุณเอจักรพรรดิมันนานมากพี่ผมเห็นมาแบบว่าหลายปีแล้วตั้งแต่ตอนที่เขายังขายสบู่อยู่อะตอนนั้นที่เขายังไม่เป็นอาจารย์อะแล้วพอเขาเริ่มเข้ามาเป็นสายเวทเนี่ย ผมก็คิดในใจอย่างเดียว ผมก็ไม่ได้พูดอะไรไงแต่ในใจผมคือแบบเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยคนไทย สัตว์เล่น แม่งหลอกกันอีกแล้วแล้วในช่วงเวลาหลายปีที่ผมย้ายมาอยู่ไต้หวันเนี่ย ผมก็ไม่ได้ตาม แล้วผมมาตามอีกทีนึงเนี่ย คือก่อนที่จะไปเป็นข่าว ผมไปบังเอิญเห็นคลิปเขาคือตอนนี้นี่ยิ่งใหญ่แล้วพี่บวงไอ้สัตว์คือ มีสัญลักษณ์โลโก้ที่คล้ายๆ แบบว่าคนชนชั้นสูง มีเอาคนมีปูพรมแดงคนมากราบไหว้มึงเป็นเทพ มีคนแบบมีสนมรับใช้ที่อะไรจริงจังแบบซีเรียสอ่ะ แล้วก็คือกูดูทรงแล้วเนี่ยจากผู้ติดตามประมาณ 2.5 ล้านในปัจจุบัน โอ้โห กูไม่รู้เลยว่าฟาดเงินไปเท่าไหร่ แล้วพอสุดท้ายมันเป็นมีคนมาเล่นประเด็นของคุณเอจักรพรรดิเนี่ย ผมรู้สึกดีใจนะว่าไอ้เหี้ยสุดท้ายยี่นี่โดนแล้ว พี่บิ๊กได้ดูโหนกระแสตอนที่คุณเอจักรพันธ์เขามาออกปะ กูตั้งใจดูเลยของไอ้คนเนี้ยเชี่ย คือในมุมนึงเนี่ย กูรู้สึกว่า คนนี้เนี่ยเป็นงานนะ เป็นงานยังไงพี่บ่วง จากที่แบบว่าดูหลายๆคนมาออกอ่ะ คนเนี้ยตอบดูแบบว่า ใช้สมองตอบอ่ะ เหรอพี่บ่วงโอ้ กูไม่ได้จะบอกว่าเขาตอบดีนะ อ่า แต่มันเหมือนแบบ มึงลองนึกภาพว่า มึงกำลังจะโดนจับแล้วอะตำรวจแม่งมาไล่ตัวมึงแล้วอะ แต่ว่าตอนที่ตำรวจสอบปากคำอะมึงตอบแบบว่าตำรวจแม่งเอาผิดมึงไม่ได้อะนึกออกปะคือมันคือในมุมหนึงก็ต้องยกให้ว่าเฮ้ยเขาเก่งนะ ใช่คือ ใช่ไหมแต่ไม่ได้จะบอกว่าเขาเป็นคนบริสุทธิ์แยกกันก่อน อ่ะไม่ได้กู ไอ้บริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ยังไม่รู้ แน่นอน อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ผมเห็นด้วยที่ว่าเขาเป็นคนมีความสามารถอันนี้ผมไม่เถียง ผมว่าเขาเก่งเลยแหละแต่ว่าก็อย่างที่พี่ดุมบอกคือเขาเป็นนักขาย แล้ววิธีการพูดเขาอะเหมือนถ้าเกิดว่ามึงไปซื้อรถสักคันหนึ่งไปโชว์รูมแล้วมึงคุยกับเซลล์ขายรถอะมันก็จะคุยประมาณนี้แหละก็คือมารยาทดีตอบคำถามชัดเจนแล้วก็ดูซอฟไม่มีข้อเสียคือ ถ้าเป็นข้อเสียก็จะเลี่ยงไปอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ามันก็นี่แหละความสามารถเขาตรงเนี้ยมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เขาสามารถดึงดูดคนมาอยู่ในลัทธิเขาได้โอ้โหเป็นลัทธิพราหมณ์ฮินดูโอ้โหจุดธูปพ่นไฟเฮียอะไรมั่วซั่วไปหมดแล้วคนก็กราบไหว้บูชา แล้วก็เป็นหนึ่งในวิธีการหาเงินที่เรียกว่าฝากดวง เอาชื่อพี่บวงเนี่ยเขียนชัยธวัฒน์พิเชษสิริพรใส่เข้าไปในหลอด แล้วพี่บวงก็ส่งหลอดไปให้เขาแล้วเขาจะเอาหลอดมึงเนี่ยไปที่อินเดียไปทำพิธีแล้วดวงมึงก็จะขึ้นปับแล้วค่าฝากดวงคือ299อันนี้คือแพ็กเกจแบบพวกกระจอกพวกแบบคนชนชั้นต่ำแต่ถ้าเกิดว่ามึงเป็นชนชั้นกลางอยู่ที่999 บาทต่อเดือนแต่ถ้ามึงมีตังค์นี่9,999 บาทโอ้โหเฮี้ยสำหรับกูนี่คือมิจฉาชีพสำหรับกูอ่ะเพราะว่ามันพิสูจน์ไม่ได้แน่นอนว่าเงินที่มึงแลกไปมึงได้อะไรกลับมา แต่ว่าโอเค เรื่องของความเชื่อคนที่มันชอบก็เชื่อมึงอยากจะเสียตังค์นะก็ทำไป แต่ทีนี้ประเด็นที่ผมอยากจะพูดก็คือ คนจำนวนมากก็บอกว่าเฮ้ยเขามารยาทดีนะพูดจาดีนะน่ารักนะแต่ว่าถ้ามันเป็นมิจฉาชีพอะแล้วมันพูดจากับมึงดีอะมันสมควรได้รับการอภัยจากสังคมเหรอคำถามของผมก็คือเหมือนกับว่าผมเป็นสแกมเมอร์แล้วผมคุยกับพี่บวงดีผมมาหลอกเงินพ่อพี่บวงไป9 ล้านอะไรเงี้ยแต่พอพี่บวงพูดกับผมมาผมก็แบบครับผมทำผิดพลาดไปอะไรเงี้ยก็คือต่อให้กูจะพูดจาดียังไงอ่ะคนไม่ดีมันก็คือคนไม่ดีป่ะวะแต่กูกลายเป็นว่าสังคมมันดูให้อภัยกับคนนี้นะอะไรเงี้ยก็สังคมเป็นแบบนั้นอ่ะก็ตามสเต็ปแล้วจุดที่กูคิดว่าที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือตอนสุดท้ายตอนที่พี่หนุ่มถามว่าต่อไปนี้จะเป็นอาจารย์เออีกมั้ยเนี่ยต่อไปนี้จะพ่นไฟผึบๆแล้ว
ตลอดระยะเวลารายการ2 ชั่วโมงเนี่ยคือโดนพี่หนุ่มจี้ไปแต่พี่หนุ่มเขาจี้แบบซอฟๆนะแต่พอโดนจี้ไปทั้งรายการแล้วให้รู้ว่าถ้าเกิดว่ามึงไม่หยุดนะ มึงโดนนะอะไรเงี้ยอาจารย์เอก็คือแบบว่าไม่เป็นแล้วครับผมไม่เป็นอาจารย์แล้วครับพรุ่งนี้ผมกลับไปขายสบู่ ไอ้เฮียนะมึงเป็นลูกศิษย์อ่ะมึงดูอยู่แล้วก็แบบอ้าวไอ้เฮียอาจารย์ไอ้สัตว์แล้วที่ผ่านมาคือเฮียอะไรเนี่ยวันนี้มึงเลิกแล้วเหรอคือมึงโดนจี้เพราะมึงเลิกเลยมันก็มันไม่ ก็ มี ได้ อะไร ดวงไปแล้วไง อ้าวแล้วถ้าเกิดว่ามึงเป็นของจริงก็ต้องยืนยันเดแบบหมอบีเขายืนยันหนักแน่นต่อไปก็นี่ก็ผมบ้าผีมันทำไมก็ผมทำได้อ่ะหรือว่าเจนยานทิพย์ก็แบบเอา ใช่เหรอหมอบีเขาบอกว่าเขาไม่มีพลังนะ ไอ้ ตอน เชี่ ไป ย ออกรายการพี่หนุ่มเขาบอกว่าเขาไม่มีพลังนะ มันก็แล้วแต่รายการที่โดนจี้ก็ไม่มีอีกรายการหนึ่งก็มีไงมันก็สลับไปสลับมาไง คือผมคิดว่า กรณีของเอจักรพรรดิเนี่ยอย่างที่ทนายหรือว่าเจ้าหน้าที่ทางศาสนพุทธก็บอกแล้วว่า มันเล่นยาก เพราะว่าเขาไม่ได้อิงกับศาสนาพุทธแล้วในเมืองไทยอ่ะมันมีกฎครอบคลุมอยู่แค่ในวงของศาสนาพุทธแต่ถ้าเกิดมันเป็นความเชื่ออื่นก็คือปล่อยฟรีแต่กูคิดว่ามันไม่สมควรที่เขาสามารถหากินมาหลายปีแบบมึงนึกภาพไม่ออกเลยว่าเงินเนี่ยเข้าไปเท่าไหร่แต่ว่ามึงไม่สามารถตรวจสอบเอาผิดอะไรได้เลย ก็คือเอาง่ายๆตอนต้นรายการเขายังบอกเลยว่าเขาจ่ายเงินให้ทนายตั้มเดือนละ100,000น่ะ 100,000 กว่า จ่ายจนแบบว่าทนายตั้มแม่งเข้าคุกไปแล้วอ่ะ เชี่ย ไม่รู้จ่ายให้ใครก็ยังจ่ายแบบไม่ต้องคิดอะ เออ คิดว่าคนที่แบบว่ามึงเอาเงินไปเดือนละ100,000แบบไปเรื่อยๆไม่มีหาอะไรเกิดขึ้นอ่ะแม่งจ่ายได้อะแม่งต้องรายได้เท่าไหร่ คือถ้าสังคมไม่สามารถเอาผิดคนแบบนี้ได้เนี่ย อีกหน่อยพวกสายผู้วิเศษก็จะยิ่งออกมาจากศาสนาพุทธแล้วก็ไปอยู่กับไอ้พวกนี้แล้วก็ทำกันมากขึ้น เพราะว่ากฎหมายหรือข้อบังคับทางพุทธเอาผิดเขาไม่ได้แล้ว มันก็เป็นช่องทางให้คนเห็นไงว่าเอาเฮียมันดูความรวยของเอจักรพรรดิอะไรอย่างงี้นะ คือตอนแรกอะเขามีมุมที่ว่าเฮ้ยคุณไปโฆษณาว่ามาฝากดวงกับคุณแล้วคุณจะได้โชคได้ลาภอะไรอย่างนี้อันนี้ถือเป็นแบบว่าความผิดได้ไหมอะไรเงี้ยกูจำได้ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่พี่หนุ่มพูดกับ อ่าม หาหมี แต่ ก็เหมือนว่ามันสุดท้ายมันก็ไม่น่าได้ปะ ใช่เพราะว่ามันจะเอา ดูทรงมันไม่น่าได้ มันเอาผิดได้ถ้ามันมีผู้เสียหาย มันเป็นความผิดของบุคคลต่อบุคคล แต่มันคนละกรณีกับไอ้ของอย่างกรณีอย่าง ความผิดของพระความผิดของวัดพวกเนี้ยรัฐมันสามารถเล่นเองได้เลย เพราะว่าศาสนาพุทธมันเป็นส่วนหนึ่งของรัฐ แล้วการที่มึงทำผิดแบบนี้มันก็เป็นเหมือนอาญาแผ่นดินเนี่ยทีนี้พอมึงไม่มีคนออกมา ถ้ามันมีคนที่เคยฝากดวงรายเดือนงี้นะแล้วมึงรู้สึกว่าไอสัตว์มึงหลอกกูมึงพิสูจน์อะไรนี้ไม่ได้นะแล้วไปฟ้องกูว่าไงก็ชนะ แต่ว่ามันจะมีไหมมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งไงซึ่ง เนี่ยมันเป็นคนฉลาดแกมโกงไงก็คือ มึงหลอกแดกกับคนที่ทั้งเปราะบางและอ่อนแอ ต่อให้มึงแพ้มึงผิดนะมึงก็ไม่กล้าที่จะสู้ด้วยซ้ำมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้ เชี่ยแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการปลอมเป็นชนชั้นสูง เรียกตัวเองว่าเป็นจักรพรรดิแต่งตัวเดินใส่ชุดเหมือนเป็นเหมือนเจ้าอะไรประมาณนี้ซึ่งเราก็เคยเห็นแล้วว่า ในการชุมนุมของน้องๆที่ผ่านมามีการแต่งตัวเหมือนคล้ายๆแบบเป็นคนชนชั้นสูงเป็นเจ้า หรือว่ามัมดิวที่ต้องลี้ภัยไปต่างประเทศเนี่ยก็โดนประเด็นของการใส่ชุดใกล้เคียง ผมไม่เห็นด้วยที่ว่าการกระทำแบบนี้จะต้องผิดมาตราร้ายแรงขนาดนี้ แต่ที่มันเป็นคำถามก็คือว่า ถ้ากรณีแบบนั้นโดนเนี่ยกรณีแบบนี้ไม่โดนเหรอ112แต่งตัวเป็นเจ้ามีคนเดินถือล่มให้มึงแล้วล่มมีโลโก้ที่คล้ายๆเป็นตราฉัตรอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เป็นพรมแดงคนอยู่ข้างๆกราบไหว้ไอเชี่ยทรงอย่างเงี้ยไม่โดนเหรอผมไม่เห็นด้วยนะแต่แค่สงสัยว่าถ้าแบบนั้นโดนแบบนี้โดนหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามของผมขอบคุณคุณ Morning Star อีก1 ครั้งนะฮะอย่าว่าแต่ผู้วิเศษเลยครับอันนี้ดีกว่าวงการพระเครื่องพิสูจน์ไม่ได้ซื้อขายกันเปิดเผยไม่มีคนไปยุ่งเลยคือเรื่องนี้น่าสนใจนะพี่บิ๊กยังไงถ้าสมมุติว่าวงการพระมันไม่ผิดไอแบบที่เอจักรพรรดิเขาทำมันผิดไหม
ราะในมุมหนึ่งมันก็เป็นการจ่ายเงินเพื่อเซอร์วิสอะไรสักอย่างวะ มันก็อยู่ที่ว่าเซอร์วิสของมึงอ่ะมึงบอกไว้ว่าอะไรสมมติว่าพี่บงจะไปจ่ายเซอร์วิสนวดกระปูอย่างเงี้ยนวดกระปูไม่ได้ผิดกฎหมายพี่บงจะไปนวดหลัง แล้วพี่บงจ่ายเงินไปเขานวดหลังให้มึงไหมถ้าเขานวดหลังให้มึงก็คือจบ ทีนี้เซอร์วิสของเอจักรพรรดิคือเพิ่มดวงให้มึง น่าสนใจนะพี่บิ๊กถ้าเอจะกระทับบอกว่า ผมไม่ได้มาขายเซอร์วิสเพิ่มดวง คุณจ่ายเงินมาให้ผม500เขียนชื่อใส่เข้ามา ผมจะเอากระบอกเนี้ยไปวางไว้ที่วัดที่อินเดีย ไม่พูดถึงเรื่องดวงเลย แต่ทำเหมือนเดิมหมด แบบนี้ก็เป็นเซอร์วิสเหมือนกันไหม ถ้าอย่างนี้เป็นเซอร์วิสเหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ตามก็จะรู้ว่า เรื่องอภินิหารเรื่องเพิ่มดวงเสริมดวงบุญบารมีไหว้คนนู้นไหว้คนนี้แล้วพลังขึ้น อันนี้คือมาร์เก็ตติ้งของเขาที่เขาขายอยู่แล้ว มันเขาไม่ได้ทำแบบที่พี่บ่วงบอกไงว่าเดี๋ยวผมจะไปอินเดียนะใครจะฝากหลอดใส่ชื่อเดี๋ยวผมไปวางอินเดียให้ค่าบริการเท่านั้นเท่านี้ ถ้าบอกแค่นี้มันก็จบมันก็ไม่ผิดดีลไง แต่ผมว่าทีเนี้ยมันไม่รู้ว่าความต่างมันอยู่ตรงไหนแล้วว่าไอเซอร์วิสที่ผมว่ากับไอที่เอจักรพรรดิเขาทำเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เพราะว่าเขาอาจจะทำเฉียดๆก็ได้เขาอาจจะบอกว่าเอาคุณเขียนชื่อใส่กระดาษมาแล้วคุณก็หมุนกระดาษใส่หลอดมา แล้วเดี๋ยวผมเอาไปวางไว้ในจุดที่เขาทำพิธีแล้วก็แบบว่าโฆษณาเรื่องพิธีแต่ไม่เคยพูดถึงเรื่องดวงเลย แต่คนเห็นภาพอะมันก็รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยที่นี่มันทำพิธีนึกออกใช่ไหมใช่มันเลยกลายเป็นว่าสุดท้ายแม่งความต่างมันอยู่ตรงไหนวะนึกออกปะนึกเข้าใจคือหนึ่งในหลายๆคนที่มันซื้อบริการนี้มันก็ต้องมีคนถามอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าผมทำอันนี้เนี่ยผมได้อะไรล่ะครับคือไอเนี้ยไปให้พราหมณ์300-600 คนมานั่งสวดกัน300,000 จบเนี่ยผมจะได้อะไรจากตรงนี้ทางนู้นเขาก็ต้องมีคำตอบหรือเขาจะบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าได้อะไรก็คุณจะฝากก็ได้แต่ผมไปทำเนี่ยมันก็ต้องตอบสักทางใดสักทางหนึ่งกับพี่บวงถูกไหมถ้ามันมีการพูดคุยกับคนจำนวนมากยากไงที่มึงจะหลบเลี่ยงแต่ว่าอันเนี้ยผมจะมองว่ามันจะต่างกับกรณีของวัตถุมงคลที่เป็นพวกเล่นพระเครื่องตรงที่ว่าพระเครื่องมันยังเป็นวัตถุสะสมได้มันเป็นเรื่องของศิลปะของเก็บเหมือนกับพวกคนสะสมหินอะไรพวกนี้ได้ต่อให้มันจะมีหรือไม่มีเรื่องของพลังเข้ามาเนี่ยวงการนี้มันอยู่ได้แน่นอนเพราะว่าเหมือนที่หลายๆคนเขาเล่นกันกรณีของที่คุณชาเคยเล่าบางคนมันซื้อขายกะลามะพร้าวกันได้แบบมีตา2 ตา3 ตาเหี้ยอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นความชอบส่วนตัวของมึงแล้วก็มึงเต็มใจที่จะจ่ายให้กับวัตถุอันนี้มันก็ไม่มีอะไรที่มันผิดไงอันนี้คือกูจะมองแบบนี้พี่โบมองไงว่าแต่ว่ามันคือมันก็คล้ายๆกันปะไอเซอร์วิสที่เราพูดตะเกียที่กูพูดมามันไม่ผิดแต่ว่าพอมันมีเรื่องดวงเข้ามามันมีเรื่องความเชื่อเข้ามามันเป็นการหลอกนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของกูก็คือไอเชื่อการที่มึงซื้อขายของสะสมเนี่ยมันก็ไม่ผิดแต่ว่าพระเครื่องเนี่ยมันเป็นของสะสมที่มันมีการขายเรื่องความเชื่อความขลังเรื่องของพลังอำนาจแล้วแบบเฮ้ยแขวนขุนช้างนะมึงจะแบบว่าเป็นแบบคาสโนวาหรือมึงแขวนแบบว่าหลวงพ่อนี้นะแม่งฟันแทงไม่เข้าที่อะไรเงี้ยมันเริ่มมีความเชื่อเข้ามาผูกกับตัววัตถุผมเลยเกิดคำถามว่ามันต่างกันไหมมันจะไม่ต่างกันตรงไหนมันจะไม่ต่างกันก็ต่อเมื่อกูคิดว่าถ้าการขายวัตถุมงคลเนี่ยมึงมีการลงเป็นลายลักษณ์อักษรในการขายแล้วว่ามันมีคุณสมบัติและประโยชน์อะไรบ้างอันนั้นโดนแต่ถ้าเกิดมันเป็นแค่เรื่องเล่าบอกต่อกันเนี่ยมันไม่มีหลักฐานแล้วพอมึงจะไปพิสูจน์กันเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยมันก็จบตรงที่ว่าก็ผมชอบพระรุ่นนี้มันหายากผมอยากสะสมผมอยากได้คอลเลกชันของรุ่นตรงนี้มันก็จบในตัวมันแต่ถ้าเกิดว่าใบขายหรือว่าอะไรเงี้ยมึงมีการลงว่าซื้อไปแล้วอันนี้ฟันแทงไม่เข้านะอันนี้แบบว่าเยี่ยวมันเพชรนะอะไรเงี้ยที่ถ้าเกิดว่ามึงไปขายแบบโมเหม็นเกินจริงมันก็คือการหลอกลวงผู้บริโภคไงมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่เป็นแต่ว่าในวงการนี้เขาก็จะแบบว่าหลีกเลี่ยงไงไอ้ส่วนมาร์เก็ตติ้งก็เอามาคุยกันหลังม่านคุยกันปากเปล่าแล้วก็เน้นใช้เป็นว่าใครมี
มีชื่อเสียงมีความน่าเชื่อถือในวงการก็เชื่อคำพูดเขาไม่มีอะไรลงเป็นลายลักษณ์อักษร มันจะประมาณนี้ไหมพี่บวง ก็คือมันก็เป็นประเด็นเดียวกัน มันไปเป็นประเด็นเดียวกัน ใช่เพียงแต่ว่าตั แล้ว วช่องแชทที่บอกว่าผมหลงประเด็นนี่คือช่องแชทหลอน ก็ผมไม่รู้ว่ามันหมายถึงว่าหลงประเด็นไหนอะเจ้าสำนัก101เนี่ยเหรอคือผมจะมองว่ามันต่างกัน เพราะว่าการอย่างที่ผมบอกไปการขายวัตถุมงคลมันมีเรื่องของเป็นของสะสมที่มันจะเป็นอะไรก็ได้ เรื่องนี้มันเอาผิดยาก ถ้าไม่มี อืม การขายโอ้อวดเกินจริง แต่ว่าการฝากดวง เพิ่มดวงพวกเนี้ย มันโอ้อวดเกินจริงในตัวเซอร์วิสมันอยู่แล้วอันนี้คือความต่างที่ผมมอง ก็ อืม รู้สึกดีที่ทางหลาย ๆ เพจทางพี่พุทธทางพี่หนุ่ม เอาเอจักรพัฒน์เนี่ยมาฉายแสงฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ตอนนี้ก็เลิกเป็นอาจารย์ ไอ้สัตว์คุยกัน2 ชั่วโมงแม่งเลิกเป็นอาจารย์เลย แต่ว่า ถ้ามันไม่ได้รับอะไรตามมาเลยมันก็ดูแปลกๆในมุมผม แต่ผมรู้สึกว่าเฮียอย่างน้อยมันมาถึงจุดนี้แล้วก็น่าสนใจ แล้วก็ในประเด็นนี้เนี่ย มันก็ส่งผลกระทบให้เมื่อวานนี้เนี่ยพี่มดดำต้องออกมาพูดในรายการตัวเองเลยผมไม่รู้พี่บวงเห็นหรือเปล่าพี่มดดำโดนสังคมถล่มเยอะเลยว่าตัวเองเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้สังคมงมงาย แล้วพี่มดดำก็ออกมาพูดว่าหลังจากนี้ ถ้าเขาเอาผู้พิเศษมาออกรายการเขาอีกเนี่ยเขาจะเลิกทำธุรกิจบันเทิงแล้วเขาจะไม่ทำวงการบันเทิง แต่หมอช้างกับหมอลักษณ์นี่ฉันยังเอามานะ เพราะว่าโหนั่นมันเป็นศาสตร์นี่คือการรับผิดชอบของพี่มดดำแต่คือเอาเป็นว่าในมุมกูนะคือ อย่างน้อยก็ยังดีที่ เพราะว่าพี่มดดำแม่งก็หนักจริงเฮียหนักจริง โดนสังคมถล่มก็มันก็ช่วยไปในระดับ พอสมควรว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ผมไม่เคยคิดว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงขยับขยื่นที่มันเป็นรูปชัดเจนแบบนี้ แล้วมันก็เป็นทิศทางที่ดีนะ ผมเข้าไปดูในย้อนกลับไปนิดนึง เข้าไปดูใน Facebook ของเอจักรพัฒน์ เป็นไงพี่บง โพสต์เมื่อวาน นี้ ยังมีแต่คนเรียกอาจารย์เต็มไปหมดเลย ก็คือไม่ได้ แต่ ดู ว่าอันนี้มันคือคนเรียกไงเขาไม่ได้เรียกตัวเองว่าอาจารย์แล้วไง ก็เหมือนผมเรียกจันบวงก็ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีปัญหานะ เชี่ยเอ้ยก็อย่างที่ผมเขียน Facebook ผมไปนะ ผมขอเอาโค้ดนี้มาใช้อีกครั้งหนึ่งอย่าให้คนที่พูดจาดีมารยาทดี แต่ว่าเจตนาเขาอะมันไม่ดีกับคุณเนี่ย มันหลอกให้คุณเป็นคนโง่ อย่าไปหลงกลกับอะไรแบบนี้ มันต้องดูที่เจตนาของคนด้วยคือ ในรายการก็จะบอกว่า อาจารย์อยากจะย้ำเตือนว่าทุกอย่างอาจารย์ทำด้วยความรักทุกคนที่มาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ย ก็จะรู้ว่าอาจารย์ทำด้วยความรักด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ผุดพองเชี่ยคนรักกันต้องไม่ทำกันแบบนี้กูพุ่งตรงกูไม่เชื่อกูใช้คำนี้ดีกว่า กูไม่เชื่อมึงจบแล้วกับโลกแห่งเวทมนต์มาดูอีกข่าวหนึ่งก็อันนี้น่าจะไม่มีอะไรมาก แต่ว่าก็ดูสยองในระดับหนึ่งพี่บ่วงข่าวเกี่ยวกับสัตว์อีกแล้วพี่บ่วงชอบผมสัตว์นะ พี่บ่วงเห็นข่าวสิงโตขย่ำคนดูแลในสวนสัตว์ที่กรุงเทพไหมอันนี้มันสักพักแล้วสักพักก็จะเป็นข่าวในอาทิตย์นี้อยู่นะแต่มันดูเหมือนนานแล้วเพราะว่าข่าวมันเยอะพี่บ่วงมีอะไรจะพูดกับประเด็นนี้ไหมว่า เพราะว่ารู้สึกเหมือนสิงโตโดนลงโทษป่ะวะไม่รู้ว่าผมเห็นข่าวคร่าวก่อนอื่นขอบคุณคุณมานิดาครับสำหรับ100 โด ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ๆช่วงนี้หายไปนานเพราะว่าไฟไหม้ยังไงนะฮะไฟนอลแล้วหนูขอพรให้วันศุกร์นี้วันสุดท้ายหนูทำได้ด้วยค่ะเป็นวันสอบแล้วมันคือไฟนอลนั่นแหละช่วงนี้สอบไฟนอลสอบปลายภาคให้พรไม่ได้ผมไม่ได้เป็นผู้พิเศษ แต่ว่าผมเป็นกำลังใจให้กับน้องมานิดาเนี่ย นอนหลับเต็มอิ่มพักผ่อนแล้วก็มีเพอร์ฟอร์แมนซ์ที่
ตึงๆปังๆในการทำข้อสอบ อันนี้คือผมพูดได้แค่นี้พี่บวงอันนี้สำคัญนะครับ คือตั้งใจอ่านหนังสือมาแล้วมีความรู้มาแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วตอนเข้าห้องสอบเนี่ย มันต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ให้สมองมันแล่น ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยคุณโอ้โหอ่านหนังสือแบบว่าหามรุ่งหามค่ำจนพอเข้าห้องสอบก็เบลอแบบว่า2+3ได้เท่าไหร่ก็ยังต้องกดเครื่องคิดเลขอะไรแบบนี้ คือสุดท้ายกลายเป็นว่าที่อ่านหนังสือมาทั้งหมดมันก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์ เราก็ต้องรู้จักพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับเรียกว่าเป็นการวางแผนนะ ตอนพี่บวงสอบตอนช่วงมหาลัยพี่บวงพักผ่อนเพียงพอไหมผมพูดตรงเลยว่า ผมพักผ่อนไม่พอสักข้อสอบเลยแต่ว่าร่างกายผมมันอาจจะไม่เหมือนคนอื่นคือ ช่วงที่สอบเนี่ย ผมจะอ่านหนักทบแบบว่าทวนหลายรอบมากแล้วอาจจะนอนแค่แบบ3-4 ชั่วโมงแต่ว่ามันเหมือนร่างกายมันใช้ถังอีก็คือตอนไปสอบแบบผมยังเต็มเบอร์คือแบบว่าสมาธิแม่งจะนิ่งมากๆเหมือนกับแบบไปสนามรบเพียงแต่ว่า พอสอบเสร็จกูจะแบบซูบเลยคือแบบแม่งจะแบบเบลอสมองแม่งจะไปเลยอันนี้คือร่างกายผมเป็นแบบนี้ไงพี่บงของผมจำได้เลยมีอยู่ครั้งหนึ่งวันนั้นเนี่ย1 ทุ่มของวันก่อนหน้าวันสอบคือตอนเที่ยงของวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการสอบแล้วผมก็เลยวางแผนเลย ผมต้องนอน8 ชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็เดินทางไปห้องสอบครึ่งชั่วโมงเตรียมตัวไปถ้าสมมุติว่านอนประมาณตี 4โมงนะพี่บวงไปเดินพี่บวงกระตุกเฮ้ยโอ้โหกระตุกเหรอก ลับมาแล้วนอนให้เต็มอิ่มคือเราก็วางแผนเลยนอนตี 3อาบน้ำครึ่งชั่วโมงเดินทางครึ่งชั่วโมงนอนตี 3ตื่น11 โมงเดินทางไปถึงหน้าห้องสอบเที่ยงพอดีตอนนั้นทุ่ม 1ก็มีเวลาอ่านหนังสือจากทุ่ม 1ถึงตี 3นี่ก็8 ชั่วโมงนะไม่เยอะนะรู้ตัวอีกทีตอนตี 3ผมดูแฮร์รี่พอตเตอร์ตั้งแต่ภาค 1ถึงภาค 7จบเชี่ยไม่ได้อ่านหนังสือเหี้ยเลยทำไมพี่ผมไม่อ่านหนังสือก็ดูแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่แล้วสอบผ่านไหมผ่าน เชี่ยนี่ไง คนมันโกงพี่บวงเหี้ยคนอื่นเขาทำแบบนี้ไม่ได้ไงผมไม่โคตรโหดได้ดูแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยสอบผ่านด้วยโหดจัดพี่บวงนี่อันนี้ลอกเลียนแบบไม่ได้นะมันก็ผ่านแบบปิ่มๆไงพี่บวงไม่แคร์อยู่แล้วก็ปิ่มๆก็ช่างแม่งขอให้ผ่านก็พอใช่ไหมล่ะสำหรับพี่บวงเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะแล้วพี่บวงเป็นหนังสือพี่บวงเป็นเหมือนกูไหมคือกูจะเป็นโรคกูจะเป็นโรคหนึ่งมันก็เคยมีคนอธิบายนะผมจำชื่อไม่ได้ ทุกครั้งที่จะสอบเนี่ย หรือว่าทุกครั้งที่ผมเข้าร้านหนังสือผมจะปวดขี้มากๆเป็นพิเศษเลยคือผมจะไม่สามารถอั้นมันได้ใครที่แบบว่าเรียนสอบกับผมนะจะรู้เลยว่าบิ๊กเนี่ยจะอยู่ในห้องน้ำจนถึงวินาทีที่แบบประตูแม่งเปิดให้มึงเข้าไปในห้องสอบกูจะอยู่ในห้องน้ำมึงจะหาตัวกูไม่เจอกูจะไปนั่งเค้นขี้แล้วพอแบบอีกแค่ประมาณ15 วินาทีก่อนที่เขาจะเปิดประตูเนี่ยขี้กูมันจะรู้ว่ามันจะออกมาหมดไส้พุงเลยแล้วกูจะแบบว่าอยู่ในสภาพพร้อมลบเข้าไปแบบสู้กับข้อสอบพี่บ่งเป็นไหมไม่เป็นนะไม่นะของกูไม่เป็นนะไอ้ชื่อกูเป็นแบบว่า ต่อให้ร่างกายจะขี้มาแล้วแต่ถ้าเกิดว่าไปยืนอยู่หน้าห้องสอบนะมันก็จะร่างกายมันจะเค้นขี้มารวมกัน แล้วก็มันจะมีอีกล็อตหนึ่งล็อตก่อนออกสอบตลอดเลยนี่ผมเป็นแล้วผมก็จะเป็นเวลาเข้าร้านหนังสือด้วยสมมติว่าวันนี้นะกูตั้งใจว่ากูจะไปซื้อหนังสือนะกูต้องเป็นอย่างนี้ตลอดคือเข้าไปในร้านหนังสือก่อนกูเข้าไปยืนอยู่ข้างในสักพักหนึ่งพอกูเริ่มได้กลิ่นหนังสือเริ่มเลื่อนหนังสือปุ๊บนะขี้กูแม่งมาแล้วกูก็ต้องเดินไปขี้ก่อนกูถึงจะมาซื้อหนังสือได้กูเป็นอย่างนี้ตลอดเลยพวกตั้งแต่เด็กๆแล้วโคตรแปลกแปลกนะไอ้กลิ่นพี่บวกขายอยู่แล้วอ้าวหายยังหายแล้วแปลกเหมือนกันแฮะมีคนเป็นเยอะนะพี่บวงไอ้โรคเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามีคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่าขอบคุณคุณแซนนี่ฟอร์เจอร์นะ69 บาทอยากให้พูดเรื่องรูป Gen AI ที่เกิน Facebook หน่อยครับเรื่องไหนฮะมันเป็นดราม่าเหรอหรือว่ามันก็แค่แบบว่าคุณรู้สึกว่าปัจจุบันนี่คือรูป Gen AI มันเต็มโซเชียลมีเดียมันก็เยอะจริงนะก็เห็นมาสักพักแล้วนะแต่ว่าประเด็นคืออะไรเอากลับมาเรื่องสิงโตก่อนดีกว่าเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องสิงโตใช่ไหมก่อนที่จะออกนอกเรื่องไปก็คือมันเรื่องมันผ่านมาสักพักแล้วแต่ว่า
ไอประเด็นที่มันมีคนตั้งข้อสังเกต แล้วก็มีผู้อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นคือ แต่ผมไม่รู้มันเป็นข้อเท็จจริงไหมนะ มันเหมือนว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาตั้งใจที่จะทำแบบนั้นไหม เพราะว่ามีคนในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าเหมือนเขาเห็นว่า เจ้าหน้าที่คนเนี้ยเขาเปิดประตูลงมาแล้วเขาก็มายืนอยู่เฉยๆให้สิงโตเข้ามารุมทำร้ายอะไรแบบเนี้ย แล้วพี่บิ๊กที่เคยได้เห็นข่าวเรื่องนี้ไหม กูเห็นคนบอกว่าเขาทำของตกแล้วลงมาเก็บของอ่ะ อันนี้ที่กูเห็นนะแต่กูไม่เนี่ยรู้มันข้อเท็จมันเลยงงไงว่าแบบเฮ้ยมันข่าวมันมีการเสนอ แบบว่าหลายแง่มุมอ่ะ ผมก็เลยงงไงว่ามันเพราะอะไรแบบเนี้ยนะ อันนี้คือที่งง แต่ที่ผมเห็นการยืนยันก็คือว่ามันไม่ได้เป็นการฆ่า เพราะว่าหิวโหย แต่มันเป็นการเล่นของสิงโตเฉยๆแต่เล่นแรงไปหน่อยเหี้ยคนมันรับไม่ได้มันขาดมันตาย เพราะว่ามันไม่ได้มีการกินชิ้นส่วนของมนุษย์เข้าไป อาจจะเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลากินหรือเปล่า มันแบบว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วมีคนมาระงับเหตุไหม เป็ ไม่ นไป มีค ได้ น ไหม ไม่มีคนมารับบ้างนะครับเห็นบ้างก็คือเหี้ยตายไปสักพักแล้วว่าถึงจะเข้าไปช่วยได้พี่หม่วงเชี่ย อืม นั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็ อย่างที่ค แต่ น ก็ ก็ น่าจะเป็นเรื่องปกติแบบพวกแมวมันก็ชอบเล่น สิงโต ใช่ มันก็ถือเป็นสัตว์จำพวกแมวใช่ปะล่ะแบบแมวตัวใหญ่อะไรเงี้ย ใช่ มัน ใช่ ชอบเล่นชอบอะไรอยู่แล้ว ก็เป็นมันก็น่าจะเป็นความประมาทของผู้ดูแลแหละที่คุณประมาทเลินเล่อเพราะว่าเหมือนกับว่ากฎของทางสวนสัตว์ก็คือห้ามมึงเปิดประตูลงไปด้วยแหละ แต่เขาก็ยังลงไปอ่ะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นความคุ้นชินความเคยชินแล้วก็นึกว่ามันจะไม่เกิดเรื่องหรือมั้งมันก็อาจจะเป็นทรงนั้นได้ แต่อีกข่าวหนึ่งที่มีคนมาโพสต์วันนี้ในกลุ่มบิ๊กบวงอ่ะที่เป็น2ผัวเมีย มีลูกทารกอ่อน2 เดือนนะพี่หมูเห็นไหมแล้วเขาไปเก็บของเก่าเลยไปขายของเก่าแล้วสักอย่างหนึ่งที่บ้านอีกคนหนึ่งอะแต่ว่าอีกบ้านนั้นน่ะ มันเลี้ยงพิทบูไว้อะ แล้วพอไอ2 สามีภรรยามาถึงบ้านหลังนี้ แล้วก็ไปคุยกับเจ้าของบ้าน ว่าจะซื้อขายอะไรกันยังไงเนี่ย ก็ปล่อยไอ้รถเข็นเด็กเอาไว้ แล้วไอ้เชี่ยหมาพิทบูเนี่ยก็มาคาบเด็ก แล้วก็เหมือนกัดเล่นนะพี่บวงไปกัดเล่นตรงท่อระบายน้ำพ่อแม่เห็นว่าไอสัตว์ลูกไม่อยู่ในรถเข็นวิ่งตามไป สุดท้ายเด็กเสียชีวิต เพราะว่า ไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้ ซึ่งมันก็ไม่ได้กัดอะไรรุนแรงพี่ผมมันก็กัดเล่นเหมือนกัดตุ๊กตาธรรมดาแต่ว่าพิษบูพลังมันเยอะมากแล้วเด็กมันอ่อนมากไงแล้วคนมันก็เลยเถียงกันเยอะว่า อย่างไอเหตุการณ์แบบนี้ความผิดใครมันต้องมีมาตรการป้องกันยังไง หรือมันเป็นประมาทร่วมพี่โบเห็นข่าวนี้ไหม ไม่เห็น เนี่ย ได้ยินจากพี่บิ๊กนั่นแหละ เนี่ยผมเพิ่งเห็นข่าวนี้เหมือนกันอาจจะเป็นเมื่อเช้านี่แหละมั้งคนเอามาโพสต์ในกลุ่มบิ๊กบวง คือลองจินตนาการเหตุการณ์เนี่ย มันมีเรียกว่าตัวแปรหลายอย่างที่เราไม่รู้ไง หนึ่งคือเราไม่รู้ว่าพ่อแม่กับคนที่เขาจะไปซื้อขายของด้วยเนี่ยเขารู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าเขารู้หรือเปล่าว่าคนคนนี้เลี้ยงหมา รู้เพราะ แค่ ว่า นี้มันก็ต่างแล้ว คือตอนที่เดินมาเนี่ยพิทบูก็มีมาแบบมาดมเด็กมาแบบมันก็คือพิทบูมันน่ารักนะเว้ยตอนที่เขาวิ่งตามไปตอนที่พิทบูมันคาบทารกไปที่ท่อระบายน้ำเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยมึงปล่อยลูกอะไรเงี้ยปล่อยเด็กพิทบูมันก็ปล่อย มันก็ไม่ได้แบบว่าฟัดไม่ได้อะไรมันก็คือเหมือนคาบเล่น แล้วมันก็ปล่อยปกติคือมันไม่ได้มีลักษณะแบบ aggressive ก้าวร้าวคือเห็นกันอยู่แล้ว เจ้าของหมาเห็นเด็ก เจ้าของเด็กก็เห็นหมา เพียงแต่ว่าก็ปล่อยรถเข็นเอาไว้งั้นแล้วก็ไปนั่งคุยกันแล้วหมาก็คาบเด็กไปประมาณนี้สถานการณ์ที่เขาเล่ามาในข่าว แล้วในคอมเมนต์น่ะก็คือแม่งแยกเลยพี่บวงระหว่างคนด่าหมากับคนด่าพ่อแม่เด็กเฮ้ย โง่ทั้งคู่ ทำไมมันต้องคิดยังไงพี่บวงเรื่องเนี้ย คือไอ้เรื่องเนี้ยผมเคยพูดไปหลายรอบแล้วนะ คือคนเนี่ย พูดภาษารู้เรื่อง คุณยังไม่รู้เลยว่าใจเขาคิดยังไง ไอ้เหี้ยไปไว้ใจหมา มันไม่ได้เว้ย มันไม่เรียกว่าโง่แล้วเรียกว่าอะไรอ่ะ ประมาทเลินเล่อ ก็คือโง่ทั้งเจ้าของหมา โง่ทั้งพ่อแม่เด็ก แล้วโง่ทั้งคนด่าเจ้าของหมา โง่ทั้งคนด่าพ่อแม่เด็ก โง่ทุกคน ทุกคนโง่หมด เอาจริงโง่ทุกคนคือคน
คนที่ผมบอกว่าแบบเฮ้ยเชี่ยหมาไว้ใจไม่ได้แล้วมาด่าผมนะคือคนโง่ ผมพูดตรง ชอบ ๆ ก็เพราะว่ามันมีคนโง่ไงมันถึงมีเหตุการณ์แบบเนี้ย อืม ถูกปะล่ะ อ่า อ้าวไอ้เชี่ยถ้าสมมุติว่าคุณไม่ไว้ใจหมาแต่แรกอะถ้าสมมุติว่าเจ้าของหมาแม่งแบบเฮ้ยเชี่ยกูหมากูก็จริงแต่มันไว้ใจไม่ได้กูต้องแบบจัดการให้ดี เอาไปเก็บ เรื่อง ก่อน เรื่องนี้ก็ไม่เกิดขึ้น อืม หรือถ้าพ่อแม่เด็กแบบเฮ้ยเชี่ยหมาแม่งไว้ใจไม่ได้อ่ะ อืม ก็การไม่ดีกว่าแกเรื่องนี้ก็ไม่เกิดขึ้น อ่า พอไว้ใจหมาก็เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นคำถามกูคือถ้ามึงไม่โง่แล้วมึงเป็นตัวอะไร เพราะฉะนั้นประมาทเลินเล่อทุกฝ่าย ผิดโทษใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ในกรณีนี้ ก็เด็กมันตายไปแล้วอ่ะ ไอเชี่ยก็โอ้แม่ง คือ เป็น คุณจะไม่พอใจในคำพูดผมก็ได้นะเว้ยแต่ก็ถ้าคุณเป็นคนในเหตุการณ์นั้น ลูกคุณก็ตายไง ใช่ แล้วคุณจะมาบอกว่าเฮ้ยผมพูดผิด ก็คุณโง่ จะให้ทำไงวะ เข้าใจ มันไม่มีคำอื่นที่มันจะอธิบายแล้วอะ ผมเห็นด้วยกับที่พี่บวงจะสื่อก็คือ เออ มันเป็นการประมาทร่วมจริงๆกรณีนี้ ใช่มันคือ เชี่ย อย่างที่ไซเบอร์จาร์กพูดอะผมไม่ได้ฉลาดที่สุดครับ อืม แต่ที่ผมต้องการสื่อคือคนอย่างไซเบอร์จาร์กอะโง่ นึกออกปะคือแบบว่าผมพูดตรงๆแล้วอ่ะผมไม่รู้ว่าจะหาคำพูดที่มันตรงกว่าไหนมาได้แล้ว แต่คุณก็ยังพยายามแซะผมอ่ะคือ ถ้าคุณไม่ใช่คนโง่แล้วคุณเป็นคนอะไรมันก็คนไทยอะแต่คุณเป็นคนโง่ด้วยอะไรแบบเนี้ย ไซเบอร์จักโดนแล้วนะ มันต้อง คือถ้าสมมุติว่าสิ่งที่ผมพูดมันผิดอ่ะคุณคิดว่ามันต้องพูดยังไงให้มันตรงอ่ะอืม มัน ชัดเจน ก็ลูกคุณตายไปแล้ว ยังต้องมานั่งรักษาน้ำใจอ่ะแม่งก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะ จริง ก็รักษาน้ำใจไปแต่ลูกมึงตายอ่ะ ประมาทร่วม อันนี้ชัดเจน เออ พี่บวงจะพักชิงช่องเลยไหมผมฉี่มาว่ะ ได้ พี่บวงไปก่อน เดี๋ยวผมนั่งคุยกับคุณไซเบอร์จักขอบคุณคุณอ๋อที่มันขึ้นคนละชื่อวะคนละคน มีทั้งคุณวาเลนอะไรเนี่ย ชื่อแม่งไม่ขึ้นว่ะผมขอดูชื่อเต็มๆกันนะ คุณวาเลนเฉยๆอันนี้มันอันเก่าแล้วไม่ใช่ อันนี้คุณมอร์นิ่งสตาร์เหรอทุกบ่อยๆนะครับ วันนี้เอาท็อกปั่นหน่อยไหม จะได้ใจเย็น เดี๋ยวมีให้ชกอีกเยอะฮะอันนี้เราเพิ่งเริ่มต้น หลังๆนี่มีแต่เรื่องเข้มๆ นี่เราสบายๆนะวันนี้ สวัสดีครับไซเบอร์จักวันนี้พี่บวงชกแรงทุกอัน พวกพี่คิดยังไงกับเหตุการณ์ญี่ปุ่นเรื่องญี่ปุ่นจับมือกับอินเดียครับ ไม่ใช่จีนเหรอ ผมเห็นจีนจับมือกับอินเดีย ญี่ปุ่นจับกับอินเดียนี่คืออันไหน ผมไม่เห็นข่าวที่ไปเห็นข่าวญี่ปุ่นอินเดียแล้วยัง ผมเห็นแต่ข่าวญี่ปุ่นมุสลิมกับจีนจับมือกับอินเดีย แต่ว่าญี่ปุ่นอินเดียนี่อันไหน เดี๋ยวขออนุญาตไปชิงช่อง พูดเรื่องอายัดบัญชีมั่วไปยังครับ ยังฮะวันนี้ไม่ได้พูดเรื่องนั้น ผมรู้สึกว่ารูป AI มันเยอะ จนไม่ค่อยได้เห็นคนจริงๆผมไม่รู้สึกอย่างนั้นฮะ อาจจะเพราะว่าผมแยกไม่ออกก็ได้ว่าอันไหนรูปคนจริงอันไหนรูป AI ญี่ปุ่นจะรับผู้อพยพอินเดีย 50,000 คนที่ว่าจับมือก็คือ เป็นเรื่องผู้อพยพเหรอ ตอนนี้ TikTok มีเทรนด์ใหม่ เอาคลิปต่างชาติมาใช้ AI พากย์ไทย มันก็เหมือนแบบพวกพากย์นรกอะไรอย่างงี้ป่ะ หรือว่าพากย์แบบพากย์เป็นทางการพากย์จริงจังเลย
แล้วแต่สังคมที่อยู่ครับ ของผมไม่ค่อยมีนะ มีแต่แฟนอาร์ตช่องบิ๊กบ่วงโอ้โห เป็นการแลกเปลี่ยนแรงงานกันอ๋อไม่ได้แค่รับอย่างเดียวเหรอ ก็คือฝั่งญี่ปุ่นก็ส่งแรงงานไปอินเดียด้วยเหรอ นั่งเหน็บแดก อ๋อไอตะกี้ที่เขาบอกว่าญี่ปุ่นจับมือกับอินเดียคือญี่ปุ่นจะรับพลเมืองของอินเดียเข้ามาอยู่50,000 คน แต่ว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยคัดค้าน คราวที่แล้วผมพูดไปแล้ว ไม่ ไง รู้ ผมเคยพูดไปแล้ว เพราะว่าแก้ปัญหาเรื่องของขาดแคลนแรงงาน แล้วก็จะแบบว่าเอามาเป็นก้อนเลย แบบว่าไม่ต้องมานั่งคัดแรงงานคุณภาพหรืออะไรเงี้ยแล้วคือแบบให้อพยพมาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนคัดค้านอยู่เยอะอยู่พอสมควรว่าแบบไอ้เชี่ยเอามาทั้งก้อนอย่างเงี้ยไม่ได้มึงไม่ดูประเทศอื่นเขาตอนนี้ที่มีปัญหาเรื่องผู้อพยพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ อืม มันก็น่าคิดนะพี่บวง มันเหมือนกับว่า กูแล้วยิ่งด้วยความที่ความเป็นคนญี่ปุ่นน่ะ โอเค ปัญหาเรื่องแรงงานขาดแคลนมันก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่กูคิดว่า มาแบบคัดกรองมาดีกว่ามึงยกมาเป็นก้อนเลยมันตรวจยากไง อืม ใช่ปะล่ะพี่บวงพี่บวงมองงี้ ยิ่ ปะ ง ล่ะ แบบญี่ปุ่นกับอินเดียมันดูแบบว่ามันดูคนละขั้วคือญี่ปุ่นนี่คือแบบว่าแค่พูดในที่สาธารณะก็คนก็แบบไม่พอใจแล้ว แต่อินเดียคือขี้ข้างทางอ่ะ มันดูมันไม่เข้ากันสุดๆอ่ะ เออ กูก็เข้าใจคนที่ประท้วงนะว่ามันมีตัวอย่างให้เห็นมากขึ้นแล้วว่าเทรนด์ของการมีคนอีกชาติหนึ่งที่มันเข้ามาแบบ ไม่ได้คัดกรองหรืออาจจะแบบไม่มีคุณภาพที่เป็นจำนวนมากเนี่ย มันสร้างปัญหาให้กับสังคมเขาขนาดไหน ผมเข้าใจได้ อืม หรือมันคือการแบบว่ามันคือการบาลานซ์ของพลัง คือคนญี่ปุ่นอาจจะสุดไปทางด้านความสะอาดความเป็นระเบียบ ส่วนคนอินเดียคือไม่เอาเหี้ยอะไรเลย คือจกตูดแล้วก็มาทำอาหารแบบว่าแล้วก็เอามือแดกเนี่ยแหละ แล้วก็มารวมกันเป็นความแบบพอดีเป็นทางสายกลาง เป็น culture ใหม่เหรอ เออ ไอ้เชี่ยคือ ไม่รู้เหมือนกันฮะ คือกูว่าสะอาดมันก็ดีแล้วอะไอ้เหี้ยมันไม่เห็นจะต้องบาลานซ์ลงเลยความสะอาดอะไอ้เหี้ยมันจะบาลานซ์ลงทำไมวะความสะอาดอะมันไม่ได้แย่ขนาด สะอาด นั้น เกินไปมันก็ไม่ดี มัน คือคนที่เคยไปอยู่ญี่ปุ่นก็รู้ว่ามันไม่ได้สะอาดเกินไปมันกำลังดีเพื่อนมันก็ปกตินี่แหละ มันไม่ได้แบบโอ้โห ก็คือ เหี้ย มันก็บาลานซ์แล้ว คนญี่ปุ่นก็บาลานซ์ในตัวมันเองแล้ว ผมว่าระดับนั้นน่ะดีแล้วไม่ได้ยากหรือทำยากเลยพวกระดับอินเดียแม่งโหดไปเฮี้ยกินน้ำขี้อย่างเงี้ยมันก็โอ้โหน่าจะจาดมันก็ ผมเข้าใจได้คนผมเข้าใจมุมคนประท้วงได้พี่บวกหรือพี่บวกคิดว่า ถ้าพี่บวกเป็นเมเยอร์อะเอาไหม คือไอ้ชื่ออันนี้มันเป็นอนาคตของประเทศ versus ความเป็นอยู่ของคนในประเทศปะใช่ไหมเพราะปัญหาของญี่ปุ่นมันคือก็มันไม่มีประชากรเกิดแล้วว่าถ้าสมมุติว่ามันปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะประเทศมันไปไม่รอดไงมันคืออนาคตใช่ปะล่ะแต่ว่าความเป็นอยู่ของคนในปัจจุบันที่จะเอาคนอินเดียเข้ามาเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าแบบไอ้เชี่ยก็อนาคตกูก็ตายแล้วอะประเทศไม่จะล่มจมก็จ้างหัวแม่งเดชแต่ตอนนี้กูไม่อยากอยู่แบบที่แบบเดินอยู่แล้วมีคนขี้ข้างทางอะ พี่บวกเอาไงอะ มันก็มองในมุมนี้ได้นะ ใช่ไงมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียทั้งสองทางอะแต่ว่าแล้วมันจะแก้ยังไงสำหรับกูเนี่ยคือกูว่ามันจะมีทางออกอื่นที่จะหาแรงจูงใจให้คนมันเข้ามาเป็นแรงงานต่างชาติที่มีคุณภาพ คือหาแรงจูงใจส่วนอื่น แต่การยกมาทั้งก้อนเลยเนี่ย แบบไม่ต้องตรวจสอบเพี้ยเลยแบบไหลเข้ามาเลยก้อนหนึ่งอาจจะ50,000หรือ500,000 คนนะกูว่าไอ้เชี่ยต้องมานั่งแก้ปัญหาภายหลังกันอีกยุบยับเลยว่ะ คือมันควรจะเอาชาติอื่นเข้ามา ถ้าจะให้เลือกอย่างแรกเลยคือถ้าสมมติกูเป็นคนญี่ปุ่นนะแล้วแบบว่ามีคนมาถามกูคงมาตอบว่าแบบ แล้วเอาชาติอื่นไม่ได้เหรอมันต้องเป็นอินเดียเหรอ มันก็ต้องเป็นชาติที่มีคนล้นน่ะ แบบมึงก็ต้องไม่อินเดียก็จีนน่ะประเทศอื่นเขาไม่ได้มีคนแบบเหลือเฟือขนาดนั้นไงพี่บวงนึกภาพไหมเพราะว่าอยู่ในประเทศเขาได้ ฝั่งแอฟริกา
เข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมหนังโป๊นักแสดงชาวแอฟริกันอาจจะขาดแคลนพอดี พี่บวงไม่ได้ชอบ small pink pussy อ่ะ เอ้า รับมาผู้ชายดิรับผู้ชายมา พี่บวงเห ก็ ยีย เป็นแบบ เหยียบเพศอ่ะ BBC เป็น interracial ไม่ได้ดิก็ต้องมาทุกเพศพี่บวงมันจะเอามาแต่กระเจียวใหญ่ไม่ได้ แล้วพี่บิ๊กรู้ได้ไงว่าผู้ชายต้องเป็นคนมีกระเจียวเฮ้ยพี่บิ๊กเดี๋ยวนี้เนี่ยความลื่นไหลทางเพศเนี่ย เอ้า คนมีจิ๋มก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน ยังไงวะงงไปหมดแล้วเนี่ย เอ้ยพี่บิ๊กจะไประบุว่าใครเป็นเพศไหนมันไม่ได้ในยุคปัจจุบันน่ะ ระบุที่อวัยวะไม่ได้ เอ้ยไประบุเพศมันไม่ได้ ความลื่นไหลทางเพศสภาพอะพี่บิ๊ก เข้าใจครับ โอ้ย เข้าใจ ก็ ตะกี้เราพูดถึงเรื่องอะไรนะก่อนที่จะมาเรื่องอินเดียกับ ไม่คือ ญี่ปุ่น ก็เขาคุยเรื่องนี้ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องนี้แล้วมันมีประเด็นเรื่องของที่ว่ามุสลิมเขาจะไปซื้อที่มาฝังศพ แล้วก็คนญี่ปุ่นคัดค้าน เพราะว่ากฎหมายที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะให้เผาศพอย่างเดียว แต่ว่า เพราะว่าที่น้อย แต่พอนี้กลุ่มชนชาติมุสลิมเขาเริ่มเกาะกลุ่มกันมากขึ้น แล้วคนที่เขาเคร่งเนี่ยก็เผาไม่ได้ต้องฝังไงตามหลักศาสนาเขาก็มีการถกเถียงกัน อันนี้ ว่า คือคนมุสลิมที่อยู่ในญี่ปุ่นเลยนะ ใช่ อันนี้ก็เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ญี่ปุ่น ตอนนี้ญี่ปุ่นเริ่มมีผลกระทบในหลาย ๆ ส่วน เพราะว่ามันเป็นเพราะว่า culture เขามันแข็งมาก แนวการปฏิบัติเขามันชัดเจนมาก โดยเฉพาะไม่ใช่แค่เรื่องของศาสนาวัฒนธรรมซึ่งเขาเปิดกว้างนะ แต่ว่าการจัดการดูแลทรัพยากรสิ่งแวดล้อมไอ้นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญที่มึงไม่สามารถเรื่องนี้พูดยากอะพี่บวงว่าความเหมาะสมอยู่ตรงไหน มึงจะให้ความเชื่อแนวทางของคนที่อยู่อีกกลุ่มหนึ่งสามารถปฏิบัติได้ หรือว่ากฎของประเทศที่บอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีที่เยอะขนาดนั้น แล้วก็เป็นเรื่องของการปนเปื้อนในลำธารอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเรื่องสิ่งแวดล้อมกฎมันควรจะแข็งอยู่อย่างนี้ไหมกฎมันสมเหตุสมผลแล้วหรือเปล่า หรือว่าความหลากหลายในความเชื่อในวัฒนธรรมเนี่ยมันจะต้องวิน อันนี้ก็พูดยากเรื่องนี้คิดยาก เรื่องเนี้ยสำหรับผมคิดไม่ยากเลย ทำไม ผมมีพูดในไลฟ์สตรีมด้วย พี่ผมพูดเป็นเรื่องนี้ไป ไอ้ แล้ว เรื่องของแบบว่าประเด็นการรับชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศประเด็นการรับผู้อพยพเข้ามาในประเทศเนี่ย ผมมีพูดไปในสตรีมแล้วผมพูดประมาณว่าเมื่อก่อนผมเฉยๆผมไม่ได้ต่อต้านหรือผมไม่ได้เห็นด้วย แต่ว่าตั้งแต่ที่ป้าผมมาอยู่ที่บ้านเนี่ย ผมรู้สึกว่า ผมไม่เห็นด้วยกับการรับคนต่างชาติเข้ามาในประเทศ ทำไมพี่บวงมันเปรียบเทียบกันได้เหรอเคสคุณป้าพี่บวงกับเคสคนต่างชาติเขามันคนละเคสกัน ไม่คนละเคสกันเหรอมันก็คือการเอาใครก็ไม่รู้เข้ามาอยู่ในบ้านเราปะอันนี้คือป้ากูนะอันนี้คือเลือดเดียวกันวัฒนธรรมเดียวกัน ยังปวดหัวชิบหายเลยมึงลองนึกภาพว่าสมมุติว่ากูเอาคนอินเดียเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วกูก็ไม่รู้จักอยู่แม่งก็แบบว่าขี้หน้าบ้านกูเงี้ยมันไม่เหมือนกันเหรอ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูอย่างประเทศไทยก็มีหลากหลายเชื้อชาติ มีฝรั่งที่ย้ายมาอยู่ มีแรงงานจากลาวจากเขมรจากพม่า แล้วก็อยู่ร่วมกันได้ก็มีปัญหานะพี่บวงแล้วก็มันก็มีประโยชน์ทางอื่นในเรื่องของการเกื้อกูลเป็นแรงงานขับเคลื่อนเศรษฐกิจอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าอย่างนั้นไม่ได้มันประเทศเรามันไม่มีปัญหาไงเพราะฉะนั้นปัญหามันอาจจะไม่ใช่อยู่ที่การเอาคนแปลกหน้าเข้ามามันอาจจะอยู่ที่ประเด็นอื่นหรือเปล่าก็คือเป็นคนแปลกหน้าที่วัฒนธรรมไม่ตรงกับเรา แล้วตอนแรกอาจจะอยู่ด้วยกันได้ จนวัฒนธรรมของเขากับวัฒนธรรมของเรามันขัดกันโดยสิ้นเชิง จึงมีปัญหาขึ้นมาอย่างเช่น ชาวมุสลิมในญี่ปุ่นที่ตอนแรกก็อยู่กันได้ แต่ทีนี้พอเริ่มมีชาวมุสลิมตายแล้วก็ต้องการจะซื้อที่ มันก็มามีปัญหาที่หลังหรือเปล่าใช่ปัญหาก็จะตามขึ้นมา เพราะฉะนั้นซึ่งมันเป็นปัญหาที่บางทีเราก็อาจจะไม่ได้คาดคิดเลยด้วยซ้ำเรานึกไม่ถึงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามองให้แบบเป็นเรียลลิสติกเนี่ยมันคงยากที่แบบประเทศมึงสมมติประเทศไทยนะมึงล็อกเลยว่าต่อไปนี้นะมึงเป็นคนต่างชาติมึงออกไปให้หมดไอ้เหี้ยประเทศมันก็ไม่สามารถรันพัฒนาได้อย่างที่บอกว่ามันโอ้โหมันสุดเกินไปแต่ว่ามันจะเข้ามายังไงแล้วมันจะอยู่ร่วมกันได้ซึ่งผมคิดว่าแนวทางอย่างอาจจะเป็นสายแบบอนุรักษ์นิดหนึ่งก็คือว่าเราก็ให้จุดยืนของแต่ละประเทศมันแข็งไปก็คือกฎของประเทศนั้นๆน่ะก็บังคับใช้แล้วคนที่เป็น minority ก็ต้อง
ปฏิบัติตามเงื่อนไขของเขาถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องของสิทธิหรือว่าเอ่อไปเบียดเบียนความปลอดภัยชีวิตมึงอะไรขนาดนั้นน่ะกูคิดว่ามันน่าจะมีตรงกลางๆไหมที่แบบว่า ใช่ มัน คือ พอ กู จะ คิด รับ ว่าดีที่สุดเลยคือ มึงควรจะรับคนเข้ามา แต่วิธีการคัดคนเข้ามา มึงต้องชัดเจน ใช่ อันนี้ผมเห็นด้วย จำน ว่า วนต่อปีเท่าไหร่ ใครบ้าง ใครที่เรีย แล้วเข้ามามีกฎที่เขาต้องยอมรับกฎของเรานะ ใช่ ไม่ใช่ว่าเขาเข้ามาพร้อมกับกฎของเขา แล้วเขาไม่ยอมรับกฎเราไอ้แบบนั้นไม่ได้ ใช่ ผมว่า ยังไง มันต้องมี ในยุคสมัยที่ตอนนี้มันมีเรื่องของขาดแคลนแรงงานเนี่ย เชื่อมันต้องเกิดการผ่องถ่ายของทรัพยากรมนุษย์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันไม่เคยมีปัญหาแบบนี้ การย้ายประเทศของคนมันเป็นย้ายแบบว่า มันเป็นชนชั้นกลางกับชนชั้นสูงอ่ะ มึงเป็นคนลูกคนรวย อืม มึงย้ายไปมันไม่มีปัญหา ใช่ แล้วมึงมีการศึกษา ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้ตลอด แต่พอมันเกิดช่วงเวลาของช็อตเพจของ human power เนี่ย แล้วทีนี้มันย้ายกันเป็นแบบย้ายกันเป็นหมู่บ้านไอ้เหี้ยย้ายกันเป็นหลักหมื่นหลักแสนแบบไร้คุณภาพ หรือที่ยังเกิดขึ้นที่อังกฤษเงี้ยมันเป็นสถานการณ์ที่มันไม่เคยเจอมาก่อน แล้ว ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในประเทศนั้นๆพบเจอแต่ปัญหาของผู้อพยพมากๆเนี่ย ผมเข้าใจได้ที่มันจะเกิดความเกลียดชังเกิดความโมโห แล้วก็แบบว่าไอสัตว์กูต้องการตัดออกแบบ 100% แบบหมดเลย แต่ว่าในความเป็นจริงมันก็ไม่ขนาดนั้นไง มันก็ต้องมาดูเหมือนที่พี่บวงผมจำได้ผมเปิดไลฟ์พี่บวงแล้วพี่บวงเปิดภาพการประท้วงที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ ซึ่งในกลุ่มผู้ชุมนุมที่ประท้วงฝ่ายขวาเนี่ยที่เขาออกมาที่บอกว่าเป็นการประท้วงในประวัติศาสตร์หลายแสนคนนะพี่บวงเขาก็เน้นไปที่ว่าเขาไม่อยากจะต้อนรับคนอพยพที่ผิดกฎหมาย แต่ว่าไอ้ที่เข้ามาถูกกฎหมายไม่ว่าคุณจะเป็นมุสลิมหรือจะเป็นชาติอะไรอันนั้นไม่มีปัญหา เพราะว่ามันเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่ามันคัดกรองมาแล้วในระดับหนึ่งผมว่าอย่างนี้ก็โอเคนะพี่บวงมันไม่ได้แบบว่ามึงสุดถึงขนาดแบบโหแบบโปแลนด์มึงปิดไม่ให้มึงเข้ามาเลยศูนย์เลย อย่างนั้นมันก็ดูสุดไปไหมหรือพี่บวงมองยังไงประเด็นนี้ คือกูคิดว่าถ้ามันเป็นประเทศที่แบบว่าไม่ต้องพึ่งอะไรประเทศอื่นมันทำได้ไงก็ถ้าอย่างโปแลนด์ที่เขาไม่พึ่งคนอื่นถ้าสมมุติว่าประเทศเขาอยู่ได้มันก็ทำได้ไงแล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดใช่ อย่างไทยเนี่ยมันไม่ได้อย่างไทยแม่งต้องรับคนเข้ามาบ้างเนี่ย มันก็เราทำแบบโปแลนด์ไม่ได้ใช่ผมว่ารับเข้ามาได้ แต่ว่าเราใช้มาตรการแบบเดิมไม่ได้ เพราะว่าสเกลมันไม่เหมือนเดิม อันนี้น่าจะชัดเจน อีกข่าวหนึ่งที่ผมอยากจะเอามาอัปเดตคนทางบ้านเป็นข่าวที่เราเคยคุยกันไปนานแล้วแล้วมันเพิ่งมีอัปเดตวันนี้น่าสนใจ คือกรณีฆาตกรรม CEO Healthcare ที่เป็นชายหนุ่มคนหนึ่งใส่ชุดหมวกโม่งชื่อว่าลุยจี้มากิยงสักอย่างเลยเนี่ยที่ไปยิง CEO Healthcare พี่บงจำได้ไหมเคสเนี้ยจำได้อันนี้นานมาสักพักแล้วเมื่อวานนี้เพิ่งตัดสินในศาลแรกซึ่งมีคดีที่เขาหลุดกับมีคดีที่เขายังไม่หลุดแต่ว่าตอนเนี้ยก็เป็น Talk of the Town ที่อเมริกาอยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่าคดีฆาตกรรมที่เขาหลุดเนี่ยก็คือ2 อันมั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะอันแรกคืออัยการกล่าวหาว่าเขาเป็นอาชญากรอันนี้ศาลบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอที่จะกล่าวหาว่าเขาเป็นอาชญากรซึ่งอันนี้ผมเข้าใจได้ว่ามันดูไม่เป็นอาชญากรเพราะว่ามันดูเหมือนเป็นการแก้แค้นล้างแค้นส่วนบุคคลมากกว่าซึ่งเดี๋ยวนะคือไอ้คำว่าอาชญากรเนี่ยมันคือยังไงคือถ้าสมมติกูไปฆ่าคนตายแบบว่าแค่พอล้างแค้นมันไม่นับว่ากูเป็นอาชญากรเหรอ criminal นะอาชญากรมันก็ต้องเป็นผมไม่เข้าไม่ได้พูดถึงในมุมของกฎหมายนะแต่ว่าเป็นลักษณะว่ามึงเป็นอันตรายต่อสาธารณะโดยส่วนรวมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นกรณีเงี้ยคือมีการเล็งตัวบุคคลมีปัญหาส่วนตัวเนี่ยคือมันเป็นฆาตกรรมอะไรประมาณนี้ซึ่งเขาไม่ใช่ terrorist ประมาณนี้ในภาษาอังกฤษแต่เขาใช้คำว่า terrorist ไม่ได้ใช้คำว่า criminal ใช่เขาใช้คำว่า terrorist มันต้องเป็นผู้ก่อการร้ายเลยถ้าผู้ก่อการร้ายกับอาชญากรมันคนละอันผมใช้คำผิดเขาไม่ได้ถูกจัดว่าเป็นผู้ก่อการร้าย
แต่ว่าไอ้ อ่า ที่มันเป็นประเด็นด่ากันอยู่ที่อเมริกาคืออีก2 คดี คือ อืม first murder degree กับ second murder degree อ๋อ first murder degree คือคดีฆาตกรรมที่มีการเตรียมแผนไว้ล่วงหน้าไว้ก่อนแล้ว แล้ว คือโทษจะหนัก โทษจะหนักกว่า ส่วน second murder degree คือการฆาตกรรมที่อาจจะไม่ได้มีการเตรียมการมาก่อนอยู่แล้ว ซึ่ง ทำไปเพราะอารมณ์อะไรแบบนี้ ด้วยอะไรก็แล้วแต่1 2 3 4แต่ว่า ที่มันเป็นปัญหาก็เพราะว่าหลายๆ คนจะมองว่ากรณีนี้เนี่ย มันควรจะเข้า first murder degree พี่บวง เพราะว่า ก็คือไตร่ตรองมาก่อน โอ้โห คือเขาอ่านหนังสือเขาไม่พอใจกับระบบที่ว่าระบบเฮลท์แคร์ของบริษัทนี้เอาเปรียบคนมาจำนวนมาก แบบโอ้โหเหี้ยไม่จ่ายคนเดือดร้อน คนซัพพอร์ตเมอร์เดอร์คนนี้เยอะมากเลย แล้วก็ดูชัดเจนว่าเขามาทำตรงนี้ก็คือมีการเล็งก่อน เพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยศาลไม่ได้ยกฟ้องแค่เรื่องของการเป็นผู้ก่อการร้าย แต่เขายกฟ้องกรณีของ first murder degree พี่บวง อืม ทำให้ตอนนี้เนี่ยเขาเหลือแค่อันสุดท้ายคือ ที่ยังไม่หลุดคือ second murder degree ซึ่ง อืม ถ้า first murder degree ไม่โดนเนี่ย second murder degree อาจจะหลุดได้พี่บวง เพราะว่ากรณีนี้มันค่อนข้างชัดเจนไงว่ามันเป็นการฆาตกรรมที่ดูเหมือนไต่ตองมาแล้วเรียบร้อย มีการวางแผนช่วงหนีนั่งรถไฟเหี้ยอะไรอย่างนี้ไปด้วยอะถูกไหม ไม่เลยคือถ้าเฟิร์สกับเซคเคิลหลุด แล้วมันจะโดนอะไรอ่ะ มันก็ไม่โดนอะไรเหรอ มันก็ไม่โดนอะไรแล้ว แต่ พี่บว ฆ่าง คน ใช่ ตอนเนี้ยไอ้เหี้ยกูบอกให้ว่ามันไม่ใช่แค่กรณีของชาลีเคิร์กคนน่ะด่าศาลเยอะมากที่ผลมันออกเป็นแบบนี้ แล้วข้างหน้าศาลนะพี่บอกตอนที่คดีนี้ตัดสินเสร็จนะ มีคนจำนวนมากไปยืนให้กำลังใจเฮียรุจิเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรว่า นี่คือฮีโร่ของเรา ซึ่งผมเข้าใจได้เพราะว่าเราเคยคุยกันนี้ว่ามันเป็นการเอาเอาเปรียบของบริษัทเฮลท์แคร์ที่มันปล่อยให้คนหลายครอบครัวล้มละลายเสียคนในครอบครัวไป ไม่ยอมจ่ายค่าสวัสดิการรักษาพยาบาลหลายๆครอบครัวเขาหมดตัวไปกับการจ่ายเบี้ยมึงอะไรอย่างเงี้ยมันมีคนโกรธเยอะ แต่ว่าภาพที่เห็นก็คือว่ามันมีคนไปยืนรอให้กำลังใจตะโกนลูจี้แบบว่า เป็นเหมือนฮีโร่อะพี่บวงไอ้เหี้ยมันก็เลย คือที่อเมริกาเนี่ยมันเป็นระบบลูกขุนตัดสินใช่ไหมถ้ากู ใช่ จำไม่ผิด ใช่ ทีนี้ไอการที่บอกว่าศาลยกฟ้องเนี่ย มันเป็นคำตัดสินของลูกขุน หรือว่าผู้พิพากษา รู้สึกว่าอันนี้มันคดีนี้มันมาตรานี้มันไม่เพียงพอก็เลยยกฟ้องไป ไอ้ มัน ที่ มาจากลูกขุนหรือมาจากผู้พิพากษา มันน่าจะมาจากโลกขุนแหละพี่บวงผู้พิพากษาเป็นแค่ อ๋อ คนอ่านคำสรุปเฉยๆประมาณนี้ อืม ซึ่งก็ผมว่าในอาทิตย์นี้เนี่ย เดี๋ยวข่าวนี้มันจะเป็นที่พูดถึงกันในระดับหนึ่งว่า มันมีปัญหาตรงไหนหรือว่ามันเป็นเรื่องของหลักฐานไม่เพียงพอไหม แต่ว่าหลายคนกำลังงงว่า ต่อให้มันจะเป็นฮีโร่ในสายตาหลายๆคนนะแต่การยิงคนกลางเมืองแสกๆเนี่ย ถ้ามันหลุดหมดนี่มันก็ดูแปลกมากไงพี่บวงนึกภาพออกไหมประมาณนั้น อืม ก็รอดูกันต่อไปในกรณีนี้นะ ว่าจะเป็นแบบนี้มันก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ ที่ลูกขุนเขาตัดสินแบบเนี้ย ส่วนหนึ่งมันก็คือเสียงของสังคมปะที่ตัดสินว่าแบบอย่างน้อยๆให้แม่งผิดน้อยๆหน่อย ไอ้เชี่ยคือกูก็เข้าใจว่าไอ้ระบบการคัดเลือกลูกขุนมันก็มีความละเอียดซับซ้อนมีระบบมีวัฒนธรรมของเขานะ แต่กูแค่งงกับกรณีนี้ว่า ในฐานะของคนที่อาจจะไม่เข้าใจเคสนี้แบบดีเทลอะมันดูเป็น first murder degree มากกว่าอะไรด้วยซ้ำคือมึงหลุดจากการเป็นผู้ก่อการร้ายอันนี้กูเข้าใจ แต่ว่า อืม ทำไมมันถึงหลุดจากข้อหนึ่งแล้วข้อ2มันจะเข้าเหรออะไรอย่างเงี้ยมันงงสำหรับกูอะมีใครมีข้อมูลก็ส่งมาได้นะนี่ผมเรียกว่ามาอ่านข่าวอัปเดตเฉย อืม ขอบคุณคุณอนัทไก่แก้วนะฮะ facebook.com แชร์14HECEV156อีกความเห็น พูด ห เป็น นึ่ง สิริเลย อีกความเห็นหนึ่งคืออะไรพี่บง อันนี้ผมเข้าไปดูแล้วที่เขาส่งลิงก์มา
มันเป็นโพสต์ใน Facebook บอกว่า คนญี่ปุ่นอิจฉาไทย ไทยปกป้องพลเมืองอย่างแท้จริง ไม่เอื้อต่างชาติ ญี่ปุ่นต้องเอาอย่าง อ๋อเป็นโพสต์ใน Facebook ผมเห็นโฟนนี่แล้ว ก็เชี่ยเนี่ย จะมีมาตรการอะไรยังไง มันก็ต้องคิดหน้าคิดหลังนิดนึงไม่งั้นโหยิ่งกระแสการเมืองแบบนี้นะ มันจุดกันง่ายๆเลยพี่บวง มันก็จะแบบวุ่นวายไงนะมาดูอีกข่าวหนึ่งพี่บวง อัปเดตจากคราวที่แล้ว ผมรู้พี่บวงตามไหมคือ สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเนปาล ตอนนี้เป็นไงเนปาล ไอ้เชี่ยเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าจะให้แบบว่าขอบคุณคุณกอซันนะฮะ10บิ๊กบวงกิฟเมมนะฮะ ขอบคุณครับ มหาราชา มาราชา คือเรื่องของเนปาลเนี่ยสำหรับกูเป็นเรื่องที่น่าจะใหญ่ที่สุดในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆ เพราะว่ามันเป็นภาพเหตุการณ์ที่ประเทศหนึ่งแม่งล้ม แม่งเกิดจลาจลแบบในหนังไซไฟแม่งแมดแม็กฟูลี่โหลดมีการคือจากคราวที่แล้วที่เราอัปเดตจากม็อบเจนซีธรรมดาที่สามารถขับไล่ต่อสู้กับไอ้พวกตำรวจคุมฝูงชนแล้วทำให้นายกต้องบินหนีออกไปเนี่ย อัปเดตจากคราวนั้นมาถึงวันนี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเยอะมากภายในเวลา1 สัปดาห์ที่ผ่านมาแค่นั้นเอง แต่เอาที่ว่ามึงเห็นเข้มๆแล้วกันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดภาพไปด้วยสักเล็กน้อยแล้วกันจะได้พอจะสำหรับใครที่ไม่ได้ตาม คือจลาจลมันบานปลายจนมันเป็นสภาวะรัฐล้มเหลว ก็พอจะเรียกได้เลยเพราะว่าคนมันเดือดมาก มันไม่ได้มีแค่กลุ่ม Gen Z แต่ว่าพอ Gen Z ออกมาแล้วเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าตอนนี้แม่งมาหมดทุกกลุ่มแล้วไม่ได้มีแค่ Gen Z แล้วคนชนชั้นล่างคนลากหญ้าคนที่อะไรออกหมด แล้วก็กลายเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนพี่บวงมีการทุบโรงพยาบาล ทุบโรงเรียนปล้นสะดมปล้นห้างสรรพสินค้าปล้นบ้านคนธรรมดา แล้วมันกลายเป็นว่ามันไม่ได้เป็นแค่ความรับผิดชอบของ Gen Z แล้วแต่มันกลายเป็นจลาจลของประชาชนทุกกลุ่มที่เก็บความคับแค้นความอยู่กับความยากจนมาอย่างยาวนาน แล้วก็บุกทำลายทุกสิ่งอย่าง เผาสถานที่ราชการเผาสภาเผาโรงพยาบาลคือมันคือแมดแม็กฟูรี่โหลดพี่บวงที่อยู่ในเมืองเนี่ยให้ดูภาพอันนี้ภาพจากรอยเตอร์นะฮะมีการไปปล้นสถานีตำรวจแล้วก็เอาปืนเอามาใช้แบบไอ้เชี่ยหนักสัสอัปเดตล่าสุดคือผมเข้าใจว่าสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างสงบหลังจากที่มันผ่านช่วงฟูลี่โหลดมาสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราดูคลิปอันนี้ผมไม่เปิดเสียงนะแต่ว่าภาพนี้จะเหมือนฟูลี่โหลดสุดแล้วก็คือแบบไอ้เหี้ยถือขวานแล้วก็ขับมอไซค์แล้วก็ไอ้เหี้ยมึง Witness B มันก็จะเป็นทรงนั้นเพียงแต่ว่าบางคนดูภาพเหตุการณ์แบบนี้ก็อาจจะเหมารวมว่าเจนซีมึงป่าเถื่อนอะไรเงี้ยแต่ผมบอกอีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่ใช่แค่เจนซีมันเป็นหลายกลุ่มแล้วเพราะว่าแบบว่าคือแปรบ้านเมืองมันไม่เหลือแล้วนะแต่ถ้าจะเอาให้ดูแบบเห็นบรรยากาศเนี่ยต้องเป็นคลิปของฝรั่งคนนี้ผมว่าพี่หวงน่าจะเห็นแล้วเห็นไหมที่เป็นยูทูบเบอร์ไปเที่ยวขับมอไซค์เที่ยวรอบแบบว่าเดินทางแถวเนี้ยแล้วก็อยู่ๆก็กลายเป็นนักข่าวจำเป็นเฉยเลยช่อง We Hate the Cold อัปเดตไปไม่กี่วันคนดู26 ล้านผมว่าคลิปนี้มันจะเห็นบรรยากาศค่อนข้างชัดว่ามันมีคนแบบเราพี่บวงก็คือเป็นคนแบบประมาณมึงประมาณกูเราไปร่วมเพราะว่าเราไม่พอใจที่รัฐคอร์รัปชันแล้วมึงปิดไอ้โซเชียลมีเดียเพียงแต่ว่ามันมีคนหลายกลุ่มเรามาดูภาพบรรยากาศนิดนึงขอบคุณคุณ Morning Star แล้วเปล่าเนี่ยเช่าเดิมหรือเปล่าขอบคุณมากฮะ200 บาทระบบลูกขุนกับระบบกล่าวหาบ้านเราแบบไหนดีกว่ากันและงี้ลูกขุนเสี่ยงที่กฎหมู่และค่านิยมของสังคมจะมีอิทธิพลเหนือหลักกฎหมายหรืออังกฤษ
ต้องมาดูระบบงานบ้านเราดีกว่า โอ้โห เรื่องนี้พูดยากมากพี่บวง ผมว่ามันไม่มีอันไหนดีกว่าอันไหนผมว่ามันเป็นระบบที่มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปมันคือ pro and cons อะ ใช่ ผมมองว่างั้นนะ ผมคิดว่า ในมุมผมอะผมคิดว่าระบบลูกขุนเนี่ย มันเอื้อกับฝ่ายซ้ายมากกว่า ระบบกล่าวหาเนี่ยมันเอื้อกับฝ่ายขวามากกว่า แต่ว่าข้อสรุปเดิมก็คือมันมีข้อดีข้อเสีย เราสรุปเป็นกันได้เหรอ ไม่อันนี้คือส่วนตัวผมมองงั้นข้อเท็จจริงเป็นไงไม่รู้ แต่จากในมุมมองในความเห็นน่ะ มันก็เลยสรุปในหัวตัวเองได้ว่ามันก็แค่ข้อดีข้อเสียมันต่างกันน่ะ มันไม่ได้มีอันไหนดีกว่าอันไหนชัดเจน ผมเรียกว่าคำถามนี้อาจจะยากเกินไปนะ ผมไม่แน่ใจว่าคำตอบผมมันซอลิดหรือเปล่า เพราะว่าผมอาจจะไม่เข้าใจ pros and cons ของ2ระบบนี้ชัดเจน ก็เดี๋ยวขอไปศึกษาดูเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะแต่ว่าที่ผมจะให้ดูคือว่าในม็อบเนี่ยมันก็ดูมีคนที่มันเป็นกลุ่มคนที่ดูเหมือนจะควบคุมไม่ได้ แต่มันก็มีคนธรรมดาแบบเรา ที่มันแบบว่าเป็นคนมีการศึกษาไปยืนพูดคุยกับฝรั่งปกติอะไรเงี้ยนะ That's another gunshot. Look at them pushing that over there. More gunshots in the air. Oh shit, he's just put off some tear gas over this way. See where they fired that tear gas off. You can still smell it in the air. Real chemical shit that. And here's the guy getting stuff out of his eyes. Here, they're firing more tear gas down. Instead of putting some like injured people, they are putting just government people or police so that they can attack us or they can save them. So this is the major like problem which we have. Yesterday they did same thing. They just like took political member to save from us, not the victory, not the like injured people. So much like corrupted this. Well, this is quite literally insane. They have pushed the police all the way back over. แม่งเที่ยวคุ้มมากเลยเจอไป Get some in the ด back อก of เดียว your throat. In your eyes. It burns. คือก็เป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมากนะ23นาทีผมแนะนำว่าถ้าอยากจะเห็นบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูที่ช่องทางนี้ได้ เพียงแต่ว่าอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งของคนที่อาจจะเป็นกลุ่ม Gen Z ที่มีการศึกษาที่มาร่วมเพียงแต่ว่าไอ้ข่าวที่มันออกไปมันก็รุนแรงไงพี่บวงผมไม่รู้พี่บวงเห็นหรือเปล่า หลังจากที่เขาไล่นายกออกไปเนี่ย แล้วเขาจับตัวภรรยาของนายกได้ภรรยาของแบบว่าสตรีหมายเลข 1อะประมาณเนี้ยแม่งจับขังไว้ในบ้านแล้วแม่งเผาทั้งเป็นเลยเหี้ยพี่บวง อันนี้เห็นอยู่ อันนี้โหดไปไหมอันนี้เกินไปไหมหรือว่ามันเข้าใจในบริบทได้ว่าไอ้เหี้ยมันเป็นเหมือนแบบ revolution นะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละมนุษย์มันเป็นแบบนี้ หรือว่าพี่บวงมองความรุนแรงของการเปลี่ยนผ่านในสังคมเนปาลตรงนี้ยังไงบ้าง ให้เขาว่าพอจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คือมันเป็นจุดแตกหักแล้วอะคนมันทนไม่ไหวแล้วอะมันก็เป็นความรุนแรงแบบนี้แหละ มันก็เหมือนสงครามอะถูกปะสงครามมันก็รุนแรงเหมือนกันอะมันก็ฆ่าข่มขืนทุกอย่าง มันคือจุดแตกหักกันนะ คือเราอาจจะเพราะว่าบางคนก็จะมีคอมเมนต์เรื่องมุมมองของคนโลกสวยที่มองว่ายังไงก็ตามมันก็ไม่ควรจะมีความรุนแรง อะไรอย่างนี้ หรือว่ามันไม่เข้าใจสถานการณ์ความเป็นจริง หรือมันจะต้องมองยังไงกับความขัดแย้งแบบนี้ความขัดแย้งของรัฐกับประชาชน คือผมคิดว่าถ้าเป็นมุมมองของคนไทยอ่ะ เรามองไว้เป็นอุทาหรณ์อ่ะ เราจะมองแบบมุมมองที่ว่าแบบเฮ้ยมันไม่สมควรจะทำแบบนี้ไม่ได้ ไม่งั้นคือคุณก็จะไม่ได้เรียนรู้อะไรกับเรื่องนี้เลยไงเพราะคุณจะคิดแค่ว่าแบบเฮ้ยมันไม่ควรจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะทั้งนี้ในความเป็นจริงมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นไปแล้วอ่ะถ้าเรามองในมุมที่ว่าเราจะหาประโยชน์จากเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่ประเทศอื่นเพื่อที่จะมาเรียนรู้มาปรับใช้ให้มันไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยอ่ะมันต้องเข้าใจไง
ว่าโอเค ในจุดหนึ่งเนี่ย ถ้าสมมุติว่าสังคมมันถึงจุดแตกหัก ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามอ่ะ มันจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นน่ะ งั้นเรามาหาทางไหมว่าเฮ้ยมันต้องทำยังไงประเทศเรามันถึงจะไม่ไปถึงจุดนั้นวะ อืม กันไว้ดีกว่าแก้ไง นึกออกใช่ไหมมันมันมันน่าจะต้องเป็นแบบนั้นดีกว่านะ เราควรจะต้องดูว่าเป็นอุทาหรณ์ว่าประเทศเราเองเนี่ยก็ถ้าไม่ใส่ใจอะไรเลยอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะไปเป็นแบบนั้นเหมือนกัน พี่บวกคิดว่าสถานการณ์ประเทศบ้านเรามีโอกาสไปเป็นแบบเนปาลเหรอ ผมว่ามันมีโอกาสทุกประเทศแหละ คือเรื่องนี้มันคือการที่ชนชั้นล่างมันทนไม่ไหวกับการกดขี่ของชนชั้นบนแค่นั้นเลยเว้ย ซึ่งมันมีโอกาสทุกประเทศที่ว่าแบบโอเค มันถึงจุดที่มันขาดแล้วอ่ะมันทนไม่ไหวแล้วมันแตกหักแล้วมันก็เป็นแบบเนี้ยแล้ว แต่ว่าโอกาสมันอาจจะน้อยหรือมากมันก็แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ แต่ผมคิดว่าพื้นฐานของมนุษย์ทุกประเทศมันก็เป็นพื้นฐานเดียวกัน แล้วมันจำเป็นไหมที่จะต้องไปเอาหินไปไล่ปลานักการเมือง หรือคนเจ้าหน้าที่รัฐ หรือว่าอย่างเนี้ยจุดไฟเผาภรรยาเขาทั้งเป็นมันไม่สามารถแบบว่ามึงเข้าไปแคปเจอร์แล้วขังเขาเอาไว้อย่างนี้ไม่ได้เหรอทำไมเราต้องไปเผาหรือว่าฆ่าคนขนาดนั้น อันนี้พี่บิ๊กกำลังพยายามมองในมุมของเหตุและผลเนี่ยในมุมของตรรกะ แต่ว่าผมคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็คือจุดที่ตรรกะมันไม่สามารถใช้ได้แล้วไงคนมันพยายามใช้ตรรกะมันพยายามพูดคุยกันมาจนมันขาดแล้วอ่ะจนมันแตกแล้วอ่ะมันก็คือมันโยนตรรกะทิ้งออก แล้วมันเอาอารมณ์เข้ามาเป็นที่ตั้งแล้วมันถึงเกิดเรื่องแบบนั้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปถามหาเหตุผลเนี่ยมันไม่มีคำตอบหรอกในมุมของอารมณ์มันไม่มีคำตอบมันเหมือนมีคนมาถามแล้วว่าทำไมเราถึงรักคนคนเนี้ยอารมณ์ความรักมันบางทีมันหาเหตุผลไม่ได้นึกออกใช่ไหมมันก็เลยออกมาในรูปแบบนี้เพราะฉะนั้นในประเด็นของประเทศเนปาลนะพี่บวงคิดว่าเรื่องหลักๆคือเรื่องของการคอร์รัปชันที่มันสุดโต่งหนักสัสๆเกินไปจนแบบว่าประชาชนแม่งถูกคอร์รัปไม่ว่าจะเป็นคุณภาพชีวิตหรือว่าสิทธิ์ในการใช้โซเชียลมีเดียอะไรขนาดนั้นประมาณนั้นใช่ผมคิดว่ามันคือการที่ชนชั้นล่างมันทนไม่ไหวที่มันโดนเอารัดเอาเปรียบมากจนเกินไปขอบคุณลุงทิมนะฮะ2 ยูโร99ศพช่วงม็อบของคนเสื้อแดงต่างนิดเดียวแค่คนละฝั่งใช่ไหมเหมือนกันไหมอันนี้ผมไม่รู้ฮะคือในมุมผมเนี่ยผมมองว่าเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงอ่ะมันไม่ได้เป็นการต่อสู้กันของคนข้างล่างกับคนข้างบนอ่ะมันเป็นการที่คนข้างล่างอ่ะโดนคนข้างบนแบ่งให้เป็น2ฝั่งแล้วมาสู้กันเองในส่วนตัวผมนะผมมองงั้นผมเห็นด้วยแต่ผมไม่รู้ว่าความเป็นจริงเป็นยังไงพอเป็นคนชนชั้นกลางหรือคนชนชั้นล่างที่ถูกแบ่งเป็น2ฝั่งแล้วมาสู้กันเองอ่ะมันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงครับใช่โหเฮี้ยเพพี่ราะว่าบวงคนที่บังคับอ่ะมันก็ยังบังคับอยู่ คนที่ตายมันคือคนข้างล่างมันไม่ใช่คนข้างบนนึกออกปะใช่ แต่ว่าไอ้ที่เกิดขึ้นที่เนปาลคือคนข้างล่างบอกว่ากูไม่เอามึงแล้วแล้วก็จัดการเอาคนข้างบนออกเหมือนฝรั่งพอเศสมันไม่มีใครบังคับมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไอ้เชี่ยไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะแล้วอีกประเด็นหนึ่งประเด็นสุดท้ายของเนปาลก็คือประเด็นของคำว่าเนโปเบบี้ที่มีหลายคนมาพูดพี่ปลื้มหม่อมปลื้มก็มาพูดเรื่องนี้ว่ากระแสการต่อต้านเนโปเบบี้เนี่ยมันมีส่วนมากน้อยแค่ไหนกับจลาจลที่เกิดขึ้นมันเป็นอีกพาร์ทใหญ่ๆของความโกรธแค้นของประชาชนเลยไหมหรือมันเป็นแค่ส่วนน้อยๆที่มันไม่ได้มีผลมากๆพี่บอกเข้าใจคำว่าเนโปเบบี้ไหมทุกคนทั้งบ้านเข้าใจไหมเนโปเบบี้นี่แปลว่าเด็กเส้นเหรอก็พอจะพูดได้ลูกคนมีอำนาจอะไรแบบเนี้ยใช่เนโปมาจากคำว่า nepotism ก็หมายถึงคนที่อยู่ในวงการเมืองหรือวงการแฟชั่นหรืออยู่ในสื่อแล้วเป็นคนที่ได้ประโยชน์จากเส้นสายหรือจากพ่อแม่ที่ไม่ได้พูฟด้วยความสามารถแล้วก็ใช้ชีวิตแบบฮาลูฮาลาแบบเอนจอยกับอภิสิทธิ์ชนของตัวเองที่ได้มาอย่างไม่ถูกต้องจากการกดขี่ซึ่ง
ถ้าเราไปดูในอย่างเปิดคลิปเมื่อกี้เนี่ยดูยาวๆเนี่ยบางทีเราจะเห็นป้ายคนมันจะขึ้นป้ายว่าแบบเนโปะเบบี้หรือว่าแบบพวกมึงนะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกกูมาถึงวันนี้ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักมากพอหรือเปล่า ที่จะใช้ในการเปลี่ยนแปลงในการครั้งนี้ มันเป็นส่วนของคอร์รัปชันอย่างเดียวไหมหรือเนโปะเบบี้มันมีส่วนมากน้อยแค่ไหนพี่บวกมองเรื่องนี้ยังไง ผมคิดว่าถ้ามองพื้นฐานมันไม่น่าจะเกี่ยวนะ ยังไง แต่ว่า อันนี้ผมไม่รู้ไงว่าในปาเนี่ย คือโครงสร้างทางการเมืองเขายังไง มันจะมาเกี่ยวก็ต่อเมื่อมันมีการสืบทอดอำนาจกันในครอบครัว อย่างแบบของไทยนี่แหละ แบบพ่อเป็นนายกแล้วลูกก็มาเป็นนายกน้องก็มาเป็นนายกอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นเทือกๆนั้นนะไอ้คำว่าในโปะเบบี้ถ้าไปใช้ในมุมมองทางการเมืองผมว่ามันเป็นแบบนั้นไหมการสืบทอดอำนาจผ่านครอบครัว โดยที่แบบคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบคนนี้มันคุริฟายหรือเปล่ามันมีความสามารถหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยใช่แต่ย้ำอีกครั้งผมไม่รู้มันเกิดขึ้นในเนปาลมากน้อยแค่ไหนไงคือในมุมผมถ้าสมมติว่าเขาเอาตรงนี้มาชูแสดงว่าของเขาน่าจะต้องหนักกว่าของเรามากน่าจะหนักกว่าเยอะพี่บวงก็คือไม่ใช่แค่แบบว่าสืบทอดกันแบบนิดๆหน่อยๆคือมันแบบว่าอาจจะมีแบบแค่3 ตระกูลใหญ่4 ตระกูลใหญ่แม่งครองทุกที่แล้วก็คือก็หัวกันแค่นั้นน่ะคือประเด็นเรื่องของพวกลูกคนรวยลูกคนมีอำนาจใช้ชีวิตทะลูคลาแล้วมันอาจจะเป็นตัวจุดความเกลียดชังให้มากขึ้นเนี่ยผมคิดเป็น2 กรณีคือมันไม่น่าจะมีอิทธิพลมากขอบคุณคุณ Morning Star แล้วนะฮะโอ้โหนี้ขอบคุณครับที่น่าสนใจคือคนประท้วงในเนปาลตอนนี้บอกพวกเขาถูกแย่งไฮแจ็คการปฏิวัติโดนกลุ่มผู้ฉวยโอกาสกลายเป็นตอนนี้ทหารและอีลิทเข้าคุมอีกทีกลับเป็นแบบเดิมแค่เปลี่ยนคนกลุ่มบังเหียนเหรออันนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันเหรอเนี่ยอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ผมพูดไว้ตลอดแหละว่าก็คุณอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงคุณก็ไปล้มของเก่าแต่ว่าคุณไม่มีความสามารถที่จะขึ้นเป็นของใหม่มันก็คุณก็จะโดนแบบว่ามือที่3เข้ามาแบบหมับเข้าให้อยู่ดีคือผมเข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะซอฟต์ลงแม้จะมีไอ้เหี้ยแมดแม็กขับบื้นอยู่ตามถนนเนี่ยมันมีอยู่แต่ว่าเหมือนกับว่าทหารจะเข้ามาควบคุมความสงบในระดับหนึ่งแล้วก็เหมือนมีการเชิญให้อดีตผู้พิพากษาหรืออดีตประธานศาลฎีกาเนี่ยที่ดูเป็นคนที่เหมือนประชาชนจำนวนหนึ่งจะยอมรับเนี่ยให้ขึ้นมารับตำแหน่งนายกรักษาการอะไรประมาณนี้ผมเข้าใจว่าสถานการณ์มันอยู่ประมาณนี้แต่ว่าถ้าจากที่คุณอะไรวาเลนไทน์มอร์นิ่งสตาร์บอกมาเมื่อกี้นี่คือเหมือนคนนี้ก็ยังเป็นอีลีทอยู่เหรอหรือว่าเป็นอีลีทที่รับได้อันนี้ผมไม่แน่ใจไงคุณคือคุณไซเบอร์โดนมา40 บาทนะครับการเปลี่ยนแปลงที่มีโอกาสยั่งยืนต้องมีทหารสนับสนุนก็ต้องเป็นแบบนั้นอันนี้ผมทหารมันคือตัวแทนของความรุนแรงไงใช่มันก็ต้องมีส่วนหนึ่งไม่ต้องทั้งหมดก็ได้แต่ต้องส่วนหนึ่งต้องแบ็กในระดับหนึ่งทีนี้กลับมาเรื่องของเนโปะเบบี้คือผมคิดว่าเนโปะเบบี้มันจะไม่มีอิทธิพลกับมูฟเมนต์ในครั้งนี้เลยถ้ามันยังคือคนทั่วไปยังพอจะมีจะกินสภาพคล้ายๆกับเมืองไทยคือชนชั้นบนเอาเปรียบแต่เอาเปรียบยังไงให้มึงไม่หิวมากถ้าเกิดว่าใช่มันคือการแบ่งเค้กถ้ายังพอแบ่งมาให้มึงได้นะต่อให้กูจะเป็นเนโปะเบบี้มึงเห็นเนโปะเบบี้อยู่เยอะแยะมากมายมันก็ยังพอไปกันได้แต่ว่าเนโปะเบบี้มันจะมาเป็นตัวแปรที่เร่งให้คนมันแบบว่าเดือดมากๆก็คือว่าเค้กที่ให้มาเนี่ยมันไม่เหลือแล้วคือมันไอความต่างของมันเหมือนแม่งแดกเค้กหมดแล้วมันให้เศษสตรอเบอรี่มึง
ที่โปะอยู่ข้างบนอ่ะมันให้เศษมาแบบเสี้ยวหนึ่งอ่ะ ไม่ได้ แต่ ให้ นแดกเค้กไปหมดแล้วอะ มันไม่ได้ให้เศษสตรอเบอรี่เลยมันให้ไอ้เหี้ยตรงใบเขียวๆที่แดกไม่ได้มา นึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้น ใช่เป็นแบบนั้นอ่ะ พอความต่างชั้นมันเยอะมากๆเนี่ย ความหมั่นไส้และความเกลียดชังเนี่ย มันถึงจะมีผลรุนแรง เพราะฉะนั้น กรณีเนโปะเบบี้ในเมืองไทยเราก็เห็นเยอะจากลูกหลานคนรวย คนชนชั้นบนที่ทำตัว ใช่แต่ว่ามันไม่มีปัญหา แต่ปัญหามันไม่เกิดเพราะว่ามันพอจะเรายังพอไปเข้ายิมนั่งเล่นเกมได้ไงแต่ว่าในสถานการณ์ในการเดปาคือไอ้เหี้ยข้างล่างมันไม่มีจะแดกแล้วพี่บอกคนแดกอาหารกระป๋องกันแล้วว่าคนมีการศึกษานึกภาพออกไหม เพราะฉะนั้น แต่คือถ้าให้พูดตามตรงเนี่ย ของเมืองไทยเนี่ย คนข้างบนมันแบ่งเค้กเก่ง อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ คือคุณจะบอกว่าสถานการณ์บ้านเมืองไทยแย่มาขนาดไหนตลอดแบบว่า30-40 ปีที่ผ่านมานะ แต่เอาจริงถ้าเทียบกับหลาย ๆประเทศอะของเราก็ถือว่ายังมีกินมีใช้นะ ใช่ยังพอไปได้ไงมันแบบว่า เป็นมินิมัมบาร์แล้วว่าคือเรารู้สึกว่าไอ้บาร์ที่คุณภาพชีวิตของคนชนชั้นกลางในปามันจะอยู่ต่ำเกินบาร์ไปแล้ว แต่ของเราคือแบบว่า แบบหอบหืดไอ้สัตว์อยู่ในเส้นอยู่ในเส้นพอดี ให้มึงแบบว่า อยากจะตายแล้วแต่ยังไม่ตายประมาณนี้ไม่พอไปต่อได้ เพราะฉะนั้นเนโปะเบบี้ในเนปาลมันเลยมีอิทธิพลมาก เพราะว่าช่องว่างระหว่างชนชั้นมันห่างชั้นกันเกินไปในขณะที่ประเทศที่อาจจะดูใกล้เคียงเหมือนอย่างประเทศไทยเรา ช่องนี้มันไม่ได้ใหญ่มากเนโปะเบบี้ก็เลยเป็นแค่สิ่งที่ทำให้มึงถอนหายใจอยู่บ้านนั่งเมาส์กันเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันไม่เยอะพอที่จะผลักดันให้มึงออกไปแบบฆ่าบ้านแบบว่าเฮียแบบแมดฟูลี่โหลดอันนี้คือในมุมผมมองใกล้เคียงกันนะพี่บวงเรื่องนี้นะโอเคนี่ก็เป็นสถานการณ์ในปานที่หลายคนรวมทั้งตัวผมด้วยผมอยากรู้ว่า การล้มรัฐบาลเผาฆ่าคนทั้งเป็นเห็นคลิปคนปาหินโยนนักการเมืองลงน้ำเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะไปสร้างอะไรแล้วมันจะไปเกิดอะไรต่อแต่ก็หวังว่า ผมก็ไม่อยากให้เขาวนลูปการวนลูปมันบั่นทอนจิตใจคนสู้มากเลยพี่บวงไอ้เหี้ยใช่ไหมล่ะก็ต้องดูว่าคนที่จะขึ้นมานำคนต่อไปเนี่ย แบ่งเค้กยังไงถ้ามึงจะแดกเองหมดแม่งก็ลูปเดิมแหละมันก็โดนเผาอีกคนมันมันก็มาอีกเรื่อยๆความขัดแย้งของเนปาลเป็นความขัดแย้งไม่ใช่ซ้ายขวาแต่เป็นความขัดแย้งของบนล่างอันนี้เข้าใจตรงกันทีนี้มาดูของทางอังกฤษอีกครั้งหนึ่งพี่บวงอันนี้เราเข้าดีเทลอังกฤษพี่บวงไปพูดไปแล้วการเดินประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดไม่ใช่ใหญ่ที่สุดละใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีแต่ไม่ใช่ที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งคือออกข่าวเขาบอกว่าแบบจำนวนคนประมาณ150,000 คนอันที่เขาประมาณการนะเท่าที่ผมอ่านของสื่อเมืองนอกเนี่ยเกิน150,000ไปเยอะพี่บวงของฝ่ายขวานะในขณะที่ฝ่ายซ้ายเนี่ยจะมาแบบ10,000เดียวอะไรวะเนี่ยแบบว่าไอ้เหี้ยคนละสเกลมีชื่อด้วยนะคือม็อบใหญ่ของอังกฤษที่เกิดขึ้นณเวลานี้สดๆร้อนๆเนี่ยเขาใช้กลุ่มว่า United the Kingdom อะไรประมาณนี้แล้วมันก็คือต้องการปกป้องก็คือแบบว่าต้องกลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งใช่ก็ประท้วงผู้อพยพที่ผิดกฎหมายแล้วก็มีการชูป้าย No Islamophobia Law พี่บอกเห็นนี่ไหมเฮ้ยอันนี้ไม่เห็นฮะในม็อบนี้เนี่ยมันก็มีกลุ่มคนบางคนเขามีชูป้ายนี้เพราะว่ากลุ่มซ้ายที่ต้องการจะโปรเรื่องกฎหมายอพยพต้องการจะโอบรับคนให้มันเข้ามามากมายเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าฝ่ายขวาบางคนนะย้ำว่าบางคนมีมุมมองที่เกลียดแล้วก็เหยียดหยามอิสลามอย่างรุนแรงเกินไปแบบเกินเบอร์แล้วเขาก็เลยมีการบังคับใช้กฎหมายที่ว่าปิดปากคนที่ต้องการวิพากษ์วิจารณ์ศาสนาอิสลามแต่ว่าศาสนาคริสต์วิจารณ์ได้ศาสนาคริสต์วิจารณ์ได้มันก็เลยมีคนฝั่งขวาเนี่ยต้องมาขึ้นป้ายว่า No Islamophobia Law ว่าเฮ้ยมึงมาห้ามกูพูดถึงศาสนาอิสลามไม่ได้กูต้องพูดได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรื่องนี้พี่บวงมองยังไง
ว่ามันขัดแย้งไหมหรือว่า อย่างที่เราเคยคุยกันเรื่องการปกป้อง การพูดถึงสิ่งที่คนเขาอาจจะแบบกระทบกระเทือนจิตใจของกลุ่มคนเนี่ย มันต้องยังไงเรื่องนี้ คือไม่รู้รายละเอียดของกฎหมายไงว่ากฎหมายมันเขียนไว้ยังไง แล้วมีการแบบว่าลงโทษใครยังไงที่โดน มีคนโดนจับ มีคนโดนปรับ เพราะว่าเขียนโพสต์ใน Twitter ตำรวจไปถึงบ้าน แต่อันเนี้ยเห็นเยอะ เพราะว่าด่าศาสนาอิสลามว่ามึงเป็นพวกแบบ เป็นพวกมารชั่วเลวพระเจ้ามึงทำให้มึงเป็นแบบนี้ มึงควรจะออกไปจากประเทศกู อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้เหี้ยสักพักหนึ่งมีตำรวจมาเคาะบ้านมึงแล้วก็บอกว่านี่โพสต์ของคุณใช่ไหมไปที่สอนอกูอ้าวนี่เหี้ย คือก็มันก็เป็นเรื่องปกตินะที่การเมืองของทางฝั่งอังกฤษตอนนี้มันเทไปทางฝ่ายซ้ายอ่ะแต่ก็จากที่ดูนี่มันก็เริ่มจะเทกลับมา ก็ไม่รู้ว่าจะมีการแก้ไขกฎหมายอะไรกันยังไง แล้วเรื่ แต่ อง ผมคิดว่าอันนี้เดี๋ยวต้องโดนแก้แน่ แล้วเรื่องการวิจารณ์เนี่ย สรุปมันเหี้ยมันเราเคยคุยกันไปแล้วไงพี่บงว่า มันควรจะห้ามกันไหมหรือว่า มันเป็นเรื่องที่ มัน ต้ ต้ อ อง งแบ่งระหว่างวิจารณ์กับ hate speech อะคือถ้าวิจารณ์อ่ะอันนี้ไม่พูดถึงเรื่องกฎหมายนะ แต่ถ้าพูดในมุมของผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าวิจารณ์เนี่ยมันควรจะวิจารณ์ได้ ไม่ว่าจะชาติไหน ไม่ว่าจะศาสนาไหนมันก็ควรจะวิจารณ์ได้ แต่ว่าถ้าจะพูดให้แบบว่าสร้างความเกลียดชังหรือว่า incite ความเกลียดชัง incite violence incite ความรุนแรงก็คือแบบปลุกระดมให้เกิดแบบการเกลียดกลุ่มหนึ่งหรือแบบว่าไปทำร้ายร่างกายของคนกลุ่มหนึ่งอะไรแบบเนี้ย อันนี้มันก็ควรจะผิดกฎหมายไม่ว่าจะกับกลุ่มไหน แล้วคือผมไม่รู้ไงว่าไอคนที่แม่งแบบว่าไปทวีตถึงชาวอิสลามเนี่ย คือเขาวิจารณ์ หรือเขาพูดแบบเพื่อให้แบบมันเกิดความเกลียดชังให้มันแบบว่ามีโอกาสที่จะไปจบที่ความรุนแรง คือถ้าเป็นแบบนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นอิสลามหรือเป็นแบบว่าศาสนาคริสต์มันก็ควรจะโดนจับปะวะ ประเด็นคือว่า เ เส้นน่ะ มันเอาวิจารณญาณอันไหนไปการตัดว่าข้อความนี้ปลุกความเกลียดชังหรือข้อความนี้ต้องการแค่วิจารณ์ เรื่องแบบเนี้ยมันวัดกันยากพี่บอกถ้ามันเป็นสำนวนการเขียนแล้วมันแบบกูสามารถเขียนให้มันดูเป็นเหมือนวิจารณ์แต่เหมือนจะด่าไปในระดับหนึ่งมันก็ทำได้ไงเพราะว่ามันเป็นการเอ็กซ์เพรสความรู้สึกผ่านตัวอักษรน่ะ ผมว่าถ้าเป็นแบบนั้นมันไม่ควรโดนไง ซึ่งมันเลยกลายไปว่าเราไม่รู้รายละเอียดไงว่าไอคนที่โดนเขียนยังไง คือถ้าสมมติเอาแบบว่าทวีตมากลางกันเลยว่าแบบว่ารายละเอียดที่แม่งโดนแม่งเป็นยังไงมันก็พอจะบอกได้ชัดเจนนะ ว่าแบบเฮ้ยอันนี้มึงแค่แบบหมิ่นเมย์หรืออันนี้มึงคือมึงเต็มระบบเลยคือมึงแบบว่า สาบแช่งกลด่าแล้วมึงก็เรียกร้องให้มีการแบบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรเงี้ย ใช่อันนี้คือเรื่องของม็อบฝั่งขวา ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจที่เราคุยกันไปช่วงต้นก็คือว่า สาเหตุที่ว่าทำไมวันนี้อังกฤษมันเกิดปัญหาเยอะเป็นเพราะว่าอังกฤษเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกฎหมายที่ผ่อนปลนไม่ใช่แค่ผ่อนปลนธรรมดานะพี่โบงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามึงเป็นคนที่ลักลอบเข้าไปผิดกฎหมายเนี่ย มันมีกฎหมายในอังกฤษเลยที่ว่าถ้ามึงเป็นผู้ขอลี้ภัยแล้วมึงสามารถเดินทางเอาเท้าเข้ามาเหยียบในดินแดนอังกฤษได้แล้วเนี่ยบุคคลนั้นจะต้องได้รับการคุ้มครองและในระหว่างพิจารณาสถานะผู้ลี้ภัยเนี่ยซึ่งใช้เวลานานมากเป็นปีเนี่ยพวกเขาจะไม่สามารถทำงานได้ทำให้รัฐจะต้องมีการจัดหาความช่วยเหลือพื้นฐานเช่นหาที่อยู่หรือว่าหาสวัสดิการอะไรชั่วคราวไอการที่เขาดูแลผู้อพยพอย่างดีขนาดนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ทำให้ฝ่ายขวามีความไม่พอใจด้วยนอกเหนือจากที่ว่ามันมีคดีนู่นนี่นั่นนะคดีฆ่าเด็กกลุ่มลวนลามเด็กอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายปริมาณสูงอย่างที่เราคุยกันมาตอนแรกว่าก่อนหน้านี้นโยบายนี้เขาเป็นนโยบายแบบช่วยคนไงพี่บ่วงประเทศเขามีเงินในระดับหนึ่งพอคนอื่นหนีเข้ามากูมีตังค์กูก็ช่วยแต่พอมึงหนีมาเป็นก้อนแบบเนี้ยที่ว่าทาง Poetry of Beach เขามาเขียนบทความว่าไอการหนีเข้าไปของคนแอฟริกันนี่นะมันหนีกันเข้าไปเป็นวัฒนธรรมมึงทำเป็นภาพยนตร์ได้เลยพี่โอ๋คือแบบ
มึงนึกภาพเป็นเรือยางอ่ะแล้วมีคนแบบ 4-5,000 คนอะเป็นเหมือนกองทัพกองทัพทรอยอ่ะแล้วแบบเข้าไปแล้วก็อพยพกันไปเป็นแบบนั้นเลย ซึ่งในอดีตมันไม่เคยเกิดขึ้นไงแต่พอสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่คนฝ่ายขวาจำนวนมากไม่อยากให้รัฐจะต้องมารับผิดชอบกับอะไรแบบนี้กับปัญหาที่ไม่สามารถดูแลต่อตามมาได้ อันนี้คือส่วนฝ่ายขวา ส่วนฝ่ายซ้ายเนี่ยก็ใช้ชื่อม็อบอันกระจ้อยร่อยของตัวเองที่มีคนมาประมาณ 5,000 ถึง 10,000 คนเนี่ยว่า stand up to racism อย่าให้การเหยียดผิวหรือการเหยียดเชื้อชาติเนี่ยมันมาเกิดขึ้นในประเทศปัญญาชนของเรา หรืออีกกลุ่มย่อยๆหนึ่งก็ชื่อว่า March Against Fascism ก็คือต่อต้านพวกเผด็จการอะไรประมาณนี้ก็มีเหตุปะทะกันเล็กๆน้อยๆของ2 กลุ่มการเมืองที่ตอนนี้ก็เกลียดกันค่อนข้างหนักนะมีทั้งฝ่ายขวาไปตีตำรวจฝ่ายซ้ายตีตำรวจตีกันไปตีกันมาก็มีหมดใช้ตำรวจประมาณ 2,000 กว่านายแล้วก็ดูท่าว่าจะยังไม่จบซึ่งพี่บัวมีอะไรจะพูดถึงม็อบครั้งนี้ไหมหรือว่าเราก็รอดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆก็น่าจะต้องรอดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะคิดว่ามันจะเป็นแบบว่าแมดแม็ก2ไหมเป็นเหมือนเนปาลยากว่ะพี่บวงผมว่ายังอีกไกลนะยากที่จะเป็นแมดแม็กเวอร์ชันอังกฤษไอ้ที่นึกภาพไม่ออกพี่บวงแต่ถ้าอังกฤษเป็นแมดแม็กได้นี่เรื่องใหญ่สัตว์เลยนะเละเทะมันก็คือซีวิลวอร์โอ้โหมันเขาเป็นหนึ่งในปัญญาชนของโลกนะพี่บวงประเทศอังกฤษอะเข้าใจไหมกูว่ามันยากกูว่าด้วยต้นทุนที่แต่ละคนมีมันไม่อยากจะไปบวกขนาดนั้นหรอกที่มันจะเป็นแมดมันไม่อยากเสียหรอกชีวิตสบายอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้คนที่ติดตามข่าวนี้ดูก็คืออยากให้คุณทำความเข้าใจไม่ว่าจะแค่ม็อบนี้หรือม็อบเนปาลหรือม็อบไหนๆก็ตามก็คือการประท้วงที่มันใหญ่แบบนี้เนี่ยแต่ละฝ่ายเนี่ยมันมีหลายเลเยอร์ทั้ง2 ฝ่ายมันมีทั้งที่มึงเป็นตัวอันตรายเป็นตัวพร้อมบวกพร้อมลุยเป็นแบบเบอร์เซอร์เกอร์กับเป็นคนที่มึงสนับสนุนนะแต่ว่ามึงยังอยากให้แก้ไขโดยการพูดคุยเจรจาปรับเปลี่ยนนโยบายแล้วบางทีพอมันมีแอคชั่นของใครที่มันแบบว่าเบอร์เซอร์เกอร์ของฝ่ายนึงมันกระโดดออกมาโชว์แอคชั่นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นผลเสียให้กับภาพลักษณ์ของทั้งกลุ่มได้ก็ต้องติดตามข่าวการประท้วงใหญ่ๆแบบนี้ด้วยวิจารณญาณว่าจุดยืนของเขาคืออะไรแล้วการกระทำของคนในกลุ่มนั้นๆเนี่ยบางอันมันอาจจะไม่เหมาะสมแต่มันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนใน movement น่ะมันทำแบบนั้นผมว่าการเมืองไทยที่ผ่านมาก็เช่นกันนะว่าผู้ประท้วงมันมีหลายเลเยอร์แต่ว่าจุดมุ่งหมายเนี่ยอะไรที่เป็นจุดมุ่งหมายกลางเดียวกันก็ต้องแยกให้ชัดเจนก่อนที่เราจะสรุปหรือว่าตีขุมรวมว่าไอ้พวกซ้ายมึงโดนจ้างมาไอ้พวกขวามึงหัวรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการมองภาพที่ตื้นเขินเกินไปซึ่งตอนนี้ไม่ได้มีแค่อังกฤษแต่ว่ามีม็อบที่เกิดขึ้นที่เกาหลีใต้ก็มีพี่บงเห็นใช่ไหมโอ้เห็นไอ้เกาหลีใต้บอกว่า VR Charlie Kirk เหรอจริงๆแล้วไอ้ตัวส่วนของ VR Charlie Kirk มันเป็นส่วนเล็กๆที่มาจากตัว Charlie Kirk แต่ว่าปัญหาใหญ่อะมันเต้ามานานแล้วก็เป็นปัญหาเดียวคล้ายๆกับของที่ญี่ปุ่นก็คือคนจีนจำนวนมากที่อาจจะอยู่แบบหลุดวีซ่าแล้วก็ไปสร้างความวุ่นวายมันก็เป็นปัญหาของผู้อพยพในหลายๆประเทศซึ่งมันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันก็อันนี้น่าจะประมาณคือบางทีมันไม่ใช่ผู้อพยพปะแต่มันเป็นคนที่แบบว่าแม่งตั้งใจจะมาอยู่โดยผิดกฎหมายอ่ะมันเรียกว่าผู้อพยพได้ปะมันเหมือนผีน้อยอ่ะคนไทยที่ไปอยู่ในเกาหลีก็คือตอนไปถูกกฎหมายแต่ว่ากูไม่ได้ตั้งใจจะแบบว่าอยู่แค่นิดๆหน่อยๆอ่ะกูก็กะว่าแบบโอเคกูเป็นผีน้อยแล้วกูก็มาอยู่ยาวเลยใช่อยู่แบบผิดกฎหมายทำธุรกิจสีเทาที่อะไรแบบเนี้ย
พูดอย่างนั้นจะถูกต้องกว่าก็คือเกิดขึ้นทั้งเกาหลีใต้ญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทยเหมือนกันเราเจอเรื่องเดียวกันหมดประมาณนี้ เออ พี่บอกว่าเมืองไทยเราจะมีมูฟแบบนี้บ้างไหมหรือว่าคนเราบริบทกัน คนละบริบทกัน ไม่เกิดขึ้นในเมืองไทยเหมือนที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ที่โดนผีน้อยจากประเทศจีนเข้ามาป่วนความวุ่นวาย ใช่ กูว่าไม่เหมือนกัน ทำไมอ่ะไม่มัน คือกูว่า เราต่างกับญี่ปุ่นกับเกาหลียังไง ไม่เหมือนกันตรงที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ยเขาอยู่ข้างบน แต่ไอ้พวกผีน้อยที่เข้าไปเนี่ยแม่งอยู่ข้างล่าง แล้วคนข้างล่างเนี่ยทำความเดือดร้อนให้คนข้างบน คนข้างบนแม่งเลยออกมาบ่น อ่า แต่ว่าของไทยเนี่ยเราอยู่ตรงนี้ อยู่เท่ากัน แต่ผีน้อยที่เข้ามาเนี่ยไม่อยู่ตรงนี้ แม่งรวยกว่าเรา เราบ่นอะไรเขาไม่ได้ อ๋อเพราะฉะนั้น movement ของคนต่อต้านคนจีนในประเทศไทยที่เป็นจีนเทาเนี่ยจะไม่เกิดขึ้น ใช่ เพราะว่าจีนเทามันสร้างประโยชน์ให้ไทยเยอะ มากกว่าสร้างปัญหา ไม่ใช่ประโยชน์ในมุมแบบว่าใช่ เฮ้ยเดี๋ยวมาสร้างปัญหาเยอะนะพี่บัว อาจจะเป็นประโยชน์ในมุมเทาๆไง คือมันมาทำธุรกิจผิดกฎหมายแล้วมันก็จ่ายสวยให้คนข้างบนมันไม่ได้สร้าง ใช่ ผลเสียนึกออกปะเพราะว่ามันอินทิเกรตกับวัฒนธรรมเราได้ วัฒนธรรมเราคือรับสวย เราโอเคกับแบบว่าการคอร์รัปชันแต่วัฒนธรรมเขาอาจจะไม่โอเคกับการคอร์รัปชันมันเลยเป็นปัญหาไง กูว่ามันเป็นแบบนั้นมันคนละบทกัน หลายคนพิมพ์ว่าแซดเลยนะพี่บวงสถานการณ์ประเทศไทยเรา ก็แบบนี้แหละ เฮีย อืม เฮ้ย งั้นพี่บวงจะเติมประเด็นเรื่องนี้ไหมเรื่องผู้อพยพที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เกาหลีใต้ตอนนี้ญี่ปุ่นก็มีแล้วพี่บวงม็อบญี่ปุ่นก็มีมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่มากมันจิ๋วกว่าที่เกาหลีใต้ มันจิ๋วกว่าที่อังกฤษ แล้วก็คนญี่ปุ่นมันแบบว่ามันสงบอะมันรักสงบอะตำรวจก็จัดแจงพื้นที่อย่างดี มันก็เลยเป็นม็อบที่ไม่ได้เห็นความจริงว่า ปัญหาจีนเทามันไปกระทบหลายประเทศในภูมิภาคอีสต์เอเชีย น่าสนใจนะว่าเขาจะจัดการยังไง ผมอยากรู้มากเลย ว่าแบบ ญี่ปุ่นเขาจะจัดการปัญหาเรื่องนี้ยังไง ด้วยความที่แบบชาติเขาเป็นชาติที่แบบรีเซิร์ฟอ่ะเขาไม่แบบกระโชกโคกห้าเขาอยู่แบบเงียบๆอ่ะพอเขาไม่พอใจอะไร อยากรู้ว่าไอ้คนที่มันอยู่แบบเงียบๆมันจะจัดการปัญหายังไง มันก็จะจัดการปัญหาผ่านการรณรงค์แล้วก็ไปสู้กันใน policy ตอนนี้เนี่ย ผมได้ยินจากเพื่อนญี่ปุ่นว่า การเมืองญี่ปุ่นเดือดมาก พี่บอกเพิ่งทราบใช่ไหมว่าเมื่อประมาณเดือนที่แล้วหรือต้นเดือนเนี้ยมีการเปลี่ยนนายกนะนายกคนเก่าลาออกนะทำงานมาไม่ได้นะ มันแบบว่าเขาควบคุมปัญหาเศรษฐกิจหรือว่าไอ้เรื่องพวกนี้ไม่ได้นะมีการเปลี่ยนตัวนายกนะคือตอนนี้มันเดือดไปในเวทีทางการเมือง การที่การเลือกตั้งท้องถิ่น หรือว่าการเลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มีการขยับเปลี่ยนตัวกันเยอะมาก แล้วก็ดารานักร้องนักแสดงหลายคนจากที่ไม่เคยพูด จากที่เขาค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องพวกนี้มากนะคนญี่ปุ่นนะว่าแบบการเมืองเป็นเรื่องการเมืองอะแต่ทุกวันนี้มันเดือดมากจนดาราหลายคนจากที่ไม่เคยพูดก็ยังต้องออกมาพูดว่าแบบ เราจะต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงเราไปทางนี้ต่อไม่ได้แล้วนะมันก็ไปเดือดทางสันติเจรจาการเมืองแทนของประเทศญี่ปุ่น ก็ขอบคุณพี่พิษด้วยครับสำหรับ100 โด พี่เพชร กูว่าป่วนคนละแบบนะป่วนเชิงลึก เพื่อนแฟนกูเปิดชานมดีแต่ว่าสุดท้ายเจ๊งเพราะว่าจีนเทาตีตลาดไม่ต้องจดอย.แม่งเป็นปัญหาของ SME บ้านเรามากใช่ มันส่งผลกระทบเยอะมากกับหลายๆภาคส่วนเลย แต่ว่าคำตอบที่ดีที่สุดของพี่บวงเมื่อกี้ก็คือ ก็คนส่วนใหญ่มันก็อยู่เลเวลนี้แล้วเราโดนกดขี่จนชินแล้วเราก็ไม่อยากจะสู้เฮียแล้วก็นั่งปล่อยให้แม่งทำร้ายประเทศเราไปเรื่อย ใช่ เป็นประเทศอิกโนแลนต์นะ ก็ไม่เชิง ignorant น่ะมันคือคอนเซปต์ของการที่คนข้างล่างมันยังรับได้ไง ยังไหว จีน พี่ เทามันเข้ามาในประเทศเรา แล้วมันก็เอาสวยไปให้คนข้างบนแล้วคนข้างบนมันแบ่งเค้กแล้วมันก็โยนมาให้คนข้างล่างกินบ้าง คนข้างล่างมันยังพอรับได้มันก็อยู่กันแบบเนี้ยคือตะเกียที่กูไม่ได้พูดอีกอย่างหนึ่งมันคือ
แต่ละประเทศอ่ะ คนข้างล่างมันจะมีจุดที่มันรับได้ไม่เท่ากันนึกออกใช่ปะคือคุณอาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยคนไทยเนี่ยโดนหนักกว่าคนญี่ปุ่นนะทำไมคนญี่ปุ่นออกมาเรียกร้องแล้ว แต่คนไทยยังไม่ออกมาเรียกร้อง อืม เพราะคนไทยรับได้มากกว่าคนญี่ปุ่นไงนึกออกใช่ไหมคือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาอาจจะเดือดร้อนระดับ3แต่เขารับได้แค่ระดับ2อ่ะเขารับไม่ได้แล้วเขาออกมาเรียกร้องแล้ว แต่คนไทยเนี่ยอาจจะโดนระดับ5แล้ว แต่เรารับได้ถึงระดับ7อ่ะ มันก็ยังอยู่ได้ไง เข้าใจ อันนี้มันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งในมุมผมนะ ผมย้ำอีกครั้งคือบางทีแบบผมก็พูดในมุมผมแหละว่าผมสังเกตว่ามันเป็นแบบเนี้ยมันมีความต่างของบริบทแต่ละบ้าน แต่ละเมือง แล้วถ้าเกิดถามไปอีกคำถามหนึ่งก็คือทำไมระดับการรับได้ของคนไทยมันอยู่ไกลจังวะหรือว่าคนญี่ปุ่นมันไม่มีความอดทน หรือว่ามันยังไง ผมว่ามันอยู่ที่2อย่าง1คือวัฒนธรรม2คือทรัพยากรในประเทศ คือประเทศไทยเนี่ยแม่งอุดมสมบูรณ์นะเว้ยมันแบบว่าคนแม่งมันไม่อดอยากอ่ะ คือมึงจะเป็นคนที่แบบมึงจนอ่ะ แต่มึงหาแดกได้ในทรัพยากรอ่ะพูดแบบพื้นฐานอ่ะ ค่าของชีพต่ำ แต่ญี่ปุ่นแม่งเป็นประเทศเกาะแม่งแบบแม่งไม่มีทรัพยากรเชี่ยอะไรเท่าไหร่อ่ะ คือคนข้างล่างมันต้องแบบมันต้องมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีอ่ะนึกออกใช่ไหมอันนี้คือในมุมของทรัพยากร แล้วก็ในมุมของวัฒนธรรมเหมือนกัน ในมุมของวัฒนธรรมคือคนไทยแม่งเป็นคนชิวๆอ่ะคนไทยแบบเชี่ยอะไรก็ได้กูก็เฉยๆแต่ญี่ปุ่นมันไม่ใช่ไงญี่ปุ่นคือมันต้องแบบต้องมีความชาตินิยมต้องมีสแตนดาร์ดมันต้องเห็นแก่ส่วนรวมเนี้ยคนไทยแม่งทิ้งขยะข้างทางคนญี่ปุ่นแม่งรับไม่ได้แล้วอันนี้มันก็คือความแตกต่างกันของวัฒนธรรมถูกปะเพราะว่า2ส่วนนี้มันมาผนวกกันมันเลยทำให้แต่ละชาติมันมีเรียกว่าจุดที่มันจะรับไม่ได้ของมันอยู่ที่แตกต่างกันขอบคุณคุณ Morning Star นะฮะหรือว่าเรารออัศวินม้าขาวมาจุดไฟในตัวให้ลุกโชนแบบอูมาเปรี้ยวอามาเปรี้ยว What the fuck อะไรคืออูมาเปรี้ยวอามาเปรี้ยวพี่บิ๊กอย่ารู้เลย ดีสุดจริงเหรอพี่บงมันมีความหมายแล้วผมไม่เข้าใจอ่ะกูรู้ไปแล้วกูร้อนนะพี่บอกอธิบายผมผมได้ความรู้ เกมม้าไงพี่เห็นเกมม้าไหมช่วงก่อนหน้านี้เกมม้าทำไมมันคือคำพูดอ่ะมันอูม้ามันแปลว่าม้าแล้วเปรี้ยวมันเป็นเหมือนคำสร้อยแล้วมันก็มีคนแต่งเพลงอูมาเปรี้ยวอูมาเปรี้ยวมันก็ร้องอูมาเปรี้ยวทั้งวันอ่ะโอเคไม่มีความหมายอะไรลึกซึ้งนะใช่งั้นเรามาเข้าประเด็นสุดท้ายด้วยกันพี่บวงนะวันนี้ประเด็นของเหตุการณ์สะเทือนโลกแม้จะไม่ขอบคุณคุณบิลลี่อานิกินะฮะเมมเบอร์7 เดือนผมกำลังจะมั่นกับแฟนสิ้นปีแล้วช่วยผมด้วยพี่ What the hell bro เฮ้ยทำไมต้องขอความช่วยเหลือทำไมขึ้นผมช่วยอะไรฮะหรือว่านี่พูดแบบแซวๆเฉยๆพูดล้อเล่นแซวๆนะ ขอให้มีความสุขครับผมก็ถ้าตู้เสื้อผ้ามีพี่ว่างผมกับพี่บวงเข้าไปหลบได้มีรูไหมถามก่อนมีรูหลบแบบไม่เห็นอะไรเลยมันอาจจะแบบว่าไม่ได้นะมันต้องมีรูให้ส่องไอเฮียจะคุยเรื่องชาลีเคิร์กโอเคคือมันเป็นการเสียชีวิตของคน1 คนถ้าเทียบกับคนที่เสียชีวิตในประเทศเนปาลเนี่ยเรียกว่าความเสียหายต่างกันเยอะมากแต่ Impact มันดูเหมือนจะรุนแรงแล้วก็เป็นสิ่งที่คนพูดกันเยอะผ่านมาร่วมอาทิตย์แล้วกับกรณีการสังหารโหดของชาลีเคิร์กเป็นนักพูดใน Gen Y รุ่นน้องเรา4 ปีนะก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่พี่บวงดูเยอะอยู่พอสมควรแล้วก็พี่บวงก็ได้รับแนวคิดเข้ามาส่วนหนึ่งพูดอย่างนี้ได้ไหมมีทั้งมุมที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยใช่ในกรณีของเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยสำหรับพี่บวงมันใหญ่มันเล็กหรือว่ามัน impact หรือมันพี่บวงรู้สึกยังไงถามแบบรวมๆกันผมรู้สึกว่ามันดูเหมือนจะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์หัวเลี้ยวหัวต่อของอเมริกาเลยนะแล้วก็ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วมันก็ดูจะเป็นอย่างนั้นจริงๆมันดูแบบหลายๆฝ่ายออกมาเคลื่อนไหวแบบ
มันหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะแล้วก็แบบเนี้ยมันยิ่งผลักดันให้อเมริกาจะเข้าสู่ฝั่งขวามากขึ้น เร็วกว่าเดิม คือผมว่าจริง ๆมันก็โมเมนตัมมาฝั่งขวาสักพักแล้ว แต่พอมันมีเหตุการณ์นี้ก็คือ มันเห็นเลยว่าแม่งเหมือนอะไรรู้ป่ะแม่งเหมือนตอนมี9/11ของอเมริกา คือมันเป็นตัวจุดชนวนให้แบบว่ามันไปทางใดทางหนึ่งแบบเยอะมากๆอะไรแบบเนี้ยก็เลย ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อ ในส่วนของการที่ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบยังไง กับการที่อเมริกาไปฝั่งขวาแบบ เรียกว่าบิดคันเร่ง มิดคันเร่ง อืม ขอบคุณคุณน็อกเอาท์ร็อบสเตอร์นะฮะ คนไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนามาตลอดมั้ง ประเทศเจริญสุดๆ พอมันแย่ลงเลยเห็นผลกระทบชัดกว่า ก็น่าจะจริงครับ ก็มีส่วน อืม ในช่วงเวลาไม่ถึง1 สัปดาห์มั้งเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย ล่าสุดเอาเรียกว่าเราอัปเดตสถานการณ์สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ตามข่าวของคุณชาลีเคิร์กผมคงไม่ต้องมานั่งพูดแล้วหรอกว่าชาลีเคิร์กเป็นใครเขาพูดอะไรยังไงบ้าง มันมีคนออกมาทำข่าวกันเยอะแล้ว แต่เอาว่าที่อัปเดตวันนี้เลยมั้งเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย มือยิงไทเลอร์โรบินสันเนี่ยเพิ่งขึ้นศาลครั้งแรกนะเป็นการโฟนอินเดี๋ยวให้ดูรูปมันจะประมาณนี้เป็นการโฟนอินเพื่อยังไม่ได้มีการตัดสินอะไรยังไงว่ารายงานตัวมีการแจ้งข้อกล่าวหาพื้นฐาน1 2 3 4เนื้อหาของอัปเดตการขึ้นศาลเนี่ยก็คือไทเลอร์โรบินสันวัย22 ปีนะฮะเป็นผู้ต้องหาคดีรอบยิงชาลีเคิร์กนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชื่อดังถูกตั้งข้อหา7 กระทงรวมถึงฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนยิงปืนโดยเจตนาขัดขวางกระบวนการยุติธรรมแทรกแซงพยานและก่ออาชญากรรมรุนแรงในขณะที่มีเด็กอยู่ด้วยประมาณนี้อันที่ใหญ่ๆนะโรบินสันมีสีหน้าเรียบเฉยในขณะที่อัยการเขตประหารชีวิตเขาไม่ให้ความร่วมมือและไม่ยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ยิงชาลีเคิร์กในส่วนของแรงจูงใจก็ยังไม่พูดอะไรแต่ว่าจากหลายๆฝ่ายจากการแถลงของ FBI เนี่ยก็ยังไม่ออกมาฟันธงอย่างชัดเจนแต่ว่าคนนอกศาลเนี่ยมีการสืบข้อมูลกันไปค่อนข้างเยอะดูรูปการอะไรต่างๆนานาเนี่ยข้อมูลนอกศาลตอนนี้ชี้ไปในทางที่ว่าผู้ยิงหรือไทเลอร์โรบินสันเนี่ยน่าจะเป็นคนที่รับแนวคิดซ้ายสุดโต่งมามันข้อมูลมันไปทางนั้นหลักฐานมันไปทางนั้นค่อนข้างเยอะจากคนสนิทเขาเพื่อนเขาพ่อแม่เขาซึ่งแม้พ่อแม่เขาเนี่ยจะเป็นคนที่สนับสนุนรีพับลิกันหรือฝ่ายขวาแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าคนในบ้านเดียวกันมันจะต้องคิดการเมืองเหมือนกันมันสามารถคิดแตกฉีกได้อย่างเราก็เห็นในอย่างประเทศไทยนะก็หลายๆครอบครัวพ่อแม่ก็เป็นอนุรักษ์นิยมแต่ว่าลูกก็คือแบบฉีกเลยแบบว่าเพราะว่ามันเกิดความห่างชั้นของเจเนอเรชันมากๆแล้วความคิดมันไม่อิงกันแล้วมันไม่ลิงก์กันแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะแล้วก็เจ้าหน้าที่พบว่าพ่อของโรบินสันเนี่ยดำเนินธุรกิจติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวและตู้ครัวส่วนแม่เขาเป็นนักสังคมสงเคราะห์โดยครอบครัวของเขานับถือศาสนาคริสต์มอร์มอนและมักมีส่วนร่วมกิจกรรมของคริสตจักรท้องถิ่นหมายความว่าพ่อแม่ก็คือเป็นอนุรักษ์ค่อนข้างเข้มเป็นอนุรักษ์แบบศาสนาด้วยแบบเต็มเบอร์นะก็สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ากรณีของชาลีเคิร์กหรือชื่อจริงก็คือชาร์ลส์เจมส์เคิร์กเกิดปี1993เป็นน้องเรา3 ปีนะมีประเด็นที่อยากจะพูดคุยกับพี่บ่งประมาณ5 จุดจุดแรกก็คือคำถามที่หลายๆคนมองเข้าไปในสถานการณ์ที่อเมริกาว่าอันนี้เป็นจุดล่มสลายของประเทศ
ผู้นำของระบบประชาธิปไตย ใช่หรือไม่พี่บงมองประเด็นนี้ยังไง อันนี้เป็นประเด็นแบบกว้างๆก่อนมองเข้าไปในสถานการณ์นี้ว่า ตอนนี้เนี่ย มันเรียกได้แล้วไหมว่าประชาธิปไตยเนี่ย แม่งพังในอเมริกา หรือพี่บงมองไง โอ้มันคือจุดเริ่มต้น มันคือจุดเริ่มต้นที่อาจจะทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยมีปัญหาเป็นอย่างมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเอาง่ายๆเลยคือ ประชาธิปไตยคือ คนหมู่มากอยู่ร่วมกันได้ ถูกปะเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ฟังเสียงข้างมาก แต่อันนี้คือ มึงเอาปืนมายิงอีกฝั่งอ่ะ มันก็ขัดกับหลักการของประชาธิปไตยแบบชัดเจน โดยที่มึงไม่ต้องใช้สมองคิดเยอะเลยถูกปะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงได้บอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นแน่ๆล่ะ แล้วไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปมันจะยังไงต่อ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าเราติดตามแบบว่าสถานการณ์บ้านเมืองของอเมริกามาโดยตลอดมันก็มีปัญหากันมาตลอดนะ ตั้งแต่แบบ BLM ตั้งแต่แบบว่า คือถ้าจะให้ลากยาวไปมันก็ตั้งแต่แบบพวกมาร์ตินลูเทอร์คิงแต่ผมว่ามันเป็นปัญหาที่มันลากยาวมาแล้วมันสะสมมาแล้วมันแบบทั้งสองฝ่ายเนี่ย มันเก็บกดอารมณ์มาแบบเต็มที่แล้วไงแล้วคือกระสุนนัดเนี่ย มันก็เป็นเหมือนแบบตัวเปิดจุกคือตอนนี้ถ้าไปดูคือมันมีแบบว่าพวกคนที่ออกมาพูดฝั่งขวาออกมาพูดเยอะมากเป็นเสียงเดียวกันประมาณว่าแบบชาลีเคิร์กเนี่ยเป็นตัวแทนฝ่ายขวาที่จะมาคุยกับมึงแล้วนะแต่มึงเลือกยิงแม่งแล้วจะให้พวกกูทำไงวะคนที่ออกมาพูดแนวเนี้ยพูดเยอะมากนะที่แบบว่าอยู่ฝ่ายขวาหรือพูดประมาณว่าแบบถ้าเราจะสู้กับอีวิลเขาใช้คำนี้เลยนะบอกถ้าเราจะสู้กับอีวิลเราอยู่เฉยๆไม่ได้ก็คือเหมือนแม่งแบบว่าแม่งกาหัวไปแล้วว่าฝ่ายซ้ายเนี่ยคืออีวิลคือแบบปีศาจมันไม่ได้มองเป็นคนแล้วไงอันนี้มันคือจุดเริ่มต้นของการฆ่ากันเว้ยการที่มึงจะฆ่าใครเนี่ยโดยเฉพาะถ้ามึงจะฆ่าแบบล้างเผ่าพันธุ์มึงจะฆ่าแบบแมสก็คืออย่างแรกสุดมึงต้องทำให้มันไม่ใช่คนก่อนพอมึงทำให้มันไม่ใช่คนปุ๊บมึงฆ่าง่ายเลยทีนี้ถูกปะซึ่งวิธีการมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกหลักๆก็คือแบบไปแปะหัวว่าพวกนี้แม่งเป็นปีศาจพวกนี้แม่งคือไม่ใช่มนุษย์แล้วก็ชั่วฆ่าไม่ผิดหลักเนี้ยจะได้เห็นกันเยอะมากแบบฆ่าคนไม่ผิดฆ่าพวกฝ่ายตรงข้ามได้ขึ้นสวรรค์เนี่ยไม่มีทุกที่เพราะฉะนั้นเนี่ยกูเลยคิดว่าสถานการณ์แม่งจะแบบว่าเละเทะตุ้มเป๊ะได้แบบไวมากเลยถ้าสมมุติว่ารัฐบาลแม่งไม่ออกมาทำที่อะไรสักอย่างให้มันแบบ stable คือตอนนี้อารมณ์มันมาแบบสุดๆแล้วเว้ยเราก็ไม่รู้ว่าภายในอีกแบบว่าเดือน2 เดือนข้างหน้าแม่งเป็นไงมึงลองนึกดูดิว่าแบบไอ้เหี้ยถ้าสมมุติว่าคนที่จะขึ้นมาเป็นชาลีเคิร์กคนต่อไปแม่งโดนยิงอีกรอบไอสัตว์ระเบิดเลยนะถูกปะใช่คือทีเนี้ยมึงแบบว่ากลัวแบบมันหยุดไม่อยู่แล้วคือมันเบรกแตกแล้วแล้วดูแบบฝ่ายซ้ายแม่งก็อยู่ในจุดที่แบบว่ามันมีพวกหัวรุนแรงเยอะมากแล้วคือมันไม่สนที่อะไรแล้วกูไม่สนหรอกว่ามึงจะพูดแบบว่าขอความเห็นแค่ไหนสงสารชาลีแค่ไหนกูแค่สะใจเต็มที่ก็เลยค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็อย่างที่เราพูดกันมาตลอดว่าในหลายๆเอพิโซดที่ผ่านมาเนี่ยที่ว่าเฮ้ยเชี่ยถ้าสมมุติว่าอเมริกาพังเนี่ยมันจะมีผลกระทบยังไงกับรอบโลกเพราะว่าสุดท้ายเราอยู่ในไทยเราไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงหรอกแต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันเหมือนมึงมีประเทศหนึ่งโดนทิ้งนิวเคลียร์ต่อให้ไทยไม่โดนทิ้งนิวเคลียร์แต่ว่านิวเคลียร์วินเทอร์มันก็กระทบกับไทยอยู่ดีใช่แต่อันนี้มันเป็นในรูปแบบของการเมืองก็คือถ้าอเมริกาสูญเสียเสถียรภาพเนี่ยแล้วมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยต่อให้ไทยไม่โดนโดยตรงมันก็โดนขึ้นแน่ๆอันนี้คือสิ่งที่ว่าทำไมเราควรจะต้องให้ความใส่ใจให้ควรจะต้องแบบติดตามสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ในมุมแรกเรื่องของประชาธิปไตยในอเมริกาผมเห็นด้วยว่ามันยังไม่ใช่จุดล่มสลายแต่มันเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อผมว่ามองจากคนนอกเข้าไปเนี่ยขอบคุณคุณมอร์นิ่งอีกแล้วนะฮะ
ทรัมป์กำลังพาอเมริกาไปสู่ authoritarianism ที่คิดว่าไงเป็นที่ผู้นำทำให้สังคมเปลี่ยนแปลงด้วยนโยบายหรือจริงๆระบบมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วประชาธิปไตยปลอม อืมผมไม่คิดว่าระบบมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะผมคิดว่าอเมริกามันแบบว่าความเป็นอินดิวิวของแต่ละคนมันค่อนข้างสูง อืม มันไม่ได้ถูกเปลี่ยนโดยคนที่มีอำนาจโดยง่ายเท่าไหร่ ก็จริงนะ คือมันเลยกลายเป็นว่าบริบทของคนที่มีอำนาจอ่ะ ถ้ามันจะเปลี่ยนกระแสสังคมอ่ะ มันต้องเปลี่ยนแบบเงียบๆ มันต้องเปลี่ยนแบบอินฟลูเอนซ์มันไม่ได้เปลี่ยนแบบกำปั้นทุบดิน แล้วก็บอกว่ามึงต้องเปลี่ยนไม่งั้นกูยิง เพราะคนมันไม่ยอมคนมันก็จะบอกว่ามึงก็ยิงกูดิ แต่ถ้ามึงเปลี่ยนแบบอินฟลูเอนซ์คือมึงหาทางแบบ ค่อยๆทำให้คนแม่งเปลี่ยน โดยที่มันไม่รู้ตัวไอ้แบบนั้นทำได้ ก็ใช่นะ ผมว่าก็พี่บุ๋มพูดถูก กลับมา อืม ของประเด็นของผมเรื่องนี้ คือผมคิดว่าตอนนี้สำหรับผมนะ สิ่งที่มันอยู่ในหน้าสื่อข่าวคือการโจมตีกันไปกันมาของขวาและซ้าย อืม โบยไปโบยมา ซ้ายมึงซ้ายแม่งก็หนักขวาแม่งก็แย่ แม่งก็ไปกันหมด แล้วก็อยู่ที่ว่าใครพลาดท่าใครมีประเด็นอะไรอย่างงี้ แต่สำหรับกู ใช่ อ่ะ กูคิดว่าปัญหาจริง ๆ แล้วมันไม่ได้อยู่ที่ซ้ายหรือขวา กูไม่ได้รู้สึกว่าซ้ายหรือขวามันมีปัญหา กูรู้สึกว่าณตอนนี้มันเป็นไดเลมม่าของความเกลียดชัง ที่มันทับถมกันมาในอดีตเยอะมากจนตอนนี้เนี่ย จากที่ว่าซ้ายกับขวามันพอจะพูดคุยกันได้เนี่ย พอมันเกลียดชังกันไปเลยมันก็ถีบออกกันไปเรื่อยๆ มันเหมือนกับความ compound interest อะของความเกลียดชังของทั้งสองฝ่าย ซึ่งณจุดตรงนี้เนี่ยมันแรงจนมันเหมือนจะคุยกันไม่ได้แล้ว คล้ายๆกับว่า อืม หนังยางยิ่งเราดึงพอปล่อยมันก็ยิ่งแรงประมาณนั้น ซึ่งผมอ่ะไม่มองแค่เป็นเหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียว แต่เรามองเป็นภาพรวมของสังคมว่า ตอนนี้ปัญหามันไม่ได้อยู่ซ้ายหรือขวา แต่มันอยู่ที่คนสุดโต่งของทั้งสองฝ่าย ที่มันเลือกที่จะ อืม แอคชั่นออกมา แล้วพอมันแอคชั่นออกมา มันก็ยิ่งทำให้คนสุดโต่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแม่งยิ่งสุดไปอีก แล้วพออีกฝั่งหนึ่งแม่งยิ่งสุด แม่งก็แอคชั่นออกมา แล้วมันก็ถีบให้อีกคนอีกฝั่งหนึ่งยิ่งสุดออกไปเรื่อยๆทำให้พื้นที่ตรงกลางมันเหลือน้อยไปเรื่อยๆ อันนี้คือในมุมมองผมคิดว่าสถานการณ์มันเป็นปัญหาของคนสุดโต่งมันไม่ได้เป็นปัญหาที่ซ้ายหรือขวาเลยด้วยซ้ำมันเป็นแค่กรณีบางกรณีที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นภาพชัดๆให้เห็นว่า ไอ้เชี่ยตอนนี้มันไม่เผาผีกันแล้วว่ะทั้งสองฝ่าย แล้ว อืม คือพอเราจะมาคุยกันว่า แล้วใครเริ่มก่อน ใครที่เป็นปัญหาก่อนสำหรับกูมันก็พูดยากอะพี่บวงว่า ใช่ ว่าสรุปแล้วซ้ายเริ่มก่อน หรือขวาเริ่มก่อน เพราะว่าณเวลานี้เนี่ย มันไม่มีทางตอบคำถามนี้ได้เลยเว้ย มันต่อย ว่าฝ่ายไหนเริ่มก่อน มันต่อยกันมาเยอะมากแล้วจนสำหรับกูคิดว่ามันต้องมาโฟกัสว่าแล้วตอนนี้เราจะทำอะไรกันได้ ที่ว่ากูก็ทำแล้วมึงก็ทำไปในเวลาเดียวกัน มันคล้ายๆกับคำถามที่ว่าชายแทร่สร้างหญิงแทร่หรือว่าหญิงแทร่เนี่ยที่สร้างชายแทร่คือมันอาจจะคุยหาต้นตอไปกันได้ในเชิงประวัติศาสตร์ แต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย เราเห็นพ้องต้องกันว่า ก็ถ้าเกิดว่าชายแทร่มันยังเยอะขึ้น หรือหญิงแทร่มันยังเยอะขึ้นเนี่ย มึงก็จะสร้างไดเลม่าเกียรติชังเนี่ยสปินออฟกันไปเรื่อยๆแบบไม่รู้จบ หรือถ้าเป็นกรณีของอิสราเอลปาเลสไตน์ก็ได้คือมึงจะไปคุยว่าใครเป็นคนเริ่มต้น มันไม่มีความสำคัญเท่ากับว่า ตอนนี้ทั้งคู่ควรจะทำอย่างไรที่มันแฟร์ ใช่ มากที่สุด ใช่ เราควรจะคุยกันว่าไอ้เชี่ยตอนนี้มึงจะอยู่กันยังไง ไม่ใช่ว่าใครเริ่มก่อน เพราะว่ามันไม่มีทางหาคำตอบได้ว่าใครเริ่มก่อน แล้วตอนนี้เนี่ย หนังสติ๊กของความเกลียดชังเนี่ย มันถูกดึงไปเรื่อยๆ คนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือ ไอสัตว์ มึงนี่แม่งเป็นปีศาจละเราตีขุมรวมไปหมดเลย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพอเรามองไปอ่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะขวาหรือซ้ายอ่ะ
มันมีคนอยู่ตรงกลางเยอะมากเลย แต่ว่าคนกลุ่มนั้นน่ะ มันไม่มีเสียง หรือว่าถ้ามันมีเสียงมันไม่ได้รับความสนใจ เพราะว่ามันไม่ปลุกเร้าอ่ะพี่บวงมึงต้องเป็นคนสุดโต่งในช่วงเวลานี้ที่มันมีความขัดแย้งมันมีปัญหาเยอะบวกกับทั้งที่ว่าอัลกอริทึมของอินเทอร์เน็ตก็ดันด้วยมึงยิ่งโมโหมึงยิ่งเกลียดคนก็ยิ่งเห็นพอคนยิ่งเห็นมันก็ยิ่งสปินออฟกันมันใหญ่กูรู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นไดเลมม่าของความเกลียดชังที่มันไม่ได้ไปในทางที่ว่ามันจะลดความโมโหกันได้แต่ว่ามันเพิ่มความโมโหกันไปเลยซึ่งอย่างที่พี่บวงพูดถูกคือมันเป็นความสุ่มเสี่ยงของระบบประชาธิปไตยว่าต่อไปจากเนี้ยแม่งวิกฤตกันขนาดนี้แล้วอะคนที่อยู่ตรงกลางอะมันจะพอขึ้นมาดึงให้ไอ้เหี้ยสองข้างเนี่ยใจเย็นๆมานั่งคุยหาตรงกลางกันได้ไหมหรือว่าคนสุดโต่งมันจะได้ชัยชนะได้พื้นที่ในการขยายแนวคิดและอารมณ์ของตัวเองต่อไปผมมองเรื่องนี้แบบนี้มากกว่าหรือพี่บุ๋งว่ามีเหตุผลไหมหรือว่ายังไง ผมคิดแบบเดียวกัน ผมคิดแบบเดียวกันกับที่พี่บิ๊กพูดตะกี้ แล้วผมคิดว่า มันไม่มีพื้นที่ให้คนตรงกลางแล้ว ตอนเนี้ย คือคนตรงกลางจะพูดอะไรอ่ะแม่งก็เหมือนแค่เสียงนกเสียงกาแล้วมันเหมือนแบบว่าคนฝั่งซ้ายแม่งก็จะตัดเสียงทุกอย่างออก แล้วมันก็จะฟังแค่ว่าคนฝั่งขวาพูดอะไร แล้วแม่งก็จะจับผิด แล้วมันจะเป็นลูปคนฝั่งซ้ายก็จะโต้ตอบกลับไป แล้วคนฝั่งขวาแม่งก็จะตัดเสียงทุกอย่างออก แล้วมันก็ฟังแค่เสียงคนฝั่งซ้ายแล้วมันก็จะโต้ตอบกลับไปเป็นลูปไปเรื่อยๆจน มันก็เป็นลูกโป่งที่ลมมันเข้าไปเรื่อยๆจนมันไม่มีทางออกมันก็ระเบิด ใช่คือคนมันในยุคที่มึงเลือกดูข่าวสารอย่างที่มึงชอบได้มึงก็จะเลือกดูแต่สิ่งที่ถูกใจมึงแล้วก็ตรงตามความโมโหหรืออคติของมึงที่มันซัพพอร์ตความรู้สึกมึงแล้วมึงก็จะยิ่งสุดโต่งไปเรื่อยๆมันเป็นอีกหนึ่งข้อเสียของอิสรภาพในการเลือกเสพสื่อของคนในขณะที่เราอาจจะมีวิจารณญาณในการเสพสื่อไม่มากพอซึ่งผมว่ามันก็เข้าใจได้ว่าเราเพิ่งเคยได้รับอิสรภาพในการเสพข้อมูลขนาดนี้ผมว่ามนุษยชาติมันต้องเรียนรู้บทเรียนนี้หมายความว่าเหตุการณ์นี้ผมก็ไม่อยากให้มันเกิดแต่ว่ามันจะต้องเกิดแล้วพอมันเกิดแล้วคนมันก็ต้องเรียนรู้มันก็แค่นั้นทำอะไรไม่ได้หรอกคนไม่เรียนรู้ มันก็เรียนมันจะรู้เกิดแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นลูปก็มันอยู่ที่ว่าปัญหาของคนน่ะมันไม่เหมือนหุ่นยนต์ก็คือมันไม่สามารถส่งต่อประสบการณ์ที่เราเจอได้ กูว่าคือยุคเราเนี่ย แม่งก็จะไปถึงจุดที่โอเคมันมีสงครามแม่งก็ฆ่ากัน แล้วคนที่เหลืออยู่แม่งก็จะเป็นคนที่แก่ แล้วคนที่แก่แม่งก็จะเล่าให้คนที่เด็กๆฟังว่าแบบยุคเราผ่านอะไรมาบ้าง แล้วเด็กๆก็เหรอแล้วไงต่อ โดยที่ไม่สนใจที่อะไร แล้วเด็กมันก็จะวนลูปมันก็เหมือนกับที่ยุคเราฟังพ่อแม่เราว่าแบบเฮ้ยเมื่อก่อนแม่อย่างนั้นอย่างนี้เราก็แบบเหรอแล้วไงต่อ แล้วสุดท้ายเราก็มาถึงจุดนี้แหละตอนเด็กๆเราก็เย้ยกันว่าไอ้เหี้ยผู้ใหญ่หัวควยมึงพาประเทศมาถึงจุดนี้ได้ยังไงแต่ตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่เองแล้วประเทศหรือสถานการณ์รอบโลกมันก็มาถึงจุดนี้แล้ว ตอนนี้เราคือผู้ใหญ่หัวควยที่พาสถานการณ์มาถึงจุดนี้ แล้วเด็กมันก็ไอ้เหี้ยผู้ใหญ่หัวควยมึงพาพวกกูมาถึงจุดนี้ได้ไงแล้วมันก็วนลูปมันต้องเพราะว่าเราไม่สามารถส่งต่อความรู้สึกนึกคิดหรือประสบการณ์ของเราจากรุ่นสู่รุ่นได้จริงๆเราทำได้แค่แบบว่าเราก็พูดกับเขาโดยความตั้งใจจริงนะแต่เขาไม่ได้รับฟังผมคิดว่าลูปมันวนหลายรอบแต่ช้าเร็วมันจะต้องมีเจเนอเรชันหนึ่งที่มันเบรกออกจากลูปนี้ได้แต่ว่ามันจะเป็นเจเนอเรชันไหนอันนี้ไม่รู้มันน่าจะมีแหละเพราะว่าผมคิดว่ามันทบไปเรื่อยๆมันคงไม่ทบกันไปแบบเชี่ยไม่รู้จบขนาดนั้นหรอกผมว่ามนุษยชาติมันมีการเรียนรู้ในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่กับทุกคนไงทีนี้ว่าคงจะต้องเป็นยุคที่ให้หุ่นยนต์เข้ามาคุมแหละแล้วหุ่นยนต์มันก็จะคอยย้ำทุกยุคว่านี่มึงทำแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะทำให้เกิดสิ่งนี้ได้เป็นแบบนั้นมนุษย์เรามันเปราะบางเกินไปนะพี่บวงอีกประเด็นหนึ่งที่จะพูดในกรณีของชาลีเคิร์กก็คือขอบคุณพี่พิษนะ
บัวมันมี4เหล่าแล้วแต่อะไรเนี่ย แล้วแต่ละเรื่อง50น่าจะใต้น้ำ50คืออะไรวะ เอาจริงนะพี่พิษบัวมันมีอยู่แค่2เหล่ามันคือเหล่ากูกับแบบเหล่ามึง เชี่ยอันนี้แบบใหม่อ่ะพี่บวงตำราใหม่ ใช่เหล่ากูคือเหล่าที่พ้นน้ำเหล่ามึงใต้โคลนตม อันนี้มัน มึ ตำ ง รา จะ ไห เป็น นใครไม่รู้ถ้ามึงไม่ใช่กูมึงอยู่ใต้โคลนตม What the hell bro มันมีอยู่แค่2เหล่าบัว อันนี้ภาพนี้แปลกๆนะพี่บวง อ่ะ แปลกๆนะ ภาพไหน มุมมองแบบนี้มันก็ดูจะแบบว่า ผมรู้ว่ามันมีคนมองแบบนี้ แต่ว่า มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นดิถ้ามันเป็นแบบนั้นก็ตายเลยอยู่กันไม่ได้พี่บวง เป็นธรรมชาติของมนุษย์อะ เชี่ยขออนุญาตกลับเข้ามาที่เรื่องของประเด็นนี้อีกนิดนึงกรณีของชาลีเคิร์กอีกอันหนึ่งที่มันเป็นส่วนผลักดันให้ไดเลมม่าของความเกลียดชังมันมากขึ้น ก็เป็นความขัดแย้งในครอบครัว สถาบันครอบครัวเนี่ย ผมคิดว่ามีส่วนสำคัญอยู่สูง โดยเฉพาะคนไทยเจนเราเจน Y นะเราสัมผัสได้เลย มีหลายครอบครัวที่พ่อแม่เป็นฝั่งอนุรักษ์แบบสุดโต่งแบบคุยไม่รู้เรื่องแบบหนักสัตว์เลย แล้วพอเราได้รับข้อมูลอีกชุดหนึ่งเนี่ย เราอยู่ภายใต้ความเกลียดชัง หรืออารมณ์ที่เขาแพร่มหรือว่าพยายามยัดใส่หัวเรา ผมว่ามันเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นกับกรณีของไทเลอร์โรบินสันที่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มองเหมือนพ่อแม่เขาหรือพ่อแม่เขาอาจจะแบบไปในทางศาสนาหนักจัดแล้วก็อวยอีกฝั่งหนึ่งแบบก๊อดเลยคือ อย่างที่ผมบอกขวาหรือซ้ายมุมมองมันไม่ผิด แต่มันที่มันเป็นอันตรายคือมึงไปทางนั้นแล้วมึงไปแบบสุดแบบไร้ซึ่งเหตุและผลเลย แล้วมันอาจจะสร้างเป็นความกดดันความอึดอัดให้กับตัวเด็กได้ว่าไอ้เชี่ยกูอยู่ท่ามกลางรัฐท่ามกลางโรงเรียนท่ามกลางครอบครัวที่ ideology มึงมันสุดมากเลยแล้วกูอึดอัดมากเลยกูไม่รู้จะทำยังไงละเปิดไปอินเทอร์เน็ตก็ไปเจอชาลีเคิร์กอีกก็แบบว่าไอ้เหี้ยนี่สเปรดเฮดอีกก็มันก็เป็นส่วนที่ผมคิดว่าสำคัญมากนะความขัดแย้งทางการเมืองหรือความเชื่อที่เริ่มจากสถาบันครอบครัวเนี่ยตัวผมเองผมเคยผ่านช่วงเวลานั้นมาที่บวกผมบอกเลยว่ามันต้องใช้สมาธิและกำลังใจและช่วงเวลานานพอสมควรมึงถึงขจัดความรู้สึกขัดแย้งกับครอบครัวออกไปได้เพราะว่ามันหนักมากแล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นที่มันอาจจะทำให้เด็กๆหรือเยาวชนจำนวนมากเนี่ยมันควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วก็เกิดเป็นโศกนาฏกรรมแบบนี้ที่แม่งตัดสินใจไปทำแบบนี้ผมว่าสถาบันครอบครัวมันเป็นส่วนหนึ่งแต่มันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ไทเลอร์โรบินสันเขาตัดสินใจออกไปทำแบบนี้อันนี้ผมเดาอันนี้ไม่ได้เป็นแฟกต์แต่เราสะท้อนไปจากสภาพสังคมไทยที่หลายๆคนก็เคยพบเจอนะอันนี้อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะพอมึงสุดมากๆไม่ว่าจะสุดด้วยตัวมึงเองหรือมึงโดนสังคมสิ่งแวดล้อมที่สุดแล้วบีบให้มึงต้องเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วพอมันตัดสินใจแบบนี้มันยิ่งทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้นสังคมก็ขาดบุคลากรคุณภาพอย่างชาลีเคิร์กแล้วก็ตัวไทเลอร์โรบินสันก็เป็นถ้าใครอ่านข่าวจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่เป็นเด็กหัวไบรท์เป็นเด็กสมองดีคนเรียนเก่งคนมีความสามารถแล้วพออารมณ์มึงหลุดไปแบบนี้เนี่ยไอ้เหี้ยครอบครัวชาลีเคิร์กที่เพิ่งมีลูกก็ขาดพ่อไอ้เหี้ยครอบครัวของไทเลอร์โรบินสันก็มีลูกเป็นฆาตกรซึ่งตอนนี้เนี่ยคดีนี่อาจจะโดนถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะพี่บ่วงเพราะว่าในยูทาห์เขายังมีกฎหมายประหารชีวิตคนที่มีเห็นทรัมป์เขาออกมาบอกว่าเรียกร้องให้มีการประหารชีวิตด้วยรุนแรงหลายคนเรียกร้องว่าควรจะเป็นเลเวลนี้แล้วรัฐมันยังอนุญาตให้ทำได้เนี่ยมันเสียไปหมดเลยแล้วก็มันก็ต้องพูดว่าทุกคนมันมีส่วนหมดทุกคนที่เป็นคนสุดโต่งมันมีส่วนหมดส่วนคนที่ไม่ได้เป็นคนสุดโต่ง
ในสังคมเดียวกันเราก็มีส่วนแต่เป็นทางอ้อมนะผมคิดว่าไทเลอร์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของผลผลิตที่สังคมเราปล่อยให้มันเกิดขึ้น อิทธิพลของชาลีเคิร์กก็มีส่วนหนึ่งที่แยกผู้คนออกจากอุดมคติที่คุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ว่าส่วนตัวผมอ่ะผมคิดว่า อย่างที่พี่บ่วงบอกตอนนั้นคือ ชาลีเคิร์กถือว่าเป็นตัวแทนที่ซอฟที่สุดแล้วนะ คือดูมีมารยาทที่สุดแล้วไอ้เหี้ยพูดขนาดเนี้ยมึงยังต้องโดนอะไรแบบนี้เนี่ย มันไม่สมควรไงพี่บ่วง คือทีนี้นี่คือประเด็นที่สองละคือผมจะคุยเรื่องตัวชาลีเคิร์กผมก็ดูชาลีเคิร์กในพอดแคสต์ส่วนตัวของเขาแล้วก็ไปออกรายการ whatever หรือว่าไปดีเบตที่อะไรเงี้ยกูดูเยอะซึ่งผมคิดว่าพี่บ่วงก็น่าจะดูเยอะเหมือนกันพี่บ่วงมีมุมมองไงกับการดีเบตหรือมุมมองที่ชาลีเคิร์กเขานำเสนอออกมาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามก็ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยคือเขาเป็นคนที่ก็มีความสามารถในการดีเบตมีความสามารถในการโต้วาทีในระดับหนึ่งเลยไม่งั้นมันก็คงไม่ได้มีชื่อเสียงขึ้นมาขนาดนี้หรอกเพราะว่าเขามีชื่อเสียงมาจากการที่เขาไปพูดคุยกับเด็กๆตามมหาลัยใช่ไหมล่ะแล้วก็สามารถเรียกว่าแย้งประเด็นที่เด็กเขานำเสนอมานั่งพูดคุยกันได้หมดแต่ว่ามันก็มีหลายประเด็นที่คือจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าอีกฝั่งแม่งมีความสามารถสักหน่อยอ่ะมันก็คงเถียงกันได้ยาวก็คือเพราะว่าเขาเอาคนที่มาคุยด้วยเป็นเด็กไงมันก็เหมือนแบบมึงไปเถียงกับเด็กอ่ะยังไงมึงก็ชนะง่ายนึกออกใช่ไหมไม่สมน้ำสมเนื้อใช่มันมีหลายประเด็นที่แบบคือการโต้วาทีเนี่ยมันเป็นการหักกันไปหักกันมาของเหตุผลแต่พออีกฝั่งมันสู้ไม่ได้แล้วเนี่ยคือมึงชาลีเคิร์กก็หักแค่ประเด็นแรกมันไม่ไปต่อแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นในมุมนึงเนี่ยผมก็เลยมองว่าเขามีความสามารถแหละแต่ว่าก็มีหลายประเด็นที่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะน่าเสียดายที่อีกฝั่งไม่สามารถโต้แย้งได้แล้วมันกลายเป็นว่าเขาก็คิดไปเลยว่าโอเคประเด็นนี้กูชนะกูถูกหรือคนที่ดูอยู่ก็อาจจะคิดว่าโอเคอีกฝั่งแม่งโต้ไม่ได้แล้วแสดงว่าประเด็นนี้ชาลีเคิร์กพูดมันถูกแต่จริงๆถ้าสมมติเราดูแล้วเราลองมานั่งคิดซะหน่อยอ่ะบางทีสิ่งที่เขาพูดมันก็แปลกๆนะมีหลายประเด็นอันนี้มีคนเคยทักท้วงมาตอนที่เราคุยเรื่องตรรกะวิบัติคือคำว่า fallacy พี่บวกเคยได้ยินไหมคือเป็นตรรกะวิบัติในการเสพข่าวข้อมูลพอมึงเห็นคนหนึ่งเถียงแพ้เนี่ยมึงเลยคิดว่าแนวคิดนั้นน่ะผิดแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเถียงกันมันมีหลายปัจจัยมันไม่ใช่แค่เหตุผลอย่างเดียวมันมีศิลปะของมันอยู่มันมีศิลปะวาทศิลป์หรือว่าความมั่นใจหรือการเล่นกับอารมณ์ถ้าเกิดว่าเหตุผลมึงดีแต่ว่าความมั่นใจมึงอ่อนหรือมึงงงหรือมึงคิดไม่ทันเนี่ยมึงอาจจะแพ้ในภาพการดีเบตแต่ไม่ได้หมายความว่าแนวคิดมึงแพ้ไอ้คำว่า fallacy เหตุผลเนี่ยคุณอาจจะแข็งกว่าด้วยซ้ำไอ้คำว่า fallacy มันจะหมายความว่ามึงไปสรุปว่าคนที่แพ้การดีเบตเนี่ยความคิดเขาผิดอะไรประมาณนี้ซึ่งผมเห็นด้วยว่าชาลีเคิร์กเป็นหนึ่งในบุคลากรดีเบตที่มีความสามารถมากแล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าเขามีมารยาทแล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้ค่อนข้างดีใช่ใช้คำว่าส่วนใหญ่นะทีนี้ในกรณีน้อยๆบางกรณีที่เขาดูเหมือนจะเรียกว่าเลือดเย็นหรือว่าทำลายหน้าคู่ต่อสู้มากเกินไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าเพราะว่าคู่ต่อสู้มันเริ่มมาแบบไม่ให้เกียรติคือเป็นใช่เป็นซ้ายสุดขอบแล้วก็เหตุผลเหี้ยแล้วไม่มีมาเถียงกันเรื่องผู้หญิงบ้างเรื่อง what is woman อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้หรือเรื่องการแต่งงานอะไรทั่วไปพวกเนี้ยพอมันมีคนมารยาทแบบนี้มาเถียงกับชาลีเคิร์กต่อหน้าสาธารณชนผมเข้าใจได้ว่าบางทีมึงเจอคนแบบนี้มากๆมึงก็ต้องมีลูกที่แบบว่ามึงอยากจะตอกหน้ามันบ้างเล็กๆน้อยๆซึ่งมันไม่ได้เป็นความผิดถึงขนาดนั้นโอเคมันอาจจะดูไม่เหมาะสมที่มึงไปเหยียบเขาขนาดนั้นแต่ผมคิดว่าในมุมมองของคนที่ดูการดีเบตผมว่าชาลีเคิร์กเป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าซอฟต์แล้วก็พยายามไม่เหยียดหยามมากกว่าคนอื่นเยอะแล้วในมุมผมซึ่งผมเห็นด้วยเหมือนกับพี่บ่วงอีกว่ามันมีหลายประเด็นเลย
ที่ผมคิดว่าชาลีเคิร์กนี่คือเถียงแบบข้างๆคูลๆแต่ว่าวาทศิลป์แล้วหน้าตา หรือสีหน้าอารมณ์การยกอันนู้นมาปิดอะไรอย่างเงี้ยมันมีตรรกะวิบัติอยู่เยอะ แต่ว่าเด็กหรือคนอื่นที่ดูมันไม่ทันไงอันนี้ผมเห็นด้วย ใช่ อ่า คือการที่แบบว่ามันมีคลิปตัวอย่างอยู่คลิปนึงอ่ะที่มีผู้หญิงมาคุยกับชาลีเคิร์กแล้วผู้หญิงถามว่า คือต่อให้ลูกของคุณเนี่ย โดนข่มขืนแล้วเขาท้อง คุณก็จะบอกว่าเขาห้ามทำแท้งเหรอ อืม ชาลีเคิร์กบอกว่าใช่ อ่า ซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณแบบว่าคุยกันอีกสักนิดอ่ะให้แม่งมีเหตุผลอีกสักนิดอ่ะมันสามารถหาจุดแย้งได้หลายจุดเลยเว้ย ใช่ แต่ว่าในคลิปอ่ะผู้หญิงคนนั้นแม่งมาแบบอารมณ์เต็มอ่ะ อ่า แล้วพอชาลีเคิร์กพอชาลีเคิร์กบอกว่าใช่ คือผู้หญิงคนนั้นก็คือแบบ หลุด สติแตกไปเลย หลุดไป แล้วพอมันหลุดอ่ะภาพมันเลยออกมาแบบว่าผู้หญิงคนนั้นแพ้ ในการดีเบตครั้งนั้นอ่ะผู้หญิงคนนั้นแพ้ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ชาลีเคิร์กชนะ แล้วคนมันก็สรุปไปโดยปริยายว่าอ๋อมันชนะแสดงว่าสิ่งที่มันพูดเป็นเหตุเป็นผล ใช่แล้วมันก็ แต่จริงๆอ่ะมันควรจะแยกกันแต่คนแม่งไม่แยกกัน หรือว่าจะเป็นกรณีนี้ด้วย หรืออีกหลาย ๆ กรณีที่ชาลีเคิร์กชอบใช้เยอะๆเวลาเขาจนใหม่เขาจะชอบอ้างพระเจ้า จะกลับไปแล้วว่า ใช่ พระเจ้าให้สิทธิ์นี้มากับเราต้องปกป้อง แล้วถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า มุมมองของคุณที่คุณบอกมาเนี่ย มันมีมาตรฐานขนาดไหนทำไมเราไม่เอาไบเบิล 2,000 ปีที่คนอเมริกันทุกคนยอมรับและเคารพเหมือนกัน เนี่ยคือ มันสำหรับกูมันเป็นจุดบอดที่มันแย้งกลับไปง่ายมาก ถ้ามึงเป็นเอทีเอสมึงจะคุยง่ายมาก แต่ถ้าเกิดว่ามึงเป็น ใช่ คนคริสต์เหมือนกันนะมึงก็จะไปยากเลยแบบเอาไอ้เชี่ยมึงเอาพระเจ้ามาอ้างอย่างนี้ ก็เลยกลายเป็นว่า อะไรที่มันเป็นไอเด o โลจีของคนศาสนาเนี่ย มันจะถูกหมดสำหรับกูเนี่ยกูคิดว่าตรงนี้มันก็สุดไป ซึ่ง มันก็เป็นข้อเสียของสิ่งที่ชาลีเคิร์กทำก็คือ พอเขาเก่งมากๆวาทศิลป์เขาดีเนี่ย แล้วเขาเถียงเบียดแบบข้างๆคูลๆเนี่ย แล้วพอภาพของคนที่พยายามต่อสู้จากฝ่ายซ้ายพยายามมาเถียงแล้วมันแพ้เนี่ย มันก็มีคนอยู่ทางบ้านอยู่เยอะที่มึงดูแล้วมันก็จะเกิดความเกลียดชังให้ว่าไอ้เชี่ยมึงนี่เหตุผลมึงอะไรของมึงว่ามึงเถียงข้างๆคูลมันก็เกิดเป็นความเกลียดชังขึ้นมาได้ ก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ผมไม่เห็นด้วยอย่างแรงๆ แล้วในช่วงเวลานี้เนี่ย หลังจากที่ชาลีเคิร์กเสียไปเนี่ย หนึ่งในเหตุการณ์ที่ผมคิดว่ามันแย่มากๆคือ การที่มีคนที่เกลียดชาลีเคิร์กอยู่แล้วจำนวนมากเขาพยายามโจมตีชาลีเคิร์กต่ออย่างไม่เป็นธรรม หมายความว่าเอาโค้ดที่ชาลีเคิร์กเคยพูดมาตัดเป็นบางส่วน แล้วก็โค้ดว่านี่ไงมึงเคยพูดไว้ประมาณนี้ ดูจิตใจมึงที่มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างหนึ่งมาให้ดู การตัดแปะข้อความเกลียดชัง อันนี้ ฝ่ายซ้ายอเมริกาเนี่ยกิบออกมาตรงนี้เนี่ยชาลีเคิร์กเคยพูดว่าเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับคำว่า empathy นะเพราะว่าเขาคิดว่ามันเป็นคำที่สร้างขึ้นมาในยุคใหม่เฉยๆแล้วมันมีผลกระทบร้ายแรงจำนวนมากแล้วก็บอกว่าเนี่ยคนอย่างชาลีเคิร์กเนี่ยแม่งควรจะโดนยิงแล้วเพราะว่ามึงเป็นคนที่ไม่มี empathy มันเป็นสิ่งที่ฝ่ายซ้ายมีและฝ่ายขวาไม่มีอันนี้คือเป็นข้อความโจมตีที่ผมคิดว่ามันน่าเกลียดมากเพราะว่า empathy คือรู้จักเอาใจเขาไปใส่ใจเราบ้างใช่แต่ว่าในความเป็นจริงสิ่งที่ชาลีเคิร์กพูดเนี่ยใช่ประโยคนี้เขาพูดจริงแต่มันมีส่วนต่อคือเขาบอกว่าใช่ผมเนี่ยรับไม่ได้นะกับคำว่า empathy หรือว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยผมรับไม่ได้เลยผมคิดว่ามันเป็นคำที่ถูกสร้างขึ้นมาในยุคใหม่แล้วมันมีผลกระทบร้ายแรงจำนวนมากแต่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์แล้วก็มีผลอยู่พอสมควรเลยในเรื่องถ้าเกิดว่าเรากำลังพูดกันในมุมมองของการเมืองในมุมผมเนี่ยผมอยากใช้คำว่า sympathy มากกว่าคำว่า empathy อันนี้คือประโยคทั้งหมดคือเขาจะ diss คำว่า empathy แต่ไม่ได้หมายความว่าการเห็นอกเห็นใจเนี่ยไม่มีประโยชน์นะเขากำลังจะบอกว่าในมุมเขาเนี่ย sympathy มันมีประโยชน์มากกว่าคำว่า empathy ในมุมมองของการถกเถียงกันทั้งด้านการเมืองซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องของคำศัพท์ละว่า
แล้ว sympathy กับ empathy มันต่างกันยังไง อืม ในคำอธิบายนี้เขาบอกว่า sympathy หมายถึง feeling concern pity or sorrow for someone else hardship คือความรู้สึกที่มึงสามารถเข้าใจหรือเห็นใจผู้อื่น ได้เวลาที่คนอื่นเนี่ยกำลังประสบปัญหาช่วงเวลาที่ยากลำบาก ส่วน empathy คือความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของคนคนหนึ่ง ซึ่งมันดูเหมือนจะคล้ายๆกันนะพี่บวง แต่ว่าสิ่งที่ชาลี มัน เคิร์ก ไม่เหมือนกันซะทีเดียว พี่บวงเข้าใจความ คือ แตกต่างไหม คือจะให้อธิบายความแตกต่างแบบชัดเจนเลยเนี่ย empathy คือเราต้องรู้เลยว่าเขารู้สึกยังไง อย่างเช่น ถ้าผมบอกว่าพ่อผมตาย ผมเสียใจมาก ถ้าพี่บิ๊กมี empathy คือพี่บิ๊กรู้เลยว่าผมมารู้สึกยังไง พี่บิ๊กรู้สึกแบบเดียวกันเลย แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะ คนเรามันไม่ได้เป็นแบบนั้น นึกออกใช่ปะแต่ sympathy เนี่ยมันคือพี่บิ๊กเนี่ยจินตนาการออกว่าถ้าสมมุติว่าเฮ้ยพี่บิ๊กสูญเสียคนที่พี่บิ๊กรักเนี่ย พี่บิ๊กก็จะรู้สึกแย่ แล้วพอผมสูญเสียคนที่ผมรักเนี่ยพี่บิ๊กเลยมี sympathy พี่บิ๊กเลยสงสารผม นึกออกใช่ไหม อันนี้มัน ใช่ คือความต่างระหว่าง empathy กับ sympathy แล้วชาลีเคิร์กเขาเลยบอกว่า empathy เนี่ยมันดูเป็นศัพท์ใหม่ที่แบบว่ามันไม่ make sense อ่ะเราควรจะใช้ sympathy คือจริงๆมันเป็นแค่การนิดพิกอ่ะจริงๆแล้วอะ ใช่ใช่ใช่ ไอคำพูดนี้มันไม่ได้สำคัญอะไรเลย แต่ว่าอีกฝ่ายเนี่ยตัดแปะมาแบบ without context แบบไม่เต็มเพื่อที่จะโจมตีชาลีเคิร์ก อันเนี้ยผมว่าโคตรไม่แฟร์แล้วมันเริ่มไม่ควรทำมันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างมันยิ่งสปินออฟแย่ไปในทางที่ไม่ถูก แล้วที่อเมริกามีคนทำอย่างนี้เยอะมากพี่โบงแล้วเป็นคนแบบว่า มึงเป็นอาจารย์ มึงเป็นแพทย์ มึงเป็นคนมีการศึกษา ตอนนี้นี่มีคนจำนวนมากโดนไล่ออกนะไม่ว่าจะเป็นครูทำงานอยู่ในบริษัทเทคบริษัทใหญ่เงี้ยออกมาโจมตีชาลีเคิร์กหรือว่าเยาะเย้ยการเสียชีวิตเนี่ยเชื่อโดนไล่ออกกันรันนาวนะผมเป็นหลักเป็นร้อยอะ ที่อเมริกาสำหรับผมเนี่ยตอนแรกผมพยายามจะทำความเข้าใจ แต่ว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่เข้าใจความต่างของสองคำนี้นะเอาสั้นๆง่ายๆเลย sympathy คือ feeling for someone and empathy คือ feeling with someone ซึ่งในมุมของการเมืองเนี่ยเรามักจะมี empathy กับคนกลุ่มเดียวกัน แล้วมันทำให้เรายิ่งสุดไปเรื่อยๆเพราะว่าเราเห็นใจพวกเดียวกันแบบเราก็เข้าใจเขาเพราะว่าแนวคิดเราเหมือนกันเราเจ็บปวดเหมือนกันแต่ชาลีเคิร์กบอกว่า sympathy มันจะมีเนี่ยมันสามารถมีได้กับทุกคนมันสามารถมีได้กับฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยว่าเขาคิดไม่เหมือนเราแต่โอเคกูเข้าใจในมุมมึงนะคำเนี่ยมันเป็นคำที่มาจาก sympathy ไงอะไรประมาณนี้ก็เรียกว่าเดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณนะคุณ knock out lobster นะบอกว่าซ้ายน่าจะต้องยอมอ่อนก่อนขวาตอนนี้เป็นประชานิยมอาศัยแรงสนับสนุนจากชนชั้นส่วนใหญ่ไม่ได้หมายความว่าถูกหรอกแต่ซ้ายที่ establishment ไม่ควรสู้ด้วยการแรงกลับมัน proof point ประชานิยมว่าอภิสิทธิชนไม่ฟังพี่ผมเข้าใจไหมก็พอเข้าใจได้นะ พี่พิษถ้าสมมุติว่าตอนนี้ขวาเสียงดังกว่าแล้วซ้ายไม่ฟังมันก็คือแสดงว่าซ้ายไม่ยอมรับประชาธิปไตยเหรอน่าจะก็เสียงตอนนี้กูเยอะกว่าพี่พิษ100 บาทบอกว่าเอาจริงรู้สึกว่าการดีเบตหรือหลายๆท็อปิกมันไม่มีถูกผิดอะเรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่ขาวดำแต่บางคนแม่งโจมตีแบบรู้สึกเอาชนะไม่ใช่แค่เคสชาลีใช่คือการดีเบตเนี่ยมันไม่มีว่าใครมันจะมาชนะตั้งแต่ต้นอยู่แล้วหลายท็อปิกหลายประเด็นมันเป็นเรื่องของการให้เหตุผลและให้น้ำหนักความคิดของเราแล้วพอมึงไปแพ้กันด้วยที่วาทศิลป์หรือไปแพ้กันด้วยทางเทคนิคเนี่ยสำหรับกูมันเป็นเหมือนการแข่งขันกีฬาที่มันไม่คลีนเนี่ยมันไม่คลีนวินนะพี่บวงนึกภาพออกไหมคือมันก็จะเกิดเป็นปัญหาได้พอเราไม่ได้ใช้ประโยชน์ของการดีเบตอย่างที่มันควรจะเป็นแต่เราใช้มันเป็นสนามในการประลองหรือว่าเหยียดความคิดของอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นปัญหาที่อเมริกาแล้วเราพอจะเรียนรู้ได้ทีนี้ขอบคุณ XX7XX ด้วยครับสำหรับการสนับสนุนครับขอบคุณครับอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากให้พูด
คือเรื่องของการคอนโทรลพี่บวงการคอนโทรลเป็นหนึ่งในประเด็นถกเถียงของอเมริกาที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เป็นปัญหาของชาลีเคิร์กเพราะว่าชาลีเคิร์กเนี่ยเป็นคนที่สนับสนุนว่าเรื่องการคอนโทรลไม่ควรจะมี ทุกคนควรจะอยู่กันแบบยุคคาวบอย คือมึงก็สะพายปืนเดินในเมืองที่อะไรกันอย่างนี้ แล้วก็มีการถกเถียงประเด็นนี้เยอะ แล้วความเก่งของเขามันทำให้เขาสามารถชนะคนได้จำนวนมาก พี่บงมองเรื่องการคอนโทรลยังไง ผมมองว่าประเด็นหลักที่จะได้ยินการหยิบยกขึ้นมาพูดบ่อยๆ ในคนที่สนับสนุน Second Amendment นะสนับสนุนให้ประชาชนของอเมริกาเนี่ยครอบครองปืนได้เขาจะพูดอยู่บ่อยๆว่าเพื่อขานอำนาจรัฐให้ประชาชนเนี่ยมีอำนาจในการต่อรองกับรัฐให้รัฐไม่สามารถแบบอยู่ๆก็แบบจะคุมอำนาจพอประชาชนมีปืนรัฐไม่กล้าเพราะประชาชนสามารถสู้กลับได้ผมคิดว่าประเด็นเนี่ยมันไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่แล้วด้วยเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันคือถ้าสมัยก่อนเนี่ยปืนแม่งกากจัดระเบิดไม่มีแล้วประชาชนกับทหารแม่งถือปืนประสิทธิภาพเท่ากันมึงยิงได้นัดหนึ่งมึงต้องเสียเวลาชักประมาณเป็นนาทีตอนนั้นเนี่ยคือมัน make sense ที่จะให้ประชาชนแม่งถือปืนเพื่อมาคานอำนาจรัฐได้เพราะว่าถ้ารัฐแม่งจะเอาอำนาจเข้าไปที่ตัวเองประชาชนแม่งหยิบปืนขึ้นมาสู้ได้ปัจจุบันเนี่ยต่อให้ประชาชนมึงจะมีแบบว่าอาก้าคนละกระบอกไอ้ยถ้ารัฐมันจะเอามันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมึงเจอโดรนมึงเจอแบบรถถังมึงเจอระเบิดคือในมุมนึงเนี่ยผมเลยมองว่าถ้าเป็นประเด็นตรงเนี้ยมันปัดตกไปแต่แน่นอนมันมีหลายประเด็นเราค่อยๆมองไปทีละประเด็นนะอีกประเด็นหนึ่งก็คือเฮ้ยแล้วเราจะปกป้องตัวเองกับครอบครัวยังไงถ้าสมมุติว่ามันมีคนที่จะเข้ามาทำร้ายเราซึ่งประเด็นเนี้ยมันเป็นประเด็นที่ดู make sense กว่าประเด็นแรกมันไม่ make sense แต่ไม่ได้หมายความว่าพอประเด็นแรกไม่ make sense แล้วจะปัดตกได้ประเด็นนี้เนี่ยมันน่าสนใจนะผมคิดว่าตรงนี้มันขึ้นอยู่กับบริบทซึ่งบริบทของอเมริกาเนี่ยอเมริกาแม่งเป็นประเทศที่พื้นที่มันใหญ่มากแต่คนแม่งน้อยเพราะฉะนั้นการมีปืนไว้ป้องกันตัวเองผมว่าแม่ง make sense คือมันไม่เหมือนบริบทบ้านเราที่แบบทุกที่แม่งมีคนมันไม่ได้แบบว่าอยู่ๆคุณจะไปอยู่แบบที่ไหนก็ไม่รู้แล้วแม่งไม่รู้เลยว่าจะมีใครมาฆ่าคุณเมื่อไหร่แล้วที่อเมริกาคนแม่งเถื่อนกว่าที่ไทยมากคือถ้ามึงไปอยู่แบบ middle of nowhere มันมีโอกาสที่มึงจะโดนปล้นหรือโดนฆ่าได้เยอะมากใช่เพราะฉะนั้นการที่มีปืนเอาไว้ในการป้องกันตัวแม่งก็ make sense คือเอาง่ายๆคุณลองคิดภาพคุณคิดว่าที่ไทยเนี่ยปัญหาการที่แบบคนแม่งบุกรุกเข้าบ้านแม่งเยอะแค่ไหนแม่งแทบไม่มีนะแต่ที่ต่างประเทศแม่งมีปัญหาจนแบบว่าไอ้ปัญหานี้มันมีชื่อเรียกโดยเฉพาะเลยว่าไอ้การที่แบบอยู่ๆคนแม่งมาอยู่ในบ้านคุณแล้วไล่แม่งก็ไม่ไปด้วยแม่งมีชื่อเรียกอยู่แต่ผมจำชื่อเรียกไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นคือในมุมนึงถ้าพูดกันถึงในบริบทเขาเพราะมันไม่ใช่ประเทศเราใช่ปะล่ะมัน make sense ที่คนแม่งควรจะมีสิทธิในการพกปืนได้ผมคิดว่าประเด็นหลักถ้าจะพูดคุยกันมันควรจะไปพูดคุยตรงที่ว่าใครมีสิทธิ์ในการพกปืนได้มันเหมือนแบบคนจะขับรถมันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเหี้ยใครจะขับรถก็ได้คือมึงต้องมีการสอบมีการคัดกรองมีใบขับขี่มีใบขับขี่ผมคิดว่าจริงๆประเด็นหลักที่ควรจะถกไม่ควรจะถกกันตรงนั้นเว้ยไม่ใช่จะมาถกกันที่ว่าแบบเฮ้ยมึงควรจะแบบพกปืนได้อะไรแบบเนี้ยในมุมผมนะความรู้สึกผมเวลาแบบผมเห็นอเมริกันแบบเถียงกันเรื่อง Second Amendment นะแต่เวลาผมเห็นเขาเถียงกันเนี่ยอีกประโยคนึงที่เขาชอบยกขึ้นมาใช้กันก็คือคำที่บอกว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ปืนปัญหามันอยู่ที่คนอันนี้เขาพูดกันเยอะว่าปืนมันก็อยู่ของมันก็เป็นแค่เหมือนมีดมันเป็นก็เป็นวัตถุแต่ปัญหาคือคนที่หยิบเข้ามาใช้ที่ไม่คำนึงถึงส่วนรวมเพราะฉะนั้นเราจะไปโทษที่ปืนไม่ได้อันเนี้ยฝ่ายขวาใช้เยอะพี่บวงอันนี้โต้แย้งได้ไหมประโยคนี้ในมุมนี้เหรอผมคิดว่าผมไม่เห็นด้วยนะ
อ้าวทำไมอ่ะ ผมคิดว่ามันมีความต่างระหว่างปืนกับมีด อ่ายั คื ง อ ไง คุณจะบอกแค่ว่าแบบเฮ้ยปืนมันอยู่ของมันไม่ได้ คือปืนเนี่ยมันมีฟังก์ชันการทำงานที่แตกต่างกว่ามีดเยอะ มีดมันอยู่ของมันอย่างนั้นน่ะ มึงจะเอาไปฆ่าคนเนี่ยแม่งยากมากนะ แต่ปืนน่ะแม่งมีปัญหาแบบ ไอ้ที่มึงต้องดูแล มันมีการแบบปืนลั่น มีแบบปืนแม่งระเบิด ปืนแม่งกระสุนแม่งพังที่อะไรเงี้ย มันมีเยอะ อีกอย่างหนึ่งคือระยะหวังผลมันก็คนละเรื่อง ใช่ คือมีดเนี่ย มึงนึกถึงโลกความเป็นจริงอ่ะ มึงจะเอามีดไปแทงใครเนี่ย แม่งไม่ได้ทำได้ง่ายๆ คือมึงวิ่งเข้าไปเนี่ยไอ้เชี่ยนั่นมัน คือมึงมีปืนเนี่ย มึงฆ่าคนได้แบบว่า500 เมตรแม่งก็ฆ่าได้ อืม แล้วแม่งไม่ใช่ฆ่าได้คนเดียวด้วย ถ้าสมมุติมึงถือแบบปืนแบบ AR เนี่ย 400-500 เมตรอ่ะ มึงยิงกราดไปเนี่ย ต่อให้มันอาจจะไม่โดน 100% อ่ะ แม่งก็ฆ่าได้ภายในแบบ1 นาที มึงฆ่าคนได้เป็น100 คน ถ้าสมมุติแม่งเป็นที่ชุมนุม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เชี่ยประสิทธิภาพมันคนละเรื่องเลยในแบบฟังก์ชันการทำงานในโลกความเป็นจริง เพราะฉะนั้นน่ะการที่มึงหยิบยกมาแค่เรื่องเนี้ยแม่งไม่ได้ อ่า กับมีดเนี่ย คนโง่แม่งก็ยังถือมีดได้ แม่งก็ยังไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับประชาชนส่วนรวมมาก แต่กับปืนเนี่ย คนแม่งโง่แม่งไม่มีความสามารถอะไร แต่แค่มึงจับปืนมึงฆ่าคนได้เยอะแหละ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ของฝ่ายขวาที่มักจะใช้บ่อยที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยก็คือเนี่ย ว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ปืนมีที่คน อันเนี้ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่น้ำหนักอ่อนใช่ไหมพี่บุ๋ม ใช่ ผมเห็นด้วย ใช่ ผมเห็นด้วย เออ เนี่ยประโยคที่เขาโค้ดมาพูดถึงชาลีและนี่อันนี้เป็นเป็นเหตุผลที่ชาลีเคิร์กใช้ดีเบตบ่อยเลยนะ ที่ชาลีเคิร์กจะบอกว่าอันนี้เป็นข่าวด้วย เขาบอกว่าก็คุ้มอยู่นะ ที่อาจจะต้องมีคนตายเพราะปืนบ้างไม่กี่คนในทุกๆปีเพื่อที่เรายังคงมีสิทธิ์ตามsecond amendment เนี่ยเพื่อปกป้องสิทธิ์ที่พระเจ้ามอบให้แก่เรา คนฝั่งซ้ายก็เอาออกมาบอกเลยว่า นี่ไง พอคุณปกป้องการครอบครองปืนอย่างสุดลูกหูลูกตาเนี่ย วันนี้คุณยังยืนยันที่จะผลักดันเรื่องนี้อีกหรือไม่พี่บุ๋งเห็นอันนี้ไหมประโยคนี้ ใช่เห็น พี่บุ๋งคิดยังไง ผม ว่า ต้องบอกตามตรงก็คือมันเป็นประโยคที่มันไอรอนีนะ แล้วนี่ไหม ที่เขาพูดแบบนั้นแล้วสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตเพราะปืน มั อั น นนี้ ก็เป็นประโยคที่ไอรอนี อันนี้เข้าตัว พูดตาม ไหม ตรง เข้าตัวชาลีเคิร์กไหม ก็คือถ้าดูตามเนื้อผ้ามันใช่ แต่ อ่า ผมคิดว่าถ้าเรามาวิเคราะห์กันจริงๆเนี่ยมันคนละประเด็น ยังไง คือการที่เขาต่อสู้เพื่อสิทธิ์ในการครอบครองปืน เพื่อที่จะมีไว้เพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของตัวเราเองและคนที่เรารัก มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะสนับสนุนปืนเถื่อน ก็ในเมื่อเรากำลังคุยกันอยู่ว่าเฮ้ยเชี่ยมันควรจะมีสิทธิ์ในการป้องกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันควรจะมีการตรวจสอบคนที่เข้าถึงปืนได้ อันนี้คือพูดถึงปืนถูกกฎหมาย นึกออกปะในขณะที่อาชญากรหรือว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยแม่งไม่สนใจหรอก คือถ้าสมมติว่าไอคนที่แม่งไม่เห็นด้วยกับชาลีเคิร์กอะแม่งจะเอาปืนมายิงชาลีเคิร์กอะต่อให้ปืนแม่งจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายอะแม่งก็โดนยิง ก็ใช่ ถู ไง กปะ ก็ใช่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมบอกตามตรงว่าประโยคเนี่ยมันดูตามเนื้อผ้ามันค่อนข้างไอรอนีเว้ยแล้วมันก็เป็นประโยคที่อีกฝ่ายจะมาโจมตีเขาได้โดยตรงว่าเอ้ยมันเข้าตัว แต่ว่าถ้ามองกันแบบลึกๆอ่ะมันคนละประเด็นเว้ยมันคนละประเด็นจริง ใช่ คือมันไม่เกี่ยวหรอกว่าเขาจะพูดอะไร ม คนที่มาใช้ปืนเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบว่ามาด้วยแบบเจตนาดีที่เขาแบบเถียงเพื่อสู้อยู่แล้วอ่ะ คือเรื่องของสิทธิ์ในการครอบครองปืนนี่นะ หลายๆคนที่ไม่ได้ตามวัฒนธรรมของอเมริกาอาจจะไม่เข้าใจบริบทว่าปืนหรืออาวุธพวกนี้เนี่ยมันมีความสำคัญกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของคนอเมริกันมากน้อยแค่ไหน เราเอาประสบการณ์ของเราที่เติบโตในเมืองไทยเนี่ย ไปเทียบแทบจะไม่ได้เลย ผมอาจจะไม่เคยใช้ชีวิตในอเมริกาเหมือนหลายๆท่าน แต่ว่าผมเสพสื่ออเมริกันเยอะมาก มีรายการหนึ่งที่ผมชอบมาก ผมไม่รู้ว่าคนทางบ้านรู้จักหรือเปล่าชื่อว่ารายการ Pawn Shop พรไม่ได้เป็นพรที่แปลว่าหนังโป๊นะ แต่เป็นพร PAWN พรแปลว่าจำนำ แปลว่าโรงรับจำนำ โรงรับจำนำบ้านเรา ซึ่งรายการพรช็อปเนี่ยเป็นหนึ่งในรายการที่ประสบความสำเร็จมากๆของอเมริกัน
นะในทาง YouTube ไปกดดูได้ มันจะเป็นรายการที่เจ้าของร้านพอนช็อปเนี่ยเขาจะรับซื้อหรือว่าขายของให้กับคนต่างๆนานาเอาของมาขายเอาของประวัติศาสตร์ของเก็บอะไรพวกเนี้ยมาพูดคุยกันแล้วผมชอบรายการนี้มากเพราะว่ามันเห็นของแปลกๆของมีมูลค่าเยอะแล้วเขาก็จะมาดีลด้วยแบบว่า strategy ของพ่อค้าอะไรเงี้ยแล้วผมดูรายการพรช็อปเนี่ยผมดูทุกคลิปเลยพี่บวงแล้วหนึ่งในไอเทมที่มึงจะเห็นเยอะมากๆคือปืนมึงจะเห็นประวัติศาสตร์ของปืนที่มาของปืนทำไมคนเขาถึงชอบเก็บปืนกันมากมันเป็นมากกว่าแค่อาวุธไว้ป้องกันตัวแต่สำหรับหลายๆคนมันเป็นความสวยงามมันเป็นคอลเลกชันมันเป็นเทคโนโลยีมันเป็น มันเป็นประวัติศาสตร์แล้วเนาะคือการที่มึงมีปืนดีๆอยู่ด้วยมันเหมือนกับคนที่ชอบสะสมรถสะสมนาฬิกาแต่มากไปกว่านั้นนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่แอ c เซสซอรี่แต่มันเป็นแอ c เซสซอรี่ plus safety มันแบบโอ้โหมันทำให้ผมพอเข้าใจได้ว่าปืนมันสำคัญกับคนอเมริกันมากขนาดไหนแต่ว่าในต่างรัฐมันก็ต่างกันไป ซึ่งพี่บวงพูดสรุปมาหมดแล้วแหละว่ามันมีความสมเหตุสมผลขนาดไหนที่ว่าคนอเมริกันยังมีความจำเป็นในการที่จะต้องครอบครองปืนอันนี้ผมไม่เถียงเพราะว่าบริบทประเทศเขากับประเทศเราไม่เหมือนกันถ้าถามว่าประเทศไทยเป็นยังไงผมคิดว่าประเทศไทยไม่ควรจะครอบครองปืนผมจะมองแบบนั้นแต่ว่าผมคิดว่าไม่ควรอย่างยิ่ง แต่พอเป็นอเมริกันเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะครอบครองปืนได้แต่มันจะต้องมีการกำหนดเยอะมากซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ผมไม่เห็นด้วยกับชาลีเคิร์กผมไม่เห็นด้วยกับการที่มึงจะสามารถครอบครองไรเฟิลยิงรถถังได้หรือเป็น M16 เลยแค่นี้ผมคิดว่ากรอบของการครอบครองเอาให้มันอยู่แบบเหมาะสมแบบปืนพกหรือว่าลูกซองขนาดเล็กที่มันพอใช้จริงๆแต่บางรัฐหรือว่าอีกหลายๆรัฐเนี่ยบางที่มันไม่มีเส้นพี่บวงไอ้สัตว์คือมึงมีเป็นโกดังเลยก็ได้แล้วมันหลุดขอบจากการคำว่าใช้เพื่อปกป้องตัวเองไปแล้วผมคิดว่าตรงเนี้ยเป็นปัญหามันหลุดกรอบจากคำว่าใช้เพื่อปกป้องตัวเองไปมากคือผมเคยจินตนาการนะว่าถ้าเราอยู่ในสังคมที่ทุกคนแม่งพกปืนได้กฎหมายแม่งแบบปล่อยฟรีคือมึงเดินเข้าเซเว่นมึงซื้อปืนได้แล้วเราไปมีปัญหากับใครสักคนหนึ่งด้วยแบบว่าเหตุการณ์อะไรก็ตามแบบเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจแม่งเดินไปชนแล้วแม่งหันมาแบบเฮ้ยมึงชนกูขอโทษยังวะคือชีวิตมึงอยู่ในความเสี่ยงที่จะตายทันทีใช่ มันต่างโดยสิ้นเชิงกับสังคมที่มันไม่มีปืนนึกออกใช่ปะใช่คือแค่มึงมีออกไปนอกบ้านคือมึงเสี่ยงที่จะตายทันทีกูคิดว่าคำว่าการคอนโทรลไม่ได้หมายความว่าไม่มีสิทธิ์ในการครอบครองปืนเลยแต่ว่าใครครอบครองได้แล้วปืนอันไหนด้วยที่ครอบครองได้มันต้องกำหนดค่อนข้างเยอะมากเพื่อให้มันยังพออยู่กันได้แล้วพอมึงมีปืนกลมึงมีไรเฟิลอย่างเงี้ยคือไรเฟิลมันมีใครใช้ไรเฟิลในการปกป้องตัวเองไม่มีพี่บวยสถานการณ์ไหนวะที่ไรเฟิลมันใช้ปกป้องตัวเองไม่มีไรเฟิลมันเป็น assassinate weapon อย่างเดียวพี่บวงไอ้เหี้ยคือแล้วบ้านอเมริกาเนี่ยแม่งเป็นบ้านที่แบบกำแพงมึงบางสัตว์มึงใช้ไรเฟิลยิงโจรนะเผลอๆมึงยิงโจรแม่งทะลุไปโดนเพื่อนบ้านตายไอ้สัตว์ใช่ไงเพราะฉะนั้นในมุมของฝ่ายขวาที่ต้องการปกป้องสิทธิ์การถือปืนการครอบครองปืนหลากหลายรูปแบบเพราะมันเป็นความสุขเขาอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มีการถกเถียงกันอยู่เยอะว่าไอ้เชี่ยกูไม่ได้ต้องการจะเอาออกไปเลยแต่ว่ามันต้องเหลือแต่อันจิ๊บๆจ้อยๆแล้วที่เหลือมึงต้องถ้าไม่ต้องลงทะเบียนขั้นหนักก็ต้องกระสุนหาไม่ได้หรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งผมว่าตรงนี้แหละก็เป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนของการดีเบตในเรื่องของการคอนโทรลที่ผมดูมาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรแล้วผมคิดว่ามันจะต้องลิมิตให้เหลือน้อยกว่านี้มากๆแล้วผมคิดว่ามันทำได้แต่ว่าก็อย่างชาลีเคิร์กก็จะบอกว่าการคอนโทรลแม่งเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้คุณคุมไม่ได้ถ้าคุณคุมเรื่องนี้นะบ้านเมืองไฟลุกคือมันเป็นคำพูดของคนอนุรักษ์ที่ค่อนข้างสุดในระดับหนึ่งอันเนี้ยผมว่าตัวอย่างชัดคือการที่คุณบอกว่าคุมไม่ได้มันไม่ make sense เลยใช่
อืม มันควรจะคุมจริง ๆ แล้วอ่ะ อ่าพี่พิษบอกว่า แต่กูชอบชื่อปืนโบราณอันหนึ่งสัสๆ Widowmaker แม่งเห็นภาพเลย ใครเจอคนข้างๆเตรียมเป็นไม้เชียใช่ อันนี้ก็ดัง ขอบคุณคุณ Motion Bass อืมอันนี้เรื่องการคอนโทรลจบแล้วนะ ผมเหลืออีก 2-3 ประเด็นเล็กๆ ในกรณีของชาลีเคิร์ก พี่บวงลองคิดว่ามีดมันก็ไปซื้อในเซเว่นได้มาฆ่าคนไทยได้เหมือนกัน เอาง่ายๆนะ คุณลองนึกภาพตามผมนะ ถ้าอีกฝั่งแม่งชักมีดออกมาแล้วคุณวิ่งหนีเนี่ย มันยังมีโอกาสรอดเยอะกว่า อีกฝั่งแม่งชักปืนออกมาถูกปะล่ะ ใช่ เอาก็อาจจะบอกว่าแบบเขาวิ่งเร็วกว่าคุณหรือเขาปามีดมาได้ แต่แบบ คือผมก็บอกได้อีกอะว่าแบบมึงปามีดมามึงก็ปาได้ครั้งเดียวไง ไอ้มึงถือปืนอะในแม็กแม่งมีกี่นัดอะ ใช่มันต่าง ค กัน นละเรื่องกันแล้ว มันต่างกันอยู่แล้ว คือ ในสภาวะสังคมไทยทุกวันนี้นะ ถ้าถือครอบครองปืนได้เหมือนอเมริกันนะ กูบอกให้ว่าคดีการเมืองเนี่ย แม่งคูณไปอีก50มันจะสไปรัลความเกลียดชังมันจะยิงกันไปยิงกันมาแบบไม่รู้จบเลยกูบอกให้ มันจะไม่ใช่สถานการณ์เหมือนที่เราอยู่ตอนนี้ มันจะเป็นอีกภาพหนึ่ง เพราะฉะนั้น การที่ปืนมันเสรีแบบนี้ มันมีส่วนสำคัญเยอะมากที่มันทำให้ความปลอดภัยและความน่าอยู่หรือความเกลียดชังในทางการเมืองเนี่ย มันเพิ่มขึ้นไปอีก ขอบคุณคุณ Knock Out Lobster อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ประเด็นคือฝ่ายที่สนับสนุนแบนปืน ดันมีแนวทาง soft on crime นี่แหละ ถ้าจะแบนปืนต้องไปแก้กระบวนการยุติธรรมให้ enforce law ให้ดีก่อน ใช่ มันคนละเรื่องกัน ก็ถ้า law enforce ไม่ดีก็ไปทำให้แข็ง แต่ไม่ใช่ว่า law enforce on ก็เลยทุกคนถือปืน ตายสัตว์อยู่กันแบบคาวบอยอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ก็มันเป็นคนละเรื่องกันใช่ครับ มันก็ต้องแก้แต่เรื่องนั้นไปนะ ทีนี้ประเด็นเล็กถัดมา มีพูดไปนิดหน่อยแล้วคือการดีเบต อันนี้ผมว่าเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้ การดีเบตที่มันเป็นประโยชน์ส่วนรวม การดีเบตที่มันไม่ทำลายให้อีกฝั่งหนึ่งอับอาย การดีเบตที่มึงไม่ได้มาเอาชนะจุดยืนมึง แต่ว่ามึงแค่มาพรีเซนต์หรือมา represent จุดยืนมึง แต่มึงก็ฟังคำโต้แย้งของอีกฝั่งหนึ่งด้วย ผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วผมคิดว่าสิ่งที่ชาลีเคิร์กทำเนี่ยเขาทำตรงนี้นะ เขาไม่ได้เป็นคนดีเบตที่แบบว่าเขาจะเหยียดอีกฝั่งหนึ่งจนแบบจมดินเลยนะ แต่ว่าเราจะเห็นการดีเบตค่อนข้างเยอะที่ไม่ได้เป็นคนที่มีความสามารถในการควบคุมสภาวะอารมณ์ และโดยเฉพาะการถกเถียงในเมืองไทยจะค่อนข้างเยอะมาก มันเป็นการดีเบตที่มึงมาเอาชนะกันมึงพร้อมที่จะเหยียบคนที่ผิด แล้วมึงไม่รักษาน้ำใจ แล้วมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการสไปรัลไดเลมม่าของความเกลียดชังตรงนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคนยุคใหม่หรือว่าคนที่ชมทางช่องนี้เนี่ยก็พยายามเอาเรื่องนี้ไปขบคิดเยอะๆว่าเวลาเราจะถกเถียงอะไรกับใครยังไงเนี่ย อันนี้ผมพูดถึงตัวเองด้วยแน่นอนว่าเราพยายามจะรักษาน้ำใจกัน แล้วก็หาจุดร่วมกันให้ได้มากที่สุด ไม่ใช่เป็นการดีเบตที่จะเหยียดอีกฝั่งหนึ่งหรือทำให้อีกฝั่งหนึ่งเป็นศัตรู อันนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางอเมริกันก็น่าจะได้รับบทเรียนไปด้วยแหละ เพราะว่าแน่นอนว่าอเมริกาเป็นประเทศหนึ่งที่เปิดเรื่องการดีเบตเยอะที่สุดนะแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนมันคุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะว่าคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์จำนวนมากใช้พื้นที่ดีเบตในการผลักดันแนวคิดตัวเองแล้วทำให้อีกฝั่งหนึ่งดูเหมือนหมาประมาณนั้นพี่บงจะมีเติมในเรื่องประเด็นของการดีเบตประโยชน์ของการดีเบตเรื่องประเด็นของการดีเบตเนี่ยพี่บิ๊กพูดว่าค่อนข้างน่าสนใจนะแต่ผมมองงี้ผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันต้องเข้าใจตรงกันทั้งสองฝ่ายใช่ผมว่าตัวอย่างที่เห็นชัดเจนที่สุดเลยคือผมกับพี่บิ๊กเนี่ยแหละคือผมคุยกันกับพี่บิ๊กเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่ความเห็นไม่ตรงกันครับแต่เราก็ถกกันโดยเราไม่ได้ตั้งแง่ไงเราไม่ได้ถกกันโดยเฮ้ยกูจะชนะเราถกกันโดยเฮ้ยผมว่าพี่บิ๊กพูดประเด็นนี้น่าสนใจแต่ผมไม่เห็นด้วยแล้วผมก็
ใส่ความเห็นของผมเข้าไป อ่า ถ้าพี่บิ๊กไม่เห็นด้วย แล้วมีเหตุผลมาแย้ง พี่บิ๊กก็แย้ง ม คือเราถกกันที่ประเด็น เราไม่เคยโจมตีที่ตัวบุคคล หรือแม้แต่จะส่อเจตนาว่าเราจะโจมตีที่ตัวบุคคล หรือเจตนาในการเอาชนะ อืม แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีคนใดคนหนึ่งที่มันไม่เห็นด้วยแล้วอ่ะมันก็จบเลย อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยจากในหลายๆคลิปของชาลีเคิร์กนะว่า ต่อให้ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะทำให้อีกฝั่งอับอาย เขาต้องการที่จะพูดคุยกันที่ประเด็นจริงๆ แต่เมื่ออีกฝั่งเนี่ยเข้ามาด้วยเจตนาที่จะทำให้ตัวชาลีเคิร์กอับอาย แล้วเข้ามาด้วยเจตนาที่จะโจมตีแล้วไม่ว่ามันจะชนะหรือมันจะแพ้เนี่ย มันก็จะทำให้มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอับอายโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนี่หรอ ใช่ ปะ ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่บางทีเนี่ย คือมันก็ต้องทำให้แบบว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันมีความเข้าใจตรงกัน อ่า คือตัวอย่างที่เห็นชัดเจนในช่องผมเนี่ย เวลามีใครมาคุยกับผมอ่ะถ้าพยายามจะคุยกันในประเด็นอ่ะผมก็จะคุยกันในประเด็นตลอด อ่า แล้วผมก็จะถกกับเขาไปเรื่อยๆจนโอเค อันนี้ผมคิดว่าเหตุผลของผมเนี่ยมันอยู่เหนือเขาแล้วมันก็จบกันไป หรือเหตุผลของเขาอยู่เหนือผมแล้วผมก็จะบอกว่าอันนี้คุณพูดถูก แล้วมันก็จบกันไป แต่ว่าถ้าคุณเปิดมาแล้วว่าคุณจะมาแซะผมเนี่ยคือต่อให้ผมจะพยายามพูดกลับไปยังไงเนี่ย มันก็ต้องเกิดความอับอายอยู่แล้วถูกปะเพราะว่า ใช่ คุณจะโจมตีผมมาชัดเจน แต่ผมปัดออกด้วยเหตุผล อ่า คนมันก็เห็นกันแล้วว่าแบบอ้าวไอ้เชี่ยมึงกาก อ่า มันเป็นเรื่องปกติเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย คือให้คิดไว้เลยว่าเวลาจะดีเบตเนี่ย คุณแค่คิดว่าจะดีเบตในประเด็นเนี่ยยังไงด้วยหลักเหตุและผลอะไร คุณไม่ต้องไปคิดว่าจะไปโจมตีใคร แค่นั้นน่ะมันจบ อ่า อันเนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมว่าสำคัญมาก ๆ ในคนยุคใหม่ ๆ ถ้าเราอยากจะพัฒนาการพูดคุยแลกเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ นะ ผมว่าจะค่อนข้างสำคัญอืมจุดสุดท้ายแล้ว เนี่ยแบบยกตัวอย่างแบบเจ้าสาระ101เนี่ย า คือมาถึงบอกว่าบวกไม่เคยยอมนะ บวกไม่เค มัน ย ก็ ยอม คือคุณไม่ได้จะโจมคุณไม่ได้จะดีเบตพอยต์แล้วแต่คุณมาจะโจมตีตัวผมแล้วถ้าสมมุติว่าผมหาทางมาแย้งคุณได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติแล้วที่คนจะมองว่าอ้าวคุณมั่ว อ่า นึกออกปะเนี่ยมันเคสพอยต์อ่ะมันก็เห็นชัดเจนนะ ก็ คือมันเป็นเรื่องยาก ผมเข้าใจเว้ยผมพูดอย่างเงี้ยเหมือนกับว่า เหมือนพูดเอาหล่อพูดเอาดีนะ แต่เวลาผมโดนคนโจมตี มันแรกๆอะมันทำไม่ได้หรอก มันก็อยากจะซัดกลับ มันก็อยากจะดีเฟนต์ตัวเองอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าพอมันผ่านมาในระดับหนึ่ง หรือว่ามันเห็นเหตุการณ์ที่มันเป็นอย่างกรณีชาลีเคิร์กหรือเราได้ทำความเข้าใจของไดเลมม่าของความเกลียดชังที่มันส่งผลกระทบไปเรื่อยๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมกลับมาตั้งสติแล้วก็ฉุกคิดว่า ไอ้เชี่ยเราจะหาวิธีการดีเฟนต์ยังไงที่มันซอฟต์กว่านี้ว่าถ้าเกิดว่าผมจะต้องดีเบตกับใครสักคนหนึ่งหรือว่ามันจะเดินหนีดีว่าหรือมันจะต้องทำยังไง ผมพยายามจะหาทางออกอื่นไงไม่ใช่ว่าผมทำแต่ว่า ผมก็พยายามจะหาทางแก้วิธีอื่นด้วยประมาณนี้ แต่ผมไม่หานะ แล้วแต่พี่วงไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ผมแล้วแต่ใครเข้ามายังไง ก็คือถ้าจะเข้ามาคุยกันในพอยต์ก็คุยกันในพอยต์ ถ้าจะเข้ามาหาทางว่าจะชนะก็มานั่งวัดกันว่าใครจะชนะแค่นั้นมันก็สนุกไปอีกแบบ ก็ถ้าเกิดสนุกสนานนิดๆหน่อยๆผมว่าไม่มีปัญหา แต่ว่า แต่บางทีมันก็จะอารมณ์มันเลยเถิด บางกรณีคือ อย่างที่พี่บุ๋งเคยพูดว่าไอ้เชี่ยอย่างบางทีพี่บุ๋งชกกับไซเบอร์จากเนี่ยมันยังอยู่ในกรอบที่ว่ามึงอาจจะชกกันเอาชนะ แต่มันเล็กๆน้อยๆมันยังเป็นเพื่อนมันยังเป็นคนติดตามกันได้ยังคุยสนุกสนาน แต่ว่าบางกรณีบางทีมึงมีความเสียวเลยว่ามึงจะเอามีดมาแทงกูเมื่อไหร่หรือเปล่าไม่รู้บางทีมันมีความรู้สึกแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ยเวลาเถียงหนักๆในประเด็นบางประเด็นอย่างเงี้ยใช่ไหมก็อย่างของชาลีเคิร์กอะพี่บิ๊กรู้ใช่ป่ะว่ามีคนเคยบอกว่า มือยิงเขาเคยไปดีเบตกับชาลีเคิร์กแล้วแพ้อันที่จริงเหรอแต่ผมไม่รู้อันนี้มันเป็นข่าวลือหรือเปล่าอันนี้มีคนพูดอยู่ผมเห็นมีคนยกคลิปมานะแต่ว่าหลายคนมาบอกว่าไม่ใช่นะคนละคนนะหน้าคล้ายๆแต่คนละคนไอ้นั่นอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันไอ้คนนั้นคือพูดเลยว่ามึงนี่หนักอะไรเงี้ยคือแบบว่าแจกความเกลียดชังแบบเต็มข้อเต็มเบอร์ผมเห็นแต่ว่าคือในคลิปเนี่ยผมมีทำคลิปเกี่ยวกับ
การเสียชีวิตของคุณชาลีเคิร์กเหมือนกันใช่ไหม อ่า แล้วในคลิปผมก็พูดเล่นๆแหละผมก็เสียวๆเหมือนกันนะสักวันหนึ่งแม่งผมจะโดนเอามีดมาแทงบอกว่า อ่า แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าอ๋อคุณบ่วงไม่ต้องกังวลหรอกครับ คุณอยู่ฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาเขาใช้เหตุผลเขาไม่ใช้ความรุนแรงอยู่แล้ว ผมก็เลยไปเสิร์ชดูว่าผมเข้าใจผิดเหรอว่านาซีมันเป็นพรรคฝ่ายขวา คือความรุนแรงมันไม่ได้มีแค่การเอาปืนยิงอย่างเดียวนะพี่บวงในทางการเมืองอะพอเวลาเรามีความคิดทางการเมืองที่แตกต่างกันเนี่ย มันมีความรุนแรงหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นได้ อย่างถ้าเกิดว่าอย่างเป็นกรณีไทยเนี่ยคือ การที่กฎหมายมันไม่แอพพลายใช้กับสองฝ่ายเท่ากัน แล้วพอมีฝ่ายหนึ่งแสดงความคิดเห็นทางการเมืองออกมา อย่างสุภาพเป็นการติชมวิจารณ์เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเนี่ย แล้วมึงโดนคดีแบบติดคุกเนี่ย ฝ่ายขวาก็ออกมาสมน้ำหน้าแล้วก็หัวล้อยเยาะว่ามึงควรจะโดนไปดิ40 ปี 50 ปีสำหรับผมมันคือความเกลียดชังและคือความรุนแรงเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ในรูปแบบของการเอาปืนมายิงมึง แต่ว่า เอามึงไปขังแบบ40 ปี 50 ปี ซึ่งผมคิดว่า อย่างที่บอก ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ซ้ายหรือขวา แต่มันคือคนที่มึงสุดมาก ๆ ไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตาม อันนี้ผมว่าชัดเจน ผมมองแบบนี้ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ เหมือนเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วอันนี้คือประเด็นสุดท้ายที่ผมจะจบเรื่องนี้ก็คือ ผมคุยเรื่องชาลีเคิร์กกับแฟนผม แฟนผมเนี่ยค่อนข้างซ้าย ค่อนข้างซ้าย แล้วไม่ชอบชาลีเคิร์กมากพี่บวก เพราะว่ารู้สึกว่าหลายครั้งที่เขาเถียงประเด็นเรื่องผู้หญิงเรื่องสิทธิ์เรื่องอะไรพวกเนี้ยชาลีเคิร์กก็ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้สึกเหมือนกัน แต่ตอนที่แฟนผมได้ยินข่าวชาลีเคิร์กโดนยิงที่คอไอ้เชี่ยหน้าถอดสีด้วยนะคือเขารู้สึกว่ามันหนักเกินไปมากแล้วเขารู้สึกว่าไอ้เชี่ยเรื่องนี้ แม้มึงจะเป็นคนซ้ายที่ไม่ชอบอะแต่แบบอยากจะส่งกำลังใจ อยากจะเขียนบทความหรืออยากจะแสดงอะไรสักอย่างว่า มึงทำแบบนี้ไม่ได้เว้ยคือซ้ายเหมือนกันก็ไม่เห็นด้วย แล้วกลายเป็นว่า ถ้ามึงจะแสดงออกแบบนี้เขาก็กลัวว่าเขาจะโดนผลักไปอยู่ขวาทั้งที่เขาก็ไม่ได้อยู่ขวาอะไรประมาณนี้นึกภาพออกไหมแล้วเขาก็พูดออกมาประโยคนึงที่ผมคิดว่ามันใช่ก็คือแต่ผมบอกว่า ไอ้พวกคนสุดโต่งเนี่ย ไม่ว่ามึงจะอยู่ฝั่งไหนมึงเป็นคนอ่อนแอที่เลือกจะจมอยู่ใน Echo Chamber ของมึง เพราะว่ามึงเปราะบางเกินที่จะรับฟังความจริงที่แตกต่าง แล้วมึงก็เลยเลือกที่จะอยู่แต่ฝั่งตัวเอง แล้วแก้ปัญหาด้วยอารมณ์กูแบบเฮี้ยใช่คนสุดโต่งมันดูก้าวร้าวแต่จริงๆแล้วมึงเป็นคนอ่อนแอ แล้วผมเห็นด้วยอันนี้คือก็สำหรับผมอีกครั้งหนึ่งคือแย่มาก แล้วเราเห็นหน้าค่าตาชาลีเคิร์กเรามีความคุ้นเคยคุ้นชินกับแนวคำพูดเขาในหลายๆครั้งมันก็สะเทือนใจที่จะต้องเสียไป แต่ผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่สังคมประชาธิปไตยมันต้องเกิด แล้วเราก็ควรจะเรียนรู้อะไรสักอย่างจากมันนะคือเรื่องการที่คุณจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือขวาเนี่ย ผมนั่งสังเกตนะผมรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยโลกเราแม่งไม่ได้แบ่งซ้ายขวามาแต่ไหนแต่ไรเราเพิ่งในมุมมองทางการเมืองหรือในทางประวัติศาสตร์เนี่ยผมคิดว่าเราเพิ่งจะมาเข้าใจการแบ่งฝ่ายแบ่งซ้ายแบ่งขวาจริงๆก็ภายใน100 ปีมาเนี่ยแหละ100 ปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็คือมันอาจจะมีฝั่งมีฝ่ายของมันอยู่ แต่ว่าโดยมวลรวมประชาชนเราไม่ได้เข้าใจว่าอันนี้คือซ้ายอันนี้คือขวานะใช่ใช่ใช่สิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นที่ผมสังเกตคืออะไรรู้ป่ะคือเราคิดว่าซ้ายกับขวามันเป็นเส้นตรงที่มันค่อยๆแยกออกไปเรื่อยๆเว้ยแต่จริงๆเพราะว่าเราเพิ่งเข้าใจไงจริงๆผมคิดว่ามันคือวงกลมเว้ยคือผมคิดว่าในตอนแรกเนี่ยมันค่อยๆแยกออกไปแล้วเราก็คิดว่ามันค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆแต่จริงๆคือมันก็มาจบที่เดิมไอ้เชี่ยคือที่ผมสังเกตว่ามันเป็นแบบนี้เพราะว่าสุดท้ายไม่ว่าซ้ายกับขวาถ้ามันเป็นเอ็กซ์ตรีม
ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีให้เห็นแล้วว่ามันจบที่เดิมเหมือนกัน อย่างนาซีเนี่ยเป็นฝั่งขวา แต่ว่าคอมมิวนิสต์สุดโต่งมันก็เป็นซ้ายสุดโต่งถูกปะ ใช่ แต่คุณก็เห็นในประวัติศาสตร์ เยอะว่าคอมมิวนิสต์แบบซ้ายสุดโต่งมันเป็นยังไง มันก็จบที่เดิมแบบที่ผมยกตัวอย่างไปจริงๆผมก็เลยอยากจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเอาจริงๆนะสำหรับมนุษยชาติผมมองว่ามันเป็นเรื่องใหม่ แล้วบวกกับการที่คนเรามันไม่ได้ส่งต่อความรู้สึกนึกคิดกันจริงๆมาแบบรุ่นสู่รุ่นน่ะ รุ่นปู่ย่าตายายเรารุ่นพ่อแม่เราเขาอาจจะส่งต่อเรื่องราวมาได้ แต่เขาไม่ได้ส่งต่อความเจ็บแค้นความเครียดแค้นหรือความยากลำบากจากการผ่านสงครามโลกครั้งที่1หรือสงครามโลกครั้งที่2มาสู่เราจริง อืม ๆ เพราะนั้นน่ะ ผมคิดว่าเราควรจะต้องแบบยิ่งใช้ยิ่งต้องใช้สติ ยิ่งต้องใช้ปัญญาให้มาก อืม ว่าโดยเฉพาะสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยคือถ้าคุณมานั่งดูแบบว่าบิ๊กบ่วงพอดคาสต์เนี่ยผมไม่ได้อยากจะเป็นคนที่แบบว่าทำให้กระต่ายตื่นตูมนะว่าแบบไอ้เชี่ยปีหน้าแม่งสงครามโลกแน่ อ่า แต่ปีนึงที่ผ่านมา คุณจะเห็นเลยว่าไอ้เชี่ยสถานการณ์มันเอ็กซ์เคาเลตแบบทั่วโลกจริง มันไม่มีลงเลยเออ มันไม่มีลงเลยมันขึ้นอย่างเดียวมันเหมือนรถไฟเหาะที่แบบมึงขึ้นอย่างเดียวจนหัวใจจะวายอยู่แล้ว อ่าอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่มันค่อยๆแย่ลงไปเรื่อยๆเนี่ยเรายิ่งต้องใช้สติให้มาก ผมคิดว่าแม่งทำได้แค่นี้จริงๆนะแม่งทำได้แค่นี้จริงๆแล้วถึงจุดหนึ่งเนี่ยเอาจริงๆผมทำใจไว้แล้ว ว่า ผมคิดว่าแม่งคือธรรมชาติของมนุษย์ที่เราหลีกหนีไม่ได้ว่า มันถึงวงจรของเราแล้วที่ว่าแม่งมันต้องมีสงครามโลกแน่ๆในช่วงชีวิตเนี้ย อืม เพียงแต่ว่าตอนนี้แม่งแค่ อยู่ที่ว่ามันจะเร็วจะช้า อ่า ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนตั้งสติดีๆครับ อ่า ไม่ว่าจะเรื่องเล็กน้อยหรือว่าเรื่องใหญ่ อืม ขอบคุณคุณน็อกเอา lobster นะครับ อีกครั้งหนึ่งเรื่องศาสนากับเงิน ลองคุยโดยเทียบโมเดลพระญี่ปุ่นไหมครับ ฟังรับทราบแล้วเพลินดีเผื่ออยากหาเรื่องคุยเพิ่มประเด็นนั้นผมอาจจะมีคุยกันไปบ้างแล้วนะเรื่องพระญี่ปุ่นแต่ ผมไม่แน่ใจว่าคุณ knock out lobster เคยดูเราก่อนหน้านี้หรือเปล่า มีพูดไปบ้างเล็กน้อย น่าจะประมาณนี้นะพี่บ่วงกับ อืม ไลฟ์ในครั้งนี้ที่ผมตั้งชื่อให้ว่าขวาร้ายซ้ายจัด เป็น อืม ไดเลม่าของความเกลียดชังนะ ก็มีอะไรที่ผมพูดผิดพลาดไปตรงไหนก็ติชมหรือว่าเสริมเติมแต่งมาได้นะฮะ ที่ใต้ไลฟ์ ตอนนี้พี่บ่วงเริ่มซึมๆ แล้วก็อยากจะกระโดดเข้าไปในโลก PoE 2 แล้ว ผมขออนุญาตตัดเข้าช่วง Q&A ครับ โอเคเลยครับ ผมเยี่ยวมันง พี่คุยเรื่องญี่ปุ่นกับอินเดียไปยังมีพูดไปแล้วครับ มีพูดไปแล้ว ขอบคุณคุณสารธนุษย์เหรอฮะสำหรับการสปอร์ตเดือนที่12ด้วยครับ ขอบคุณครับ ซ้ายบิ๊กควงขวาบ่วงบิด โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่น่าใช่นะ ผมนึกถึงเรื่องหนึ่งที่อยู่ใน EU สักประเทศนี่แหละ มีปัญหาคดีถูกแทงด้วยมีดเยอะมาก พวกพี่ๆคิดว่าจะแก้ปัญหาพวกนี้อย่างไร น่าจะอังกฤษปะไอ้ที่แทงกันเยอะๆ มันก็ต้องเป็นเรื่องของกฎหมายแล้วก็เรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอ่ะ ใช่ไหม Q&A ทำไมยิวในวอร์ซอไม่ถูกเรียกว่าเป็นผู้ก่อการร้ายแบบฮามาสทั้งที่ยิวในกรุงวอร์ซอขุดอุโมงค์สะสมอาวุธ หลบในคนทั่วไป แล้วเปิดนาซีก่อนทำไมฮามาสที่สู้กับอิสราเอลแบบยิวในวอร์ซอทำไมถึงเป็นผู้ก่อการร้ายครับ มันเป็นเรื่องของการเล่าเรื่องครับ ถามว่ามีใครเคยได้ยินเรื่องพวกนี้บ้างไหม ผมว่าแม่งอาจจะน้อยด้วยซ้ำนะ มันเป็น narrative ไง เป็นการเล่าเรื่อง คนมันไม่รู้ คนมันไม่เคยได้ยิน มันไม่มีใครเล่า มันก็ไม่มีใครรู้ครับ มันคือ propaganda มันคือสื่อครับ
พวกนี้เป็นสงครามสื่อ Q&A พอจะเทียบกับการสังหารมาร์ตินลูเทอร์คิงได้ไหมครับ นักเคลื่อนไหวขอสิทธิ์ให้คนดำแต่โดนฝ่ายขวาเก็บครั้งนั้นก็สะเทือนอเมริกาหนักเลยอเมริกาให้ผ่านกฎหมาย Civil Rights Act of 1968 หลังเขาเสียไปไม่นาน ผมคิดว่าก็คล้ายๆกันนะ เป็นสถานการณ์ทางการเมืองคล้ายๆกัน ถึงแม้ว่ามันจะอยู่คนละขั้วแต่ว่าครั้งนั้นอาจจะไม่หนักเท่าครั้งนี้ ผมรู้สึกว่าครั้งนี้รุนแรงกว่าเยอะมาก อืม อังกฤษมีตู้ทิ้งมีดเพื่อช่วยลดปัญหาอาชญากรรมคิดว่าช่วยได้ไหม What ถ้าอังกฤษมีตู้ทิ้งมีดเพื่อช่วยลดปัญหาอาชญากรรมเหรอ มันได้เหรอ คือ ช่วย มีด ได้ มัน หร เยอะเกินอ่ะ มันไม่น่าลดนะ ผมว่าไม่น่าลดนะ ไม่น่าเกี่ยวนะ ขอบคุณคุณพาโนรุนะฮะ เรื่องชาลีผมก็เศร้า แต่ผมยังขำกับมีมล้อหรือผมเลว เรื่องนี้น่าสนใจที่เป็นประเด็นที่เราอาจจะไม่ได้พูดถึงนะพี่บิ๊ก คือ ขอบเขตของฮิวเมอร์ ว่ามันควรจะอยู่ที่ไหน คือในมุมหนึ่งผมว่ามันก็อาจจะพูดได้ว่าฮิวเมอร์เนี่ยสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งมันคือไทมิ่งป่ะ บางทีถ้าไทมิ่งมันไม่ได้ คุณจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้คุณไม่มีอารมณ์ขัน มันก็ไม่เชิงไหม ก็ ไท มีส่ มิ่ ว ง น มันไม่ได้ มีส่วนพี่บวง มันจะมีหลายๆคนที่เป็นแซนด์อัพชอบพูดว่า มันต้องใช้เวลาเท่าไหร่เวลาเกิดโศกนาฏกรรมเราถึงจะล้อเล่นได้ อย่างเช่น กรณีนายวันหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยมึงต้องทิ้งเวลาเท่าไหร่ มันถึงเป็นไทมิ่งที่เหมาะสม แล้วมันต่างกันยังไง สมมติว่ามึงบอกว่าไทมิ่งคือ3 เดือนเนี่ยมึงถึงจะล้อได้ แล้ววันที่90กับวันที่91เนี่ย มันต่างกันเหรอ ถ้ามึงจะล้อวันที่90นึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นขอบเขตของฮิวเมอร์มันไม่มีเส้น ผมว่านี่คือคำตอบ แล้วมันคือศิลปะในการที่เราจะล้อเล่นกับอะไร สุดท้ายแล้วว่ามึงล้อออกมาแล้วมันขำหรือเปล่า ถ้ามันไม่ขำแล้วมันสุ่มเสี่ยง มันก็เป็นมีดแทง มึงก็โดนไล่ออก มึงก็โดนเองไง เพราะฉะนั้นหลายคนมันอาจจะนึกว่านี่เป็นฮิวเมอร์ของผมนะ แต่ว่ามึงเหมือนกับว่ากูวาดรูปไม่เป็นนะแล้วกูบอกว่านี่คือศิลปะของกูว่าไปกูว่าโดนด่าไอ้สัสคือกูจะมานั่งนึกว่านี่คือศิลปะไม่ได้ มันจะต้องมีคอนเซนซัสของสังคมหรือคนภายนอกในระดับหนึ่ง กูคิดว่าทั้งศิลปะหรือว่าฮิวเมอร์เนี่ย มันเป็นสารระหว่างมนุษย์ที่มันคอนเน็กซึ่งกันและกัน มึงทึกทักเอาคนเดียวไม่ได้นะ แต่ว่ามันไม่มีไทมิ่งที่ชัดเจนหรอกเรื่องแบบเนี้ย Q&A ฝ่ายที่ไม่สนับสนุนให้พกปืน ถ้าโจรชักปืนมาจะยิงแน่ๆ จะให้คนบริสุทธิ์ปกป้องตัวเองยังไง ให้ยืนรอความตายเหรอ ดับเบิลจัก ใช่ คือพูดตรงๆนะ ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่เวลาคุยกันเรื่องปืนเนี่ย แม่งคิดว่าปืนเนี่ยแม่งเป็นของวิเศษ อ่ะ แค่คุณมีปืนคุณก็แบบว่าปกป้องตัวเองได้แล้ว อ่า ในความเป็นจริงไม่ใช่นะเว้ย ไอ้เหี้ยปืนมันใช้ยากมากนะเว้ย อืม ต่อให้มึงจะมีปืนน่ะ มันไม่ได้หมายความว่ามึงจะใช้ปกป้องตัวเองและคนอื่นๆ รอบๆได้นะ อืม มึงต้องฝึกด้วย มึงต้องรักษา เพราะฉะนั้นเนี่ยคือบางทีเนี่ยในมุมของการแบบวาง pro and con เนี่ยคุณคุยกันแค่คอนเทกต์ที่ว่าเฮ้ยถ้ากูไม่มีปืนมึงก็ปล่อยให้กูตายงั้นเหรอมันอาจจะไม่ได้ คุณต้องมองคอนเทกต์ทั้งสองฝ่ายว่ามีปืนกับไม่มีปืนอันไหนดีกว่า คือถ้าในจุดที่แบบว่าผมโดนโจรขึ้นบ้านแล้วอ่ะแล้วผมเอาโจรแม่งเอาปืนมาจี้ผมแล้วอ่ะผมซวยแล้วอ่ะในเหตุการณ์นั้นน่ะ ถ้าแยกเป็นเหตุการณ์แยกไปเลยแม่งซวยก็จริง แต่ว่าพอมองภาพรวมไอ้ที่ผมออกไปข้างนอกคนแม่งมีปืนกันหมดใครทำที่อะไรผมกังวลไปหมด ถ้าผมต้องอยู่ในชีวิตแบบนั้นเนี่ย ผมซวยตั้งแต่ก่อนที่ผมจะโดนโจรขึ้นบ้านเอาปืนมาจี้ผมหรือปะ โอกาสมันเยอะกว่าเย นึ อะ กออกไหม ใช่
อ่าใช่พอมอง full context เนี่ยมันเยอะกว่านั้น อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราป้องกันเหตุ ข้อแรกได้จากหลายวิธี ไม่ใช่แค่ต้องมีปืนไว้เพื่อป้องกันตน อืม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนให้คนแม่งไม่ต้องออกมาทำชั่ว ไม่ต้องออกมาปล้น ไม่ต้องออกมาขโมย ไม่ต้องออกมาฆ่าคน หรือแบบการมีแบบตำรวจที่มันแข็งแรงอะไรแบบเนี้ย อืม มันมีหลายวิธีในมุมผมอะนะ ใช่ผมเห็นด้วย คือ อืม ไม่มีปืนมันก็ทำให้โจรมันไม่มีอาวุธด้วย โอกาสที่โจรจะมีอาวุธก็น้อยลง แล้วก็โอกาส ใช่ ที่คนชั่วจะตัดสินใจทำสิ่งที่ชั่วก็จะน้อยลง แต่ถ้าเกิดว่ามันมาถึงจุดที่ว่ามันยังไปหามาได้แล้วเราไม่มี มันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละ ผมคิดว่า อ่า ใช่ อืม คุณก็ต้องหาทางแก้ไขด้วยวิธีอื่นอะ คำถามดีครับคำถามดี วิกฤตผู้อพยพชาวพม่าในไทยถือเป็นปัญหาใหญ่ไหมครับ อืม เอาตรงๆผมคิดว่ายังไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ยังไม่ใช่ตอนนี้ แต่ว่าถ้ามาอีกเรื่อยๆ อันนี้ไม่รู้ อยู่ที่ว่าทรัพยากรรัฐเรามันเพียงพอแค่ไหน อืม รัฐเรามีทรัพยากรไปจัดการตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหน โอ้โหโอ้โห อันนี้พี่วิกว่า อ่ะ ไง พี่บอกจะพูดอะไร ผมเห็น Q&A มันมาติดๆกันเลย เรื่องพม่าเนี่ยแหละ เอาว่ามา ผมเพิ่งไปดูคลิปล่าสุดเถื่อนทราเวลแบดเวิลด์ ดูแล้วเหรอ EP สอง EP อ่ะ 2 ดูแล้วพม่า ดีป่ะ เฮ้ยทำดีมากเลยนะ เชี่ยเดี๋ยวผม เอาจริงผมเพิ่งรู้นะว่าพม่าเป็นแบบนั้นมานานมากแล้ว เดี๋ยวผมจะไปดูอาทิตย์นี้แหละพี่บง1-2 พี่บิ๊กรู้ไหมว่าพม่าเนี่ยแตกออกเป็นแบบเป็นก๊กเป็นเผ่ามา70 กว่าปีแล้ว ผมรู้ อันนี้ผมรู้ ผมเคยศึกษาเรื่องตอนที่มาอธิบายเรื่องรัฐว้าแดงเนี่ย จะเข้าใจว่า เออ พม่าแม่ง ผม เล็ก เพิ่งรู้นะเอาตรงๆผม เอาเหรอ ผมเข้าใจว่ามันเป็นประเทศมาแล้วมาแตกตอนหลัง ไม่ แต่ว่าไม่รู้ว่าแตกมา70 กว่าปีแล้ว70 กว่าปีนี่คือแบบก่อนเราเกิดไป2 เท่าอ่ะ คือถ้าอยากจะเข้าใจบริบทเนี่ย คือเวลาเราศึกษาเรื่องของคุณพ่อของอองซานซูจีมันจะชัดเลยพี่บงเพราะว่าเขาเป็นคนที่พยายามจะให้หลายๆก๊กเนี่ยมันอยู่รวมกันได้ แต่ว่าไปขัดแย้งกับทหารพม่า เพราะว่าต้องการจะแบบเหมือนกินรวบ อะไรประมาณเนี้ยอันเนี้ยน่าสนใจเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมไปดูให้บอกเดี๋ยวเรามาคุยกันมีคนถามว่าข่าวศรีสุวรรณโดนจับ ดูจากกระแสตอบรับ ถ้าพี่แกโดนคดีทางการเมืองแบบไม่ชัดเจน หรือตัดสินไม่เป็นธรรม กระแสจะยังเป็นแบบนี้ แค่เพียงเพราะสังคมหมั่นไส้ไหมครับ ใช่ ก็ กระแสสังคมจะเป็นแบบนี้เพราะสังคมมันไส้ มีส่วนสำคัญในการกระทำของพี่ศรีสุวรรณ อืม ในความคิด แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันถูกต้องแล้วนะ ใช่ใช่ โทษทีพี่บิ๊กแจ๊ก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ในความคิดพวกพี่ถ้ามนุษย์ไม่มีความเหนื่อย ไม่ต้องการพักผ่อน โลกเราตอนนี้จะไปไกลกว่าเดิมไหม เพราะทำงานได้ตลอดหรืออาจแย่กว่าเดิม เอ้าถ้าคุณมาไซไฟอย่างงี้มันก็ต้องดีเดี๋ยวว่าไม่เหนื่อยไม่ต้องพักผ่อนมันก็ไปเรื่อยๆสบายๆ ก็เป็นหุ่นยนต์ไงในอนาคตอะถ้ามีหุ่นยนต์ก็ชิล ไม่คือมึงไม่ต้องพักผ่อน แต่ว่ามึงยังมีความรู้สึกอะไรอย่างงี้มันก็ต่างกับหุ่นยนต์ไงเข้าใจไหมแต่ว่าในเงื่อนไขที่บอกมามันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันต้องดีขึ้นนะไม่ยากอันนี้ อืม ขอบคุณคุณกันตินันนะฮะ มีบทเรียนชีวิตที่อยากแชร์ที่ไม่อยากให้คนทำผิดแบบตนไหม คือเอาตรงๆในชีวิตผมไม่เคยทำผิดพลาดอะไรแบบใหญ่หลวงไงไม่งั้นก็คงติดคุกไปแล้ว อืม มันก็คงเป็นแบบชีวิตที่แบบว่ามันมีผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเหมือนคนทั่วไปอ่ะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าผมจะแชร์อะไรอ่ะ ก็อันไหนที่ตัวเองทำผิดไปแล้วรู้สึกว่า อย่างน้อยกูก้าวผิดอันนี้แล้วอะแล้วมันกูค่อนข้างเจ็บก็เตือนให้คนอื่นเขาไม่ตกหลุมเหมือนเรา ก็เรื่องแบบว่าขโมยเงินพ่อแม่ไปเล่นเกมอ่ะ เออ อ่า มันก็เป็นเรื่องที่รู้สึกผิดมาจนถึงทุกวันเนี้ย
อืม ของผมเนี่ยมันพูดตรงๆว่ามีเยอะมากเลยอ่ะเพื่อน มันเยอะไม่รู้จะเอาอันไหนมาเตือนดี เดี๋ยวมันจะคุยกันยาวนะ แต่ว่าผมคิดว่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ มันเป็นหนึ่งในคำแนะนำที่คนก็คงจะได้ยินกันมาเยอะ แต่ว่าการในตัดสินใจด้วยอารมณ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่อารมณ์โกรธ หรือว่าอารมณ์โมโหอย่างเดียวนะ มันมีหลายครั้งที่ผมตัดสินใจอารมณ์ด้วยความเข้าข้างด้วยความรักด้วยความชอบ อะไรพวกนี้ด้วย แล้วมันก็ผิดพลาดได้เหมือนกัน ต่อให้มันเป็นอารมณ์ที่มัน positive ถ้ามันปราศจากการวิเคราะห์ไต่ตรองสถานการณ์หรือปรึกษาคนที่มีประสบการณ์จริงๆ ต่อให้ไม่เป็นอารมณ์บวก มันก็พามึงเดินทางผิดได้ อันนี้เอาไป1 อันแล้วกัน พี่บวกเอาคนละข้อ พี่บวก1 ข้อ ผม 1 ข้อ ขออนุญาตเปลี่ยนลมครับ Q&A พี่ชอบตัวละครไหนในเรื่องนารูโตะครับ ชอบตัวละครไหนในเรื่องนารูโตะเหรอ? ผมตอบก่อนก็ได้พี่บวกคิดนาน คือแน่นอนว่านารูโตะผมก็ต้องชอบนารูโตะอยู่แล้ว ผมว่ามันก็ครบจบ loop ในตัวละครตัวเอกและเรื่องราวของมัน แต่ถ้าตอบอย่างเงี้ยมันก็ไม่สนุก เอาตอบแบบว่าดูมีความฉีกนิดหนึ่ง ตอนที่ผมอ่านนารูโตะตอนเด็กๆเนี่ย น้องชายผมจะรู้ดีว่าตัวละครที่ผมชอบที่สุดคืออะไร คือผมจะมีตุ๊กตุ่นแล้วก็สะสมไอ้ตัวละครนั้นไว้อยู่ค่อนข้างเยอะ ตอนที่อ่านตอนเด็กๆนะ ผมให้พี่บวกทายพี่บวกทายถูกไหมว่า ถ้าไม่ใช่นารูโตะคือตัวไหน? คนอย่างผม ไอ้คิ้วหนาเหรอ? เฮ้ย ชื่อพี่บวง ล็อกลีเหรอ มึ ใช่ ง เปล่า? มึงรู้ก่อนหรือเปล่าเนี่ย มึงเลยตอบถูกหรือ ไม่ ว่า รู้ แต่สไตล์พี่บิ๊กอะก็ ไอ้เหี้ย สไตล์พี่บิ๊กชอบแจ็คกี้ชาน มันก็ต้องล็อกลีเปล่าวะ? ไอ้เชี่ยมันไม่เกี่ยวกับเพราะว่าชอบแจ็คกี้ชานแล้วชอบล็อกลีนะเว้ย คือ กูชอบความที่เขาเป็นเหมือนม้าลองอะ ความที่เขาไม่มีความสามารถเหมือนเพื่อนคนอื่น แต่ว่าความสู้อะ ความสู้ที่แบบว่าไอ้สัตว์ กูเกิดมากูไม่มีพลังจักระอะไรเลยนะ แต่ว่ากูจะฝึกเตะฝึกต่อยจนแบบว่ากูจะไปยืนเหนือพวกมึงให้ได้ แล้ว1ในฉากในตำนานแน่นอนว่าคือ ตอนที่แม่งทิ้งไอ้เหี้ยแท่งเหล็กอะ แท่งเหล็กออกมาแล้วแบบใส่กับกาละ กูดูซ้ำเป็น10 รอบ แล้วกูรู้สึกว่ามันค่อนข้างแตกต่างกับเหตุผลที่กูชอบเฉินหลง คนละเรื่องกัน แต่มันเป็น จิตวิญญาณของล็อกลีที่แบบว่าไอ้เชี่ย แล้วมึงดูความเก่งของตอนนั้นมึงก็แบบ โอ้โฮ my god ไอ้สัส แล้วกูแบบว่าพอมีตุ๊กตุ่นหรือว่ามีภาพอะไรสมัยเด็กๆนะ กูจะซื้ออะไรที่เป็นล็อกลีเก็บไว้ กูไม่เคยเก็บอะไรที่เป็นนารูโตะเลย อันนี้คือตอนที่ผมเด็กๆ ผมชอบเพน พี่บวกเป็นสายจอมมารไง ไม่ใช่ คือชอบแค่เพราะว่าพลังของตัวละครเลย ไม่ใช่เนื้อเรื่องด้วย ผ นะ มชอบคอนเซปต์ที่แบบว่าแม่งแบบแม่งดึงแม่งผลักอะไรได้เงี้ย มันเท่ดีอะ แล้วเรื่องราวไม่ชอบเหรอ? เรื่องราวมีส่วนไหม? ที่ความเป็นเพน เรื่องราวผมเฉยๆ เรื่องราวของแต่ละตัวละครในนารูโตะผมเฉยๆนะ อ๋อ ดูเป็นพลังไปเสียมากกว่านะ โอเค ถือว่าตอบคำถามดี เดี๋ยวผมเอาคำถามสุดท้ายแล้วกัน ผมเห็นคำถามของคุณซาจิมารุแล้ว แต่ผมไม่เอานะ นี่มัน โอ้โฮ คำถามของคุณกาตินันจะอ่านดีไหมเนี่ย? เอาไหม? เอาคำถามคุณกาตินันไหมพี่บวก? มันก็ไม่ควรปิดกั้นนะ พี่ชอบ ควรมีอิสระเสรีในการถาม พี่ชอบนมหรือตูดหรือจิ๋มครับ ถ้าเลือกใช้งานสิ่งนั้นได้อย่างเดียวในชีวิตนี้ โอ้โฮ คือถ้ามันเลือกใช้งานสิ่งนั้นได้อย่างเดียวมันก็ต้องจิ๋มหรือเปล่า? อ๋อ อย่างน้อยๆ ตูดมันมีรูตูดด้วย แต่นมมันต้องตัดออกไปได้เลยอะ พี่บวกแม่งวิเคราะห์ดีว่ะ มันก็คือยังไง ก็คือเลือกได้อย่างเดียวระหว่างรูตูดกับรูจิ๋มเหรอ? แต่นมมันก็ได้นะพี่บวง ไม่รู้ดิ ผมไม่เคยลองแบบว่า tit fuck
มันสำหรับคนจูยาวไงคนจูสั้นก็ทิดฟักไม่ได้ ไม่มันก็ต้องเป็นผู้หญิงมันก็ต้องนมใหญ่ด้วยไง อ่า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 ก็เลือกได้อย่างเดียวก็ต้องเลือกเป็นจิ๋มแหละใช้งานอ่ะใช่ไหมล่ะอย่างอื่นมันก็เป็นอ c เซสซอรี่อ่ะ ใช่ตูดมันดูแบบมันต้องมีการเตรียมการเยอะเกินอ่ะ ดูวุ่นวายอะแต่ว่าถ้าถามจันหมื่นก็อาจจะตอบอีกแบบหนึง อืม เพราะว่าเขาดูติดใจมากเลยนะ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งส่งรูปมา อ่า กูก็นึกว่าเป็นผู้หญิงแหละ อ้าว ชื่อใน IG ก็ชื่อผู้หญิง อ่ะ แล้วแม่งส่งชื่อจริงนามสกุลจริงมาด้วย เพราะว่า ไปขอเบอร์บัญชีเขาแล้วก็โอนเงินไปเหมือนค่าอาหาร ชื่อจริงมันเป็นชื่อผู้ชาย ไม่ใช่คนเดิมไม่ได้ไปซ้ำนะ ไม่ใช่คนเดิม เชี่ย ส่งมาตอนแรกแบบส่งมาแบบพี่บวง อันนี้พิกัด ผมอยู่ตรงนี้3 ชั่วโมงนะ อยู่กับคนนี้ ส่งมาเป็นชื่อผู้หญิง คือมันเป็นชื่อแบบผมสมมุติชื่อนะ อันนี้ไม่ใช่ชื่อเขาจริงๆชื่อผู้หญิง ชื่อ IG แม่งชื่ออภิสรา อ่า แล้วก็มีรูป อ่า แล้วแม่งส่งชื่อมา ชื่ออภิสิทธิ์ โอเคเข้าใจ ก็มันก็เป็นความชื่นชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมเข้าใจว่า คุณจะชอบจิ๋มชอบตูดก็ไม่ใช่ความผิด ใช่ อ่า อืม งั้นผมขอพี่บวงเลือกมาอีกคำถามหนึ่งจะได้ไม่ปิดเรื่องจิ๋มเรื่องตูดแบบปิดแบบมงคลหน่อย เดี๋ยวดูก่อน Q&A มีมหาเศรษฐีสร้างบ้านแบบบังเกอร์หลบใต้ดินกันหลายคน อืม พี่คิดว่าเขากำลังคิดอะไร มีนัยยะอะไรไหมครับ ก็มีตังค์ครับ ก็เหลืออะก็เขาก็ต้องสร้าง ใช่ สร้าง security เอาไว้ก่อนก็คือ ไม่มีอะไรก็กูก็มีบังเกอร์ แค่นั้นเองก็เขามีศักยภาพ แค่นั้นเอง ผมไม่แปลกนะ คื ไม่ อ แปลก คนเรามันมีเงินอ่ะ มันก็ส่วนหนึ่งที่มันจะซื้อให้กับชีวิตคือความปลอดภัย อ้าวใช่ รถอย่างเงี้ยว่าซื้อรถแพงๆเพราะอะไรเหล็กแม่งโครงแม่งดีไง อืม รถชนก็ไม่ตาย อืม คุณไปซื้อรถถูกๆอะคุณรถชนคุณก็กรอกไปกับรถอะอะไรแบบเนี้ย ส่วนใหญ่คนมีตังค์ก็ลงทุนกับอะไรไม่กี่อย่างหรอกหนึ่งในนั้นคือ security หรือความปลอดภัย มันไม่ได้เป็นทรายอะไรขนาดนั้นที่ว่าเฮ้ย อืม หรือว่าเขารู้ว่ามันจะอะไรเงี้ยผมว่าอันนั้นอาจจะไซไฟไปนิดหนึ่งนะก็อาจจะไม่ขนาดนั้น อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือบังเกอร์มันมีทำกันมาตลอดอยู่แล้วนะ เยอะ แบบของฝรั่งเนี่ยเขามีเป็นแบบว่าบังเกอร์เป็นโรงแรมใต้ดินเลย เป็นเหมือนเมืองขนาดย่อมใต้ดินน่ะแบบไอ้ Fallout อะไรพวกเนี้ยในเกมเนี่ย ในชีวิตจริงมันก็มีทำนะครับ เพราะอย่าลืมว่าโลกเรามันมีสงครามกันมาเยอะมากแล้ว เรามีสงครามโลกกันไป2 รอบ แล้วเราเคยทิ้งนิวเคลียร์กันไป2 ลูกแล้ว แล้วนิวเคลียร์ที่ทิ้งไว้เนี่ยแม่งลูกเล็กกระจิตลิดเลยที่เคยทิ้งไว้เนี่ย ใช่ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่มันจะมีบังเกอร์นะ ไม่แปลก อืม พี่บงคิดว่าตัวเองใช้ชีวิตอยู่ในบังเกอร์แบบ10 ปี20 ปีทนได้ไหมไหวไหม โหผมว่าแม่งต้องขึ้นอยู่กับคุณภาพชีวิตในบังเกอร์ ถ้าคุณภาพชีวิตมันโอเค ไม่ต้องดีมาก ผมว่าผมอยู่ได้นะ เพราะปกติผมอยู่ในห้องแบบนิดๆหน่อยๆผมอยู่อย่างนี้ตลอดผมเลยคิดว่าผมอยู่ได้ แต่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่อยู่ไม่ได้ แม่งถ้าเป็นอยู่แบบ10 ปี20 ปีอ่ะบ้าตาย จริง ประมาณนี้พี่บวง นี่คุยกันนานมากเลยว่ะ อืม ก็ส่งพี่บวงไปนอน แล้วก็ส่งทุกท่านไปนอนดึกแล้วนะฮะ เอาไว้พบเจอกันใหม่ อาทิตย์หน้า พี่บวงมีอะไรจะฝากปิดทิ้งท้ายไหม ไม่มีแล้วฮะวันนี้ก็ถือว่าคุยกันเยอะนะ เข้มข้นนะวันเนี้ย อิ่มน้ำสำราญ พี่บวงเห็นดราม่าอะไรเนี่ยแกร็บทอมบางกระจกยังครับ หรือว่าพูดไปแล้ว อ๋อ พอดีคุณมาดู อ๋อให้มีเห็นอยู่ เป็นดราม่าเลยเหรอ พี่เห็นไหม มันเป็นดราม่าเลยเหรอพี่บวง มันไม่ขนาดดราม่ามั้ง ก็ไม่ขนาดดราม่าแหละ มันก็เป็นอารมณ์แบบว่าชายแท้รับจบอีกแล้ว ผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่า ผู้หญิงที่มีอคติกับผู้ชายมาก ๆขนาดนี้เนี่ย ผมเห็นมาหลายคนแล้วว่า พอเติบโตขึ้นมาแล้วมาเข้าใจจริง ๆ ว่าตัวเองอ่ะไปไม่รอดกับทอมอ่ะกลืนน้ำลายตัวเองเหนื่อยมากเลยนะ ที่จะตัดสินใจกลับมาคบกับผู้ชายอีกทีหนึ่งบางคนนะสูญเสียโอกาสชีวิตไปแบบ
บทเรียนมันใหญ่เกินกว่าที่เขาจะมาพูดให้สังคมรู้ว่า วันนั้นกูไม่น่ามีไบแอดขนาดนี้เลย อันเนี้ยคือ real lesson ที่ผมเจอมาจริงๆ กับคนรอบตัวนะพูดอย่างนี้ดีไหม ผมสรุปให้นะ คุณจะชอบทอม คุณจะชอบกระเทย คุณจะชอบจิ๋ม คุณจะชอบตูด คุณจะชอบนิ้วเย็นๆหรือเอ็นอุ่น อืม คุณจะชอบอะไรคุณก็ชอบไปเถอะ อืม แต่คุณไม่ต้องไปลดทรงคนอื่น เออ ชอบทอมไม่มีใครว่าเลย อืม แต่ชอบทอมแล้วบอกว่าผู้ชายมันสวะ มันก็แปลกๆวะ น่าแปลก ถูกไหม อ่า ไอ้พาร์ทชอบทอมเนี่ยไม่มีใครว่า แต่คุณไปลดทรงเนี่ย มันยังไงวะ ๆเออ มันไม่มีใครพอใจหรอก เออ เออ แล้วชอบผู้หญิงแล้วลดทรง LGBT ได้ไหมไม่ได้เหมือนกันนะ มันก็ไม่ควร ไม่ควรนะ ไม่ควรนะ LGBT เขาก็อยู่ของเขา อืม คุณชอบจิ๋มมันก็เรื่องของคุณดิ ก็บางคนเขาชอบดูตูดอ่ะ อ้าวชอบกระเจียวอ่ะชอบดูดไข่อ่ะทำไมอ่ะมีปัญหาเหรอ เขาอ้ำมันเรื่องของเขา ผมไม่ได้มีปัญหา ตราบใดที่เขาไม่เอาไส้กรอกอีสานมาแทงผมอะผมไม่ว่าอะไรหรอก โอเค ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีครับ วันนี้บิ๊กบวงลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ